ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องของความจำเสื่อมแล้วก็ปัญหาของคนที่สูงอายุขึ้นนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราเจอกันมาบ่อยๆนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดนะครับและบางคนเนี่ยพยายามที่จะไปหาวิธีต่างๆมาเพื่อที่จะแก้ไขความจำเสื่อมแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ผลนะครับวันนี้ผมก็จะเล่าเรื่องของวิธีไหนบ้างที่ว่ามันได้ผลและวิธีไหนบ้างที่มันไม่ได้ผลนะครับ ความจำเสื่อมบางทีมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับมันไม่ได้มีแค่แบบเดียวอย่างที่หลายๆคนเข้าใจกันนะครับบางคนคิดว่าความจำเสื่อมมันก็คือความจำเสื่อมแต่จริงๆมันไม่ใช่นะมันมีรายละเอียดมากกว่านั้นซึ่งผมเคยเอาคลิปมาลงเรื่องความจำเสื่อมไปบ้างแล้วนะครับก็ในนั้นก็จะเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะลึกนะครับถ้าคนไหนสนใจก็กลับไปฟังคลิปเรื่องนั้นพวกนั้นได้นะครับจริงๆวันนี้เดี๋ยวรอคนเข้ามาอีกสักพักหนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยเพิ่มเติมนะครับ ผมเพิ่งจะลงเวรมาเมื่อตะกี้นี่เองตอนชั่วโมงที่แล้วนะครับก็อาจจะง่วงนิดหน่อยนะครับอยู่เวรมาติดกัน9วันนะครับก็ยังอยู่รอดมาได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับคือปกติผมจะเป็นคนทำงานเช้าอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นวันที่มีต้องอยู่เวรเนี่ยผมก็จะไปดูคนไข้คือตื่นตั้งแต่ประมาณตีสี่นิดๆนะครับแล้วก็ถึงโรงพยาบาลก่อนตีห้าทำหน้าที่ในการอ่านข้อมูลคนไข้ที่มีอยู่ในมือนะครับว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้างทำอะไรไปแล้วนะฮะวางแผนแล้วก็เขียนโน้ตเผื่อไว้เลยนะครับที่อเมริกาเนี่ยเวลาเราเขียนโน้ตคนไข้มันต้องเขียนละเอียดมากนะครับไม่ใช่แค่บรรทัดเดียว3บรรทัดอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าโน้ตที่อเมริกาเนี่ยมันยาวเป็นหน้าเลยนะครับดังนั้นเราก็อาจจะเตรียมโน้ตไว้ก่อนตั้งแต่เช้าผมก็เตรียมทุกเคสแล้วก็วางแผนจากนั้นก็ไปดูคนไข้ดูเสร็จปุ๊บแล้วก็คุยกับทีมนะครับสั่งการรักษากลับมาเขียนโน้ตแล้วก็เสร็จนะครับ ตอนบ่ายๆก็มีอย่างอื่นที่ต้องทำอาจจะสอนนักเรียนบ้างหรือว่าทำหัตถการอะไรบางอย่างบ้างนะครับแต่กลับบ้านมาปุ๊บก็ต้องอยู่เวรต่อนะครับมีใครมาตามอะไรเราอย่างเงี้ยก็ตามปกตินะอืมเดี๋ยววันนี้ผมจะลองดูซิว่ามันมีคำถามอะไรที่เป็นคำถามหลักๆหรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวจะลองเอาคำถามพวกนั้นน่ะมาต่อยอดแล้วพูดกันนะครับว่ามันมีอะไรที่คนหลายคนอาจจะสงสัยนะครับ จริงๆเท่าที่ผมอ่านดูนี่ก็คล้ายๆกันนะครับกับคำถามที่ผมคิดอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าคนจะต้องสงสัยนะครับจะยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไรวันนี้ผมจะไม่ได้ตอบทุกคำถามนะครับจะดูว่าคำถามตรงไหนมันน่าตอบแล้วก็เอามารวมกันให้ได้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันอย่างงี้ก่อนดีกว่าว่าไอ้ความจำเสื่อมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามีบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเราหลงลืมง่ายนะครับ วางของไว้ตรงไหนเราก็ลืมไปแล้วกุญแจเมื่อกี้วางไว้ตรงไหนนะหรือเมื่อกี้เราไปที่ไหนมาเราลืมล็อกรถหรือเปล่านะครับลืมล็อกประตูบ้านไหมกุญแจเราลืมเอาออกมาไหมนะครับไปถึงสนามบินเอ๊ะพาสปอร์ตเราเอาไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเรื่องพวกเนี้ยถ้าเราสามารถรู้ได้ว่าเราลืมอะไรสักอย่างพวกเนี้ยส่วนใหญ่ไม่ใช่ความจำเสื่อมครับนะมันไม่ได้เป็นอะไรเลยมันเป็นอยู่ที่สติของเรามันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างนี่แหละครับ นั้นก็คือเกิดจากสาเหตุนั้นไม่ได้เป็นเพราะว่าเราเป็นอัลไซเมอร์เป็นความจำเสื่อมชนิดใดๆเลยนะครับพวกนี้ต้องแยกกันนะครับไม่ใช่ความจำเสื่อมนะครับคนหลายคนที่เป็นความจำเสื่อมเนี่ยเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าเขาความจำเสื่อมนะฮะจะมีแต่คนรอบข้างเนี่ยแหละที่มาบอกว่ารู้สึกว่าเขาจะมีปัญหานะความจำเริ่มจะไม่ค่อยปกตินะครับเล่าแต่เรื่องเก่าๆนะครับเมื่อกี้พูดอะไรไปลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือเรื่องของความจำเสื่อม ทีนี้อาการอะไรของความจำเสื่อมที่มันมีได้บ้างนอกเหนือจากความจำที่มันจำอะไรไม่ได้อะเราต้องมาแบ่งซอยไปว่าความจำของเราที่มันเสื่อมเนี่ยความจำอะไรที่เสื่อมนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นความจำที่มันเป็นของใหม่ระยะสั้นเพิ่งจะเจอมาเมื่อกี้หรือเราเพิ่งจะพูดให้เขาฟังแล้วเขาลืมไปแล้วแต่ความจำเก่าๆเนี่ยเขาจะยังอยู่เช่นว่าเด็กๆนี่เขาทำอะไรนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นนักกีฬาเขาจะจำได้แม่นมากว่าเราไปเล่นที่สนามนี้ไปแข่งกับโรงเรียนนั้น นะครับพวกนี้จะเล่าได้หมดเลยนะครับดังนั้นจะสังเกตว่าคนที่เขาเป็นอัลไซเมอร์เริ่มอายุเยอะเนี่ยนะครับพอเราบอกอะไรใหม่ๆเขาจะจำไม่ได้นะแต่ให้เขาเล่าเรื่องเก่าๆเนี่ยเขาเล่าได้เป็นฉากเลยแล้วบางทีเขาจะติดอยู่ในอดีตด้วยก็คือเล่าแต่เรื่องเก่าๆทั้งหมดนะครับนี่คือเรื่องของความจำนะเขาจะมีปัญหาในด้านการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอันนี้จะเริ่มมาแล้วส่วนสิ่งอื่นๆซึ่งจะเจอร่วมกับความจำเสื่อมได้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการนอนนะครับเรื่องของการเคลื่อนไหวนะฮะ อาจจะมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกตินะครับ
บางคนพอเป็นมากๆเนี่ยก็จะมีเรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเรื่องของอุจจาระปัสสาวะก็จะควบคุมไม่ได้นะครับก็จะกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงในที่สุดนะพวกนี้แล้วก็อาการทางด้านจิตใจก็จะเยอะขึ้นนะครับซึมเศร้าอะไรเงี้ยจะเจอพร้อมกับพวกนี้ได้มากขึ้นนะฮะพวกนี้ก็คือเป็นอาการที่เราเจออยู่บ่อยๆบางทีก็เป็นเรื่องของปัญหาทางพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของความจำเสื่อมที่เป็นด้วยนะบางคนพฤติกรรมจากแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยนิ่งๆนะครับไม่ค่อยสู้คนนะครับพอกลายเป็นโรคความจำเสื่อมขึ้นมาแล้วเนี่ยเกิดเป็นคนดุร้ายก้าวร้าวนะครับด่ากราดเขาไปทั่วนะครับหรือไม่พอใจอะไรก็ด่าหรือโยนของอะไรเงี้ยซึ่งแต่ก่อนเขาไม่เป็นนะตอนนี้มาเป็นนะพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของพฤติกรรมซึ่งเราเจอได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับทีนี้เวลาเราคุยถึงเรื่องความจำเสื่อมเนี่ยหลายคนก็คือคงสงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมความจำของเรามันถึงเสื่อมนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปคร่าวๆแล้วว่าความจำเสื่อมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อัลไซเมอร์อย่างเดียวนะครับมันมีโรคอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังบางโรคแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าเรามาลองคิดกันดูนะครับความจำของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงตัวนี้สำคัญนะครับความจำของเราเนี่ยมันเป็นการที่สมองส่วนต่างๆทำงานร่วมกันนะครับเก็บข้อมูลร่วมกันแล้วมีการคุยกันนะฮะระหว่างส่วนต่างๆของสมองถ้าไอ้วงจรเนี่ยมันเสียไปนะครับก็จะทำให้เรามีปัญหาทางด้านความจำนะครับแล้วอะไรที่ทำให้มันเสียไปล่ะนะครับเช่นถ้าเรามีสารอะไรเข้าไปทำลายมันตลอดเวลาคนที่กินเหล้าเยอะๆสูบบุหรี่เยอะๆนะครับหรือเดี๋ยวนี้อาจจะมีเรื่องของ PM 2.5ที่เราสูดดมเข้าไปก็อาจจะมีผลต่อทางด้านความจำระยะยาวคือเซลล์มันตายนั่นเองนะครับหรือถ้ามันไม่ได้มีสารพิษแต่เซลล์มันได้อาหารไม่เพียงพอเช่นเส้นเลือดเรามีปัญหานะครับคนที่เป็นเบาหวานความดันไขมันสูงแล้วไม่รักษาให้ดีเนี่ยเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณต่างๆของสมองมันไม่ดีนะครับไม่ดีปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเซลล์มันก็แย่ได้นะครับหรือบางคนเนี่ยความดันสูงมากๆแล้วเส้นเลือดแตกในสมองอย่างเงี้ยนะครับหรือแตกบ่อยๆนะครับบางคนมันไม่ได้แตกตุ้มเดียวเป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะครับไม่เหมือนกับในหนังที่แบบบางคนโอ้ปวดหัวมากเส้นเลือดแตกไปเลยแล้วก็เสียชีวิตไปเลยอย่างเงี้ยอันนั้นคนละอย่างกันบางคนจะมีการเลือดออกเล็กๆน้อยๆบางคนไปสแกนสมองแล้วคุณหมอเขาจะบอกว่าเนี่ยมีจุดเลือดออกเล็กๆนะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับพวกเนี้ยรักษาไม่ได้นะครับมันเป็นเพราะว่าท่านไม่ได้คุมเรื่องของความดันอะไรพวกเนี้ยไขมันเบาหวานมาตั้งแต่แรกนะครับแล้วมันมาเกิดเอาตอนนั้นนะครับแต่อีกกรณีที่เกิดขึ้นก็คือมันมีโปรตีนอันหนึ่งในสมองที่มันสะสมอยู่ตรงนั้นเรียกว่าอะไมลอยด์ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยลงไปรายละเอียดกันแล้วกันนะครับพวกนั้นมันทำให้มีเลือดออกในสมองแล้วก็มีปัญหาทางด้านของความจำเสื่อมได้นะครับนั้นเรื่องของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเรื่องของสิ่งที่มาทำลายนะครับทำลายเซลล์พวกนี้อีกอย่างหนึ่งซึ่งมาทำลายได้ก็คือการกระทบกระเทือนทางสมองนะครับเช่นนักกีฬาชกมวยอย่างเงี้ยนะครับโดนต่อยบ่อยๆนะครับหรือว่าเราเคยมีรถล้มแล้วเลือดออกในสมองต้องผ่าตัดหรืออะไรพวกนี้นะครับก็จะมีการกระทบกระเทือนสมองซึ่งในอนาคตอาจจะมีปัญหาทางด้านของสมองมันเสื่อมไปก็ได้นะครับความจำก็อาจจะมีปัญหาการเคลื่อนไหวก็อาจจะผิดปกตินะฮะอันพวกนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเจอได้นะฮะนอกเหนือจากนี้นะครับเรื่องของสารพิษและเรื่องของอะไรพวกนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นแล้วมันหายได้นะครับก็คือเรื่องของความโรคการเกิดโรคซึมเศร้านะครับโรคซึมเศร้านะฮะหรือว่าโรค ไทรอยด์ที่มันมีปัญหาพวกนี้ก็จะมีผลต่อความจำได้เหมือนกันนะยาบางชนิดนะครับจะมีผลต่อความจำเดี๋ยวเราจะพูดกันว่ายาอะไรบ้างที่มันมีผลต่อความจำนะครับหรือบางคนกินยาเยอะๆนะครับหลายๆตัวก็จะมีผลต่อความจำเช่นกันบางคนหยุดยาปุ๊บมันก็ดีขึ้นนะครับรักษาซึมเศร้าเสร็จปุ๊บมันก็หายรักษาเรื่องของไทรอยด์ผิดปกติมันก็หายได้เหมือนกันนะครับดังนั้นจะมีความจำเสื่อมชนิดที่มันหายได้นะครับแล้วก็ความจำเสื่อมชนิดที่มันไม่หายนะฮะ ทีนี้ไอ้ความจำเสื่อมอีกประเภทหนึ่งก็คือโอเคเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าถ้ามีสารไปทำลายมันก็แย่นะครับถ้าอาหารที่ไปเลี้ยงมันไม่พอมันก็แย่ได้ถ้ามีการไปกระทบกระแทกก็มีปัญหาถ้ามันมียาบางตัวที่ไปเปลี่ยนแปลงความทรงจำพวกนั้นก็ยิ่งแย่หรือคนที่ไม่ค่อยใช้สมองเลยพวกนี้ก็คือยิ่งนานวันจะยิ่งแย่นะครับพวกเนี้ยวันๆที่อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรที่คิดไม่ได้โต้ตอบกับคนนะครับ พวกนี้ก็จะความจำเสื่อมได้ง่ายขึ้นกว่าคนปกติทั่วๆไปนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นความเสื่อมซึ่งเกิดจากตัวพันธุกรรมตัวเซลล์ของเราเองละนะครับพวกนี้เนี่ยมันเป็นพันธุกรรมแล้วถ้ามันเป็นพันธุกรรมเนี่ยมันแก้อะไรไม่ได้นะครับแก้อะไรไม่ได้แต่ว่ามันก็จะมีวิธีที่ชะลอมันได้เหมือนกันนะครับ
งั้นพวกนี้คือสาเหตุที่ทำให้เกิดความจำเสื่อมคร่าวๆนะครับมันก็จะแน่นอนว่ายังมีสาเหตุอื่นๆซึ่งผมอาจจะยังไม่ได้ครอบคลุมเท่าไหร่นะครับแต่เวลาที่เราคิดถึงอวัยวะอะไรสักอย่างเสื่อมเนี่ยเราคิดถึงว่ากระบวนการของเซลล์มันเสียไปนะครับ1ด้วยอายุด้วยพันธุกรรมด้วยสิ่งที่ไปทำลายมันไม่ว่าจะเป็นสิ่งทางกายภาพเช่นการโดนกระแทกหรือเป็นสิ่งที่มันเป็นเล็กๆนะครับ PM 2.5นะฮะหรือพวกเหล้าบุหรี่ยาเสพติดพวกเนี้ยนะครับที่มันมีปัญหาสารเคมีในสมองไม่สมดุลโรคซึมเศร้าพวกนี้เป็นต้นนะฮะหรือฮอร์โมนต่างๆที่มันผิดปกติไปไทรอยด์มีปัญหาเส้นเลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอนะครับพวกนี้คือเหตุผลที่ทำให้สมองของเรามันเสื่อมนอกเหนือจากนี้ยังมีการติดเชื้อบางชนิดเช่น HIV นะครับหรือเชื้อซิฟิลิสเนี่ยบางทีมันก็จะมีผลต่อสมองนะครับการขาดสารอาหารบางประเภทนะครับเช่นวิตามิน B12 ถ้าขาดนะครับขาดเยอะๆก็จะมีปัญหาได้เหมือนกันเซเลเนียมคอปเปอร์พวกนี้นะครับก็จะมีปัญหาได้นะแต่มันไม่ได้แปลว่าเราไปกินไอ้ของพวกนั้นเกินแล้วสมองเรามันจะดีเหมือนเดิมนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะงั้นตอนนี้เราพอจะเข้าใจถึงสาเหตุคร่าวๆนะครับว่าทำไมของสมองของเรามันเสื่อมเดี๋ยวเราลองมาดูคำถามบางคำถามแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงลึกไปว่าสมองเสื่อมเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างนะครับมันไม่ได้มีแต่อัลไซเมอร์นะครับหลายอย่างที่คนเข้าใจนะฮะโอเคเดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรถามตรงนี้มั่งอันนี้ก็ถามบอกว่าโรคเนี้ยความจำเสื่อมเนี่ยมันจะป้องกันหรือชะลออะไรได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาตอบตรงนี้นะครับมันมีหลายๆอย่างที่เราทำได้นะฮะบอกความสำคัญของการออกกำลังกายช่วงขาที่แนะนำสาเหตุที่ล้มสะโพกหักเราไม่น่ารอดอันนี้คือเคยพูดไปแล้วนะครับถ้าเกิดคนอายุเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วล้มเกิดสะโพกหักเนี่ยส่วนใหญ่จะเสียชีวิตนะฮะไม่ได้เสียชีวิตจากการหกล้มหรอกนะครับแต่ว่าเสียชีวิตจากผลข้างเคียงของมันเสียมากกว่านะครับเหตุผลที่มันเป็นเช่นนั้นเพราะว่าเวลาที่คนอายุเยอะเนี่ยกระดูกมักจะพรุนนะครับแล้วการเคลื่อนไหวก็อาจจะผิดปกติดังนั้นถ้าเกิดว่าหกล้มไปปุ๊บแล้วสะโพกมันหักเนี่ย สิ่งที่ตามมาเนี่ยนะครับคือการผ่าตัดมันอาจจะทำได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ต้องแล้วแต่กรณีไปแต่หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยหลายๆคนนะครับก็จะมีอาการเจ็บปวดนะครับไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะเพราะว่ากลัวความเจ็บนะครับพอไม่เคลื่อนไหวไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยปัญหาอย่างอื่นเช่นการเกิดการหลอนนะครับหรือ delirium ในโรงพยาบาลหลอนหรือสับสนนะครับเพ้อสับสนไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองอยู่ที่ไหน ใครอยู่ข้างหน้าเรานะครับกลัวไปหมดระแวงนะครับก็จะทำให้เขามีปัญหาหลายๆอย่างคือไม่ปฏิบัติตามที่แพทย์แนะนำนะครับเพราะว่าเขาคิดว่าแพทย์เป็นมนุษย์ต่างดาวปลอมตัวมาอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าเขาหลอนอยู่นะครับก็เกิดอาการพวกนั้นได้แล้วหลังจากนั้นต่อมาก็จะมีการสำลักลงปอดไปก็จะปอดติดเชื้อปอดติดเชื้อรักษาเชื้อหายเสร็จเดี๋ยวสำลักใหม่ก็เป็นอีกนะครับแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยวนๆทุกครั้งที่เกิดการอักเสบของปอด ก็จะมีปัญหาของปอดมากขึ้นเรื่อยๆเสมหะข้างมากขึ้นเรื่อยๆต่อไปเสมหะก็ไม่หายอีกเลยนะครับแล้วพอมีเสมหะข้างเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดปอดอักเสบซ้ำแล้วซ้ำอีกไปเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ยถึงเวลาหนึ่งก็อาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจเข้าไปพอใส่ท่อช่วยหายใจเข้าไปมันก็เหมือนกับรักษาครั้งนั้นได้แต่ว่ามันไม่ได้หายเดี๋ยวมันก็เอาใหม่นะครับก็ติดเชื้อเข้าไปใหม่แล้วสุดท้ายก็ต้องกลายเป็นเจาะคอเจาะคอเสร็จปุ๊บมันก็ไม่หายอยู่ดีนะครับคือมันก็ทำได้แค่ดูดเสมหะออกมานะครับแต่ถ้าคนไข้ ยังคงไม่เคลื่อนไหวดีๆเนี่ยเรื่องพวกนี้ก็ไม่หายไปไหนมันก็จะอยู่คนไข้แล้วก็เป็นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายเสียชีวิตในที่สุดนะครับถ้าเคลื่อนไหวไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอีกแผลกดทับนะครับที่บริเวณก้นกบหรือบริเวณส้นเท้าแล้วก็บริเวณอะไรก็แล้วแต่ที่มันกดลงกับเตียงนะครับต่อให้เราพยายามพลิกตัวเขาทุกๆชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วเนี่ยครับคนเหล่านี้ก็ยังสามารถเกิดแผลกดทับขึ้นมาได้อยู่ดีพอเกิดขึ้นปุ๊บมันติดเชื้อได้ครับก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ถูกไหมครับ การกินอาหารคนเหล่านี้ก็มักจะไม่ค่อยกินนะเพราะกินไม่ได้มันเบื่ออาหารแล้วญาติก็จะกังวลแล้วทำยังไงดีก็ต้องใส่สายให้อาหารใส่ปุ๊บคนไข้ทรมานนะทรมานก็สำลักแล้วก็มีปัญหาเรื่องของการเพ้อสับสนอีกแล้วเราไงครับเพ้อสับสนมากเราก็ต้องให้ยาให้เขาสงบจับเขามัดไว้กับเตียงก็ยิ่งทรมานเข้าไป2-3เท่าเลยนะมีอะไรอีกพอมันเจ็บติดเตียงขับถ่ายไม่ได้ครับขับถ่ายก็ต้องมีคนมาเช็ดอีกนะครับ ปัสสาวะขับถ่ายไม่ดีเกิดการติดเชื้อในปัสสาวะเข้ากระแสเลือดได้ก็เป็นติดเชื้อในกระแสเลือดอุจจาระถ้าเกิดว่าอุจจาระปุ๊บแล้วไม่มีคนมาเช็ดทันทีก็มีโอกาสติดเชื้อได้เหมือนกันแล้วของเหล่านี้เนี่ยคนดูแลเนี่ยลำบากมากเพราะว่า
ต่อให้อยู่ที่โรงพยาบาลคนหนึ่งเนี่ยนะครับต้องดูแลคนไข้หลายคนดังนั้นคนไข้ขับถ่ายปุ๊บแล้วจะหวังว่าพยาบาลวิ่งเข้าไปเช็ดทันทีเลยมันเป็นไม่ได้อยู่แล้วครับบางทีรอเป็นชั่วโมงกว่าพยาบาลจะสามารถมาเช็ดได้เพราะว่าพยาบาลก็ต้องดูแลคนอื่นที่หนักกว่าเยอะแยะไปหมดเลยจะให้มาดูแลคนที่คนเดียวมันเป็นไม่ได้อยู่แล้วนะครับง่ายๆเลยถ้าเราเนี่ยเป็นคนดูแลเองซะที่บ้านเนี่ยบางครั้งเนี่ยครับคนที่เราดูแลอยู่เนี่ยเขาขับถ่ายปุ๊บ เรายังไม่อยากจะเช็ดให้เขาเลยอะนะครับเรายังไม่สามารถทำได้ทันท่วงทีดังนั้นเราจะไปว่าพยาบาลเป็นไปไม่ได้ไม่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าสะโพกหักครั้งเดียวอะมันแย่ไปตลอดชีวิตแล้วมักจะเสียชีวิตได้เลยนะครับที่สำคัญก็คือถ้าหักไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะครับคือการกายภาพให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะว่าถ้าท่านไม่กายภาพคือผ่าตัดเสร็จแล้วไม่กายภาพนะสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นมานะครับ แต่กายภาพไม่ได้การันตีว่าท่านจะไม่เป็นสิ่งเหล่านี้นะครับกายภาพมันลดโอกาสในการเป็นสิ่งเหล่านี้นะดังนั้นเวลากายภาพปัญหาของคนที่เขาก็จะกายภาพคืออะไรเจ็บนะทรมานไม่อยากทำเบื่อโมโหทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าอยากจะหายต้องบังคับนะไม่ทำต้องบังคับทำเจ็บก็ต้องทนเจ็บต้องบังคับทำเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยจะเกิดแบบนี้เรื้อรังขึ้นมาแล้วสุดท้ายเนี่ย ทุกๆคนก็จะสอบถามมาว่าทำยังไงให้ดีขึ้นมีวิตามินอาหารเสริมอะไรไหมที่เขากินแล้วดีขึ้นคำตอบคือไม่มีครับกินเข้าไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรมันต้องกายภาพเท่านั้นเองถึงจะหายนะฮะนั้นเรื่องสะโพกหักมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆในคนอายุเยอะนะครับมันจะมีหลายๆอย่างที่เราต้องป้องกันเช่นว่าคนอายุเยอะบางทีสายตายาวนะครับมองอะไรไม่ชัดเกิดมันมีขั้นบันไดพื้นที่มันต่างระดับเขาก็จะหกล้มได้ง่ายนะครับในห้องในพื้นที่มันมีวางของกระเกะระกะ ล้มได้ง่ายในห้องน้ำที่ลื่นๆนะครับก็ไม่ได้ห้องน้ำควรจะมีราวเกาะสำหรับคนที่สูงอายุนะครับพื้นตรงที่อาบน้ำเนี่ยควรจะเป็นพื้นที่มันไม่ลื่นอ่ะต้องมีที่การลื่นให้มันเหนียวๆเหยียบแล้วมันไม่ลื่นล้มได้ง่ายๆนะครับหรือถ้าเป็นมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องเอาอาบน้ำแบบใช้เก้าอี้อะนั่งในเก้าอี้ที่มันอยู่กับพื้นเลยนะครับแล้วค่อยอาบน้ำอย่างนั้นอาจจะพอช่วยได้หน่อยนะครับพวกนี้ก็ต้องดูแล เรื่องของกระดูกแน่นอนสำคัญถ้ากระดูกเราแข็งแรงไม่พรุนมันก็หักยากหน่อยนะครับเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับคนอายุเยอะเกิดอะไรเกิด Sarcopenia นะครับกล้ามเนื้อมันฝ่อพอกล้ามเนื้อมันฝ่อปุ๊บล้มก็ล้มง่ายนะครับงั้นถ้าเราออกกำลังกายประจำนะครับกล้ามเนื้อมันแข็งแรงมันก็จะไม่ค่อยฝ่อมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะพวกนี้ก็คือเรื่องของสะโพกหักนะครับซึ่งชื่อมันฟังดูง่ายๆเนาะแต่มันมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่นี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความจำเสื่อมนะครับเพียงแต่ความจำเสื่อมมันก็มีปัญหาเรื่องของอย่างอื่นตามมาแล้วก็อาจจะหกล้มได้สะโพกหักง่ายๆนะครับแล้วคนที่เป็นความจำเสื่อมในเวลาเข้าโรงพยาบาลทีไรนะมักจะมีปัญหาเรื่องสับสนทุกทีเลยนะครับนิดนึงก็สับสนละนะอาจจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับโวยวายกลางคืนเห็นผีขึ้นมาอย่างเงี้ยครับกลางวันกลับเป็นนอนกลางคืนก็ตื่นนะครับพอญาติไปเยี่ยมปุ๊บก็ญาติเยี่ยมตอนไหนครับ เยี่ยมตอนกลางวันไปเยี่ยมตอนกลางวันแล้วทำยังไงครับโอ้ขอให้เขาพักเถอะนะเขาไม่สบายร่างกายเขาจะได้แข็งแรงขอให้พักเยอะๆอย่าไปกวนเขาเลยผิดเลยผิดสุดๆเลยนะครับกลางวันเนี่ยนะครับควรจะกวนเขาให้มากที่สุดไปถึงโรงพยาบาลก็ชวนเขาคุยชวนเขาเล่นชวนเขาทำทุกทุกอย่างนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะได้ตื่นตอนกลางวันแล้วไปหลับเวลากลางคืนนะฮะคนเราเนี่ยเวลาเกิดภาวะสับสนหรือ delirium เนี่ยนะครับ มันจะตรงกันข้าม มันจะไปตื่นกลางคืนแล้วหลับกลางวันกลางคืนเนี่ยพยาบาลก็จะมีน้อยอยู่แล้ว ดูแลก็ไม่ทั่วถึง แล้วคนไข้เกิดเพี้ยนขึ้นมาลุกออกจากเตียงดึงสายน้ำเกลือกระโดดลงมาอย่างเงี้ยนะครับก็กระดูกหักแล้วญาติว่าไงครับทำไมอยู่โรงพยาบาลถึงปล่อยให้คนไข้ทำร้ายตัวเองได้ทำไมคนไข้ถึงตกเตียงได้ทำไมก็เพราะว่าท่านเองนั่นแหละครับที่ไปถึงโรงพยาบาลเราไม่ค่อยยอมทำอะไรกับคนไข้นะฮะนั้นเราต้องพยายามให้เขามีปฏิสัมพันธ์กับเรามากที่สุดในเวลากลางวันนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีปัจจัยเสี่ยงต่างๆ มีความจำเสื่อมไปเรียบร้อยแล้วพวกนี้ต้องคุยกับเขาเยอะๆนะครับทั้งวันกลางวันนะเอาให้เขาไม่ได้นอนเลยนะครับดีที่สุดกลางคืนก็จะได้ง่วงมากๆแล้วก็หลับได้นะครับอืมโอเคเดี๋ยวลองดูซิว่ามีอะไรอย่างอื่นไหม นี่ถามว่ายาโรคสมองเสื่อมเมื่อทานไปจะมีผลต่อโรคซึมเศร้าแล้วยาโรคซึมเศร้าจะทำให้เกิดสมองเสื่อมได้หรือเปล่าอันนี้คือไม่เกี่ยวกันนะครับยาโรคสมองเสื่อมเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ซึมเศร้าแล้วก็ยาโรคซึมเศร้าไม่ได้ทำให้สมองเสื่อมไม่ได้มีผลต่อความจำนะครับแต่ไหนๆละเราพูดถึงว่ายาที่มันมีผลต่อความจำแล้วนะครับอ่ะยาอะไรบ้างตรงเนี้ยสำคัญแล้วเพราะว่ายาเหล่านี้
ถ้าหยุดแล้วบางคนความจำดีขึ้นได้อย่างที่เมื่อกี้บอกความจำเสื่อมมันมีความจำเสื่อมที่มันไม่หายกับความจำเสื่อมที่มันหายได้ความจำเสื่อมที่มันหายได้เนี่ยถ้าเราเอาปัจจัยที่ทำให้มันเป็นเนี่ยออกไปซะมันก็จะหายดีนะครับเช่นเรามีโรคซึมเศร้าแล้วเรารักษาบางคนความจำไม่ดีเพราะว่าเป็นโรคซึมเศร้าสมาธิมันเลยไม่มีนะครับเราเอาตรงนี้รักษาเสร็จปุ๊บความจำเขาก็กลับมาดีเป็นต้นนะครับยาต่างๆที่ทำให้เราง่วงนอนทุกชนิดเลยนะครับมันจะทำให้เรามีปัญหากับความจำได้นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่ายานอนหลับทุกตัวนั่นแหละครับที่ท่านกำลังทานอยู่ไม่ว่าตัวไหนก็แล้วแต่ไม่มีตัวไหนที่ปลอดภัยไม่มีผลต่อสมองนะครับไม่มีตัวไหนเลยนะอันนี้บอกตรงๆคือไม่มีเลยนะครับเพราะว่าบางคนหลายคนก็บอกว่าเนี่ยพ่อแม่ของฉันนอนไม่หลับยายของฉันนอนไม่หลับเลยจะเอายาตัวนี้ให้กินได้ไหมตัวไหนที่มันดีที่สุดไม่มีผลต่อความจำมีไหมคำตอบคือไม่มีครับไม่มีเลยนะไม่ว่าตัวไหนก็แล้วแต่นะครับตัวที่อาจจะพอปลอดภัยบ้างนะครับแต่ว่าผลของมันก็ไม่ค่อยดีก็ยกตัวอย่างเช่นเมลาโทนินอย่างเงี้ยเป็นต้นกลุ่มเมลาโทนินพวกนี้ก็จะทำให้นอนหลับได้นะครับแต่ว่าบางคนก็จะมีปัญหาเหมือนกันก็คือเมลาโทนินถ้าไม่เคยกินมาก่อนแล้วไปกินโดสขนาดเยอะๆเนี่ยนะครับมันจะมีฝันเยอะมากเลยบางคนฝันน่ากลัวก็มีเหมือนกันนะครับทำให้ยิ่งรู้สึกนอนแล้วมันไม่เต็มอิ่มสักทีนะฮะยานอนหลับยาทุกอย่างที่ทำให้ง่วงนะครับทุกชนิดเลยนะไม่ว่าใครจะพูดชนิดไหนมานะครับพวกนั้นมีผลต่อความจำทั้งหมดเลยนะครับถ้าคนไหนที่ติดยานอนหลับไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็ระวังตัวไว้เลยนะครับเพราะว่าในอนาคตมันอาจจะมีปัญหาขึ้นมาเรื่อยๆได้นะครับนั่นคือสิ่งที่ต้องกังวลนะครับยาแก้แพ้แอนติฮิสตามีนตัวที่กินแล้วง่วงตัวไหนไม่ง่วงไม่ค่อยมีปัญหานะครับตัวที่ง่วงเนี่ยแหละจะมีปัญหาเช่น CPM นะครับอัตาแร็กซ์อะไรอย่างพวกนี้กินแล้วง่วงนะครับเซตเทริซีนบางคนกินแล้วเป็นง่วงๆก็จะยิ่งมีปัญหาใหญ่หรือพวกยาแก้เมารถนะครับ ไดเฟนไฮดรามีนไดเมนไฮดรีเนตพวกนี้นะครับหรือดรามามีนพวกนี้กินแล้วก็จะมีผลต่อเรื่องของความจำได้นะครับบางคนที่ไม่เคยกินมาก่อนกินเข้าไปเพราะว่าอยากจะนั่งรถแล้วเดี๋ยวเรากลัวเรามารถเราต้องไปนั่งผ่านหลายๆโค้งเงี้ยกินเข้าไปบางคนเมาไอ้ช่วงนั้นน่ะนั่นแหละครับคือความรู้สึกของคนที่เขากินยาเข้าไปแล้วเมาแล้วเขาจะไม่ค่อยมีเขาจะมีปัญหาเรื่องของความจำที่มันจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับถ้าเราหยุดปุ๊บมันก็จะออกไปจากร่างกายแล้วก็จะดีขึ้นนะฮะ อีกอย่างหนึ่งซึ่งก็ต้องคำนึงถึงนะครับคือยาพวกนี้นะฮะถ้าเราใช้ในคนที่อายุน้อยเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกครับมันจะมีถ้าไปใช้ในคนอายุเยอะนะครับเพราะว่าร่างกายของเขาขับยาออกไปได้ช้ากว่าคนที่อายุน้อยยามันก็จะมีผลได้นานกว่าแล้วถ้ายิ่งมีปัญหามีปัญหาเรื่องของสมองเรื่องความจำเสื่อมอยู่แล้วนะครับแล้วเอายาตัวนี้เข้าไปใส่อีกเนี่ยก็จะมีปัญหายาวกว่าคนทั่วไปบางทีหยุดไปวัน2วันแล้วมันยังไม่หายก็มีนะครับแล้วพวกยาพวกเนี้ย ทำให้เขามีปัญหาเรื่องของการเพ้อสับสน delirium เมื่อกี้ที่บอกไปด้วยนะครับยิ่งทำให้เป็นเยอะขึ้นนะยาแอนตี้ฮิสตามีนตัวที่ทำให้ง่วงยานอนหลับทุกตัวที่ทำให้ง่วงยาทางด้านจิตเวชทุกตัวที่ทำให้ง่วงเนี่ยจะมีผลต่อความจำหมดเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นยากลุ่ม anti cholinergic นะครับยาพวกนี้คืออะไรบ้างนะครับคือมันเป็นยาที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยคือโคลีนมันเป็นทางระบบประสาทอัตโนมัติอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งทำให้มีสิ่งคัดหลั่งในร่างกายเช่นน้ำตาออกมากนะครับมีท้องเสียถ้าเราสารตัวนี้มันเยอะเกินไปจะมีท้องเสียนะครับปัสสาวะบ่อยปัสสาวะเยอะนะครับหรือคลื่นไส้อาเจียนได้นะครับเสมหะเยอะนะครับยาที่ไปต่อต้านในสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็จะทำให้ท่านเนี่ยมีปัญหาทางด้านความจำได้นะครับยกตัวอย่างเช่นยาออกซิบิวทีนินนะครับที่บอกว่าใช้ในคนที่มีปัสสาวะบ่อยนะครับแล้วหาสาเหตุไม่ได้นะเราให้กินออกซิบิวทีนินเพื่อที่จะให้ปัสสาวะไม่บ่อยอันนี้ก็เจอในคนแก่เยอะเหมือนกันนะครับคนแก่เนี่ยปัสสาวะรั่วบ่อยนะครับก็กลัวมันเป็นโรคนี้หรือเปล่าหมอบอกเอาไอ้นี่ไปกินนะครับก็มีปัญหาต่อความจำได้นะครับอ่ายาแก้ปวดท้องไดไซโคลมีนนะครับไฮโอซินามีนพวกบัสโคแพนที่ท่านทานแบบแก้มวนท้องแก้ปวดท้องเนี่ยกินต่อเนื่องกันยาวๆเนี่ยจะมีปัญหาต่อความจำได้นะครับอีกอย่างหนึ่งแอนตี้ฮิสตามีนเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยไม่ใช่มีแค่ยาภูมิแพ้นะครับมันมียาโรคกระเพาะที่เป็นแอนตี้ฮิสตามีนเช่นรานิทิดีนฟาโมทิดีนพวกเนี้ยยิ่งในคนอายุเยอะๆแล้วกินพวกนี้นะครับมีผลต่อสมองได้เช่นกันเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับแต่ว่าหลายคนไม่ได้ค่อยคิดถึงนะครับนอกเหนือจากนี้อีกประการหนึ่งซึ่งเราเจอกันบ่อยเลยก็คือ
การที่คนสูงอายุเนี่ยกินยาหลายๆตัวตรงนี้ต้องแบ่งประเด็นให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าเรากินยาอยู่แล้วเราอยากจะไปหยุดให้หมดเลยไม่ได้นะครับการกินยาหลายตัวในผู้สูงอายุเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า polypharmacy ยาแต่ละตัวเนี่ยมันมีผลข้างเคียงของมันเองนะครับการที่เอามันมารวมกันหลายๆตัวบางทีผลข้างเคียงของมันเยอะแยะไปหมดรวมกันเยอะๆหรือว่าบางตัวก็ไปมีผลต่อยาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วเอาไปใส่ในคนที่อายุเยอะๆก็จะเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมาเช่นมึนงงสับสนหลอนนะครับความจำก็จะผิดปกติไปนะครับเวลาที่เราเจอคนไข้สูงอายุพวกเนี้ยนะสิ่งที่เราดูก็คือยาเหล่านั้นยังมีประโยชน์กับคนไข้อยู่อีกหรือไม่ต้องฟังตรงนี้นะครับมันมีประโยชน์อีกหรือไม่เช่นคนไข้อายุ85ปีนะครับความจำเริ่มมีปัญหาแล้วก็กินยาเบาหวานความดันไขมันทุกๆอย่างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่เราลองมาดูแต่ละตัวเช่นเรากินยาไขมันไปเพื่ออะไรในคนอายุ85ปียาไขมันพวกนี้เนี่ยนะครับมันเอาไว้ป้องกันโรคหลอดเลือดต่างๆทั้งสมองหัวใจหลอดเลือดส่วนปลายในระยะเวลา5ปี10ปีคนไข้คนนี้จะมีอายุ5ปี10ปีหรือเปล่าถ้าเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงผมหยุดยาสเตตินหยุดยาไขมันให้หมดเลยครับมันไม่มีประโยชน์ใดๆกับเขาแล้วครับนะเอาออกไปได้ตัวหนึ่งก็ดีนะครับแต่บางตัวมันอาจจะจำเป็นเช่นยาเบาหวานอย่างเงี้ยนะครับแล้วคนไข้ก็ยังน้ำตาลปริ่มๆอยู่หยุดปุ๊บเนี่ยน้ำตาลขึ้นทันทีพวกนี้ก็ต้องกินต่อเพราะว่าแปลว่ามันยังมีความจำเป็นอยู่แล้วเบาหวานเนี่ยปล่อยให้น้ำตาลสูงมากๆบางคนก็บอกเอ้ยแก่แล้วไม่เป็นไรปล่อยเดี๋ยวก็ไม่อยู่แล้วขอให้เขาไม่ได้กินยาได้ไหมนะครับเดี๋ยวตับเดี๋ยวไตพังอันนี้ก็ตอบว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่น้ำตาลมันคุมไม่ได้เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในร่างกายนะครับความเสี่ยงต่อการสับสนพวกนี้ก็จะมากขึ้นนะพวกปัญหาต่างๆก็จะเยอะขึ้นหรือยาลดความดันอย่างเงี้ยเราต้องมาดูว่าความดันของเขามันคุมได้โอเคหรือเปล่าถ้าคุมได้โอเคเราค่อยๆลดยาลงมาให้มันน้อยที่สุดจะดีกว่านะครับถ้าเกิดความดันยังคุมไม่ได้ก็ต้องกินยาต่อไปเท่านั้นเองนะครับงั้นทุกๆตัวเวลาที่ยาพวกเนี้ยเวลาที่เรามาเจอในคนอายุเยอะเราต้องมาดูแต่ละตัวว่ามันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนถ้ามันไม่จำเป็นเราค่อยๆถอยมันออกมานะครับถ้ามันยังจำเป็นอยู่กินมันต่อไปนะครับนอกเหนือจากนี้ยาที่คนอายุเยอะมักจะใช้แล้วมีผลต่อความจำก็คือพวกยาแก้ปวดเมื่อยหลายๆตัวยาคลายกล้ามเนื้อนะครับบางคนขอกินยาคลายกล้ามเนื้อนะครับทอลปาริโซนขอกินแบคโคลเฟนนะครับFlexeril อะไรพวกนี้นะครับพวกนี้มีผลต่อความจำหมดเลยนะยาคลายกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับงั้นพวกยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อยานอนหลับยาที่มีผลต่อจิตประสาทนะฮะยาแก้แพ้ที่กินแล้วง่วงนะครับพวกนี้มีผลต่อความทรงจำถ้าเราสามารถหยุดมันได้ความจำมันก็มักจะดีขึ้นหรือถ้าเราลองขอหมอเขาเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่นก็จะสามารถช่วยได้นะครับอาจจะช่วยได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องไปคุยคุณหมอเขานะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราหยุดเองนะฮะเหตุผลเพราะว่าเราเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องพื้นฐานทางด้านการแพทย์ถ้าเราไปหยุดยาอะไรเองเนี่ยบางทีมันเกิดอันตรายอีกอย่างหนึ่งขึ้นมาโดยที่เราไม่อยากให้มันเกิดมันก็เกิดนะครับยาทุกอย่างที่เราใช้ในโลกนี้นะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่มันมีข้อดีข้อเสียเสมอนะครับเราจะใช้ก็ต่อเมื่อข้อดีของมันมากกว่าข้อเสียมันหมายความว่าเราใช้มันต้องมีข้อเสียแน่ๆฟังอย่างนี้เลยมันต้องมีข้อเสียแน่ๆแต่ข้อดีมันเยอะกว่าเราก็ต้องใช้แต่ถ้ายาที่มันมีข้อเสียมากๆนะครับเราก็ไม่ควรจะใช้เราควรจะหยุดมันเพราะข้อดีมันน้อยกว่าถูกไหมครับแต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีข้อดีนะครับโลกนี้มันเทาๆแบบนี้นะครับมันไม่มีแบบดำกับขาวเป๊ะๆนะฮะอันนี้คือเรื่องของยาที่มันมีปัญหานะครับเดี๋ยวลองดูอันนี้ผู้หญิงอายุ55นะครับเป็นโรคสมองเสื่อมหลังหมดประจำเดือนนอนไม่หลับนะครับทานยานอนหลับไปติดต่อกัน5ปีนี้ก็เพิ่งจะพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับค่อยๆมีภาวะหลงลืมและระแวงคนนั้นคนนี้เอาของไปจนต่อมาเป็นอัลไซเมอร์ยานอนหลับที่ทานมีผลหรือเปล่ามีครับแต่ว่ายานอนหลับเนี่ยอธิบายอาการของเขาไม่ได้นะครับ55ปีถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องของสมองเนี่ยถือว่าอายุน้อยนะครับโดยทั่วๆไปคนที่มีปัญหาเรื่องของสมองเนี่ยก็โน่น60-70ขึ้นไปนะครับถ้า55ปีความจำเริ่มแบบมีปัญหาเรื่องหลงลืมแล้วนะครับพฤติกรรมผิดปกตินะฮะระแวงนะครับพวกนี้ต้องเอาไปตรวจนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีสมองเสื่อมบางประเภทซึ่งมันไม่ใช่เป็นประเภทที่คนทั่วไปรู้จักเช่นอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะครับลองดูว่ามีอะไรอีกไหมโฆษณาที่ว่า plasmalogen คือ powder scallop derived plasmalogen
อืมเป็นคนละเรื่องกับ Aduhelm โฆษณาว่ากินป้องกันสมองเสื่อมหลอกครับปัจจุบันยังไม่มียาตัวไหนที่กินแล้วป้องกันสมองเสื่อมได้ไม่มีวิตามินอะไรที่กินแล้วมันป้องกันสมองเสื่อมได้นะครับต้องบอกอย่างงี้ครับคือคนที่เขาทำออกมาเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจหลอกใครหรอกครับนะเขาส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ผมเห็นมาทั้งหมดเนี่ยทุกคนมีความตั้งใจดีที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยอัลไซเมอร์ที่จะป้องกันไม่ให้มันเป็นมากขึ้นเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นมาเลยนะครับ แต่เวลาที่เขาไปดูเนี่ยเขาจะไปดูงานวิจัยตัวใหม่ๆที่มันออกมาแล้วงานวิจัยตัวใหม่ๆเนี่ยปัญหาของมันก็คือข้อมูลมันยังไม่ปึกเลยข้อมูลยังไม่ค่อยมีเท่าไรนะครับหรือบางครั้งมีแค่ทดลองในคนกลุ่มน้อยๆนะครับไม่ค่อยมีโรคประจำตัวอะไรหรือบางทีก็ไปทดลองในหนูในเซลล์อะไรเงี้ยแล้วก็เจอว่าเฮ้ยมันไปเกี่ยวข้องกับวงจรอะไรที่มันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับความทรงจำนะถ้าเราไปแก้ไขตรงนี้มันน่าจะดีนะครับพอเขาได้ยินแค่นี้นะครับอ้อน่าจะดีเอามาทำแล้วก็ไปเป็นอาหารเสริมไปเลยนะนั่นคือปัญหาของพวกนี้นะครับคือข้อมูลยังไม่ชัดเจนแล้วเอาไปบอกว่ามันน่าจะใช้ได้แต่แค่นั้นไม่มีปัญหาหรอกครับถ้าท่านโฆษณาว่ามันอาจจะช่วยป้องกันความจำเสื่อมคำว่าอาจจะมันแปลว่าใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ถูกไหมครับเพราะว่าข้อมูลเราไม่พอให้ตัดสินนะแต่ถ้าเอาไปโฆษณาว่ามันป้องกันความจำเสื่อมได้แน่ๆมีหลักฐานงานวิจัยพิสูจน์ไอ้อย่างเงี้ยผิดเต็มๆเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีนะครับมันไม่มีอ่าหลักฐานงานวิจัยที่พิสูจน์ได้แบบนั้นเต็มๆนะครับ บางคนก็จะอ้างนี่ไงงานวิจัยนะมีคนทำที่อเมริกาที่ Harvard มาเรียบร้อยแล้วมีคนทำวิจัยมาแล้วลองเอางานวิจัยมาอ่านครับเขาหลอกคนด้วยเหตุผลแบบนี้นะครับคือมีงานวิจัยจากสหรัฐอเมริการัรองแต่มีคนสักกี่คนที่จะไปอ่านงานวิจัยตัวนี้ไม่มีนะฮะผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นคนไปอ่านงานวิจัยเหล่านี้เลยแล้วพอผมเข้าไปอ่านจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถสรุปอะไรได้เลยนะครับแตกต่างจากกรณีอะไรบ้างครับ แตกต่างจากกรณีวัคซีนวัคซีนโควิดโอ้โฮทุกคนออกมาบอกไงครับยังมันเป็นของใหม่มากเลยยังไม่เคยเห็นมีใครทำวิจัยอะไรออกมาใช้ระยะยาวแล้วจะมีปัญหาหรือเปล่าอ้าวแล้วพอทำไมทีพวกอาหารเสริมที่มันป้องกันอัลไซเมอร์ป้องกันโน่นป้องกันนี่มันใหม่มากเลยยังไม่มีคนทำงานวิจัยยาวๆมาก่อนไม่เห็นท่านสนใจอะท่านจะไปหามันมากินให้ได้แต่พอวัคซีนปุ๊บกลายเป็นตรงกันข้ามผมก็ไม่ค่อยเข้าใจความคิดอย่างงี้เหมือนกันเนาะมันแปลกดีนะครับ แปลกมากๆว่าทำไมเป็นเช่นนั้นได้ระคายเคืองตาข้างซ้ายไปซื้อน้ำตาเทียมมาหยอดเองดีขึ้นก็ไม่มีปัญหาครับหยอดต่อได้นะครับแม่เคยผ่าตัดเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองนะครับกิน Miracid บ่อยๆก็ไม่ได้มีความจำเสื่อมนะครับ Miracid เนี่ยมันคนละอย่างมันไม่ใช่เป็นยาที่เอาไว้ลดมันเป็นยาลดกรดตัวหนึ่งแล้วกันแต่มันไม่ใช่ Antihistamine มันจะเรียกเป็นกลุ่ม Proton Pump Inhibitor นะครับเอ่อยาขับปัสสาวะคืออะไรก็คือยาที่กินแล้วปัสสาวะมันเยอะขึ้นนะครับมันเอาไว้ใช้ในการทำหลายๆอย่างคือถ้าเกิดคนไหนที่มีภาวะน้ำในร่างกายมันเกินเช่นว่ามีน้ำท่วมปอดนะครับหรือบวมมากๆเนี่ยบางทีก็ใช้ยาขับปัสสาวะให้เอาน้ำที่มันบวมอยู่ตามที่ต่างๆเนี่ยปัสสาวะทิ้งออกมานะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราเอายาขับปัสสาวะไปกินเพื่อหวังว่ามันจะล้างไตให้เราสะอาดได้นะครับบำรุงไตอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับนั่นอันนั้นขี้โม้นะครับ สมัยก่อนเอ่อเคยมีคนบอกว่าเนี่ยมันมียาล้างไตตัวหนึ่งกินแล้วปัสสาวะออกมาสีฟ้าๆนะครับสีน้ำเงินนะเป็นยาล้างไตทำให้ไตของเราดีผมเคยเห็นเลยนะครับเพราะว่าสมัยก่อนตอนผมทำงานอยู่เนี่ยมีคนกินไอ้ยาตัวเนี้ยไอ้เนี่ยไม่ได้ล้างไตเลยมันคือสีชนิดหนึ่งเรียกว่า Methylene Blue นะครับ Methylene Blue ก็ชื่อมันบอกแล้วมัน Blue มันสีฟ้านะครับกินแล้วก็ปัสสาวะออกมาสีฟ้าๆก็ถูกต้องนะครับแต่มันไม่ได้ทำอะไรให้ไตมันดีขึ้นไม่ได้ล้างไตนะครับ แล้วบางคนอาจจะมีอันตรายด้วยซ้ำไป เช่น คนที่มีโรค G6PD deficiency พวกเนี้ยก็เป็นคนที่เม็ดเลือดแดงมันแตกง่าย ถ้ากิน Methylene Blue เข้าไปแล้วก็มันจะแตกมากขึ้นนะครับอันนั้นก็ต้องระวังนะแต่ Methylene Blue ก็มีที่ใช้ในทางการแพทย์นะครับ เราก็ใช้ในโรคบางโรคนะครับ เช่นถ้าฮีโมโกลบินของเรามันผิดปกติ เรียกว่าเป็นโรค Methemoglobinemia จากยาชนิดต่างๆนะครับ เช่น Dapsone อะไรบ้างนี้ครับ เราก็จะใช้ Methylene Blue เนี่ยแก้ไขได้นะครับหรือบางคนเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้กันแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ก็คือคนที่มีความดันตกจากการที่เส้นเลือดมันขยายนะครับเราก็เจอในห้องผ่าตัดเรื่อยๆเราก็อาจจะมีการใช้ Methylene Blue ช่วยได้นะครับเอ่อเวลาเราไปหาหมอบอกอาการเขาก็ถามว่าเป็นมากี่วันก็ถูกต้องแหละครับแต่ก็จะจ่ายตามอาการแต่บางครั้งเราต้องหาจุดการเป็นแบบนี้รักษาได้ถูกจุด
เราต้องถามครับนะผมเนี่ยคือรู้สึกว่าคนที่มาถามในช่องผมหลายๆคนเนี่ยคำถามคือจะคล้ายๆกันในแง่หนึ่งก็คือเราอะไม่กล้าถามหมอเขาแล้วสุดท้ายแล้วเอามาถามผมข้างนอกนะปัญหาของการทำแบบเนี้ยคือผมเนี่ยไม่มีข้อมูลครบทุกอย่างดังนั้นเราไม่สามารถตอบได้เลยนะแล้วไอ้สิ่งที่พิมพ์มาทั้งหมดเนี่ยนะครับควรจะถามหมอเขาเลยว่าเฮ้ยที่เป็นเนี่ยมันเป็นอะไร วินิจฉัยทางการแพทย์ภาษาทางการแพทย์เรียกว่าอะไรเราจดมาเลยครับเราอ่านไม่ออกจำไม่ได้ไม่เป็นไรจดให้หมอเขาเขียนไว้ให้แล้วเราไปค้นต่อได้นะครับอันที่2ยาที่เขากินเนี่ยยาอะไรผลข้างเคียงเป็นอย่างไรเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ถามหมอพอออกมาปุ๊บรับยากลับมาบ้านแล้วไงครับกลัวกลัวยากินเข้าไปแล้วมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าตับไตจะพังไหมไม่อยากกินทำยังไงอ้าวตอนแรกทำไมไม่ถามหมอล่ะครับถามเลยครับนะถามให้เข้าใจเลยแล้วต้องถามต่อด้วยนะครับว่าถ้ากินแล้วมันไม่หายล่ะ ทำยังไงต้องกลับไปหาหมอใหม่ไหมกลับไปเมื่อไหร่นะครับบางคนกินแล้วไม่หายก็มาบ่นว่าเฮ้ยหาหมอแล้วไม่หายเปลี่ยนหมอดีกว่าไปหาก็ไม่หายให้ยาเดิมมาอีกแล้วไปหาหมออีกคนเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรถูกไหมครับแล้วบางทีโรคที่มันเป็นแล้วมันไม่ได้รับการรักษาให้ถูกต้องเนี่ยก็เป็นหนักขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งพอไปเจอหมอคนสุดท้ายก็บอกมันหนักจนกระทั่งรู้ชัดๆว่าเฮ้ยไอ้เนี้ยเป็นโรคอันนี้แล้วนะครับอันนี้เป็นมะเร็งแล้วเราก็จะเริ่มกลับมาคิด ทำไมหมอคนแรกเขาถึงไม่วินิจฉัย ทำไมหมอคนแรกเขาถึงมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปได้ทั้งๆที่มันอันตรายหมอคนนี้ก็เห็นชัดๆเหตุผลมันก็แบบนี้แหละครับคือท่านไม่ได้ถามให้มันเคลียร์ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ไม่ได้ถามนะและอาการมันเปลี่ยนไปจนชัดหมอคนสุดท้ายยังไงก็ต้องวินิจฉัยได้หมอคนแรกเนี่ยลำบากสุดเพราะว่ามันวินิจฉัยยากในตอนแรกที่มันเพิ่งเริ่มเป็นนะครับดังนั้นเราก็ต้องมีหน้าที่ถามว่าเป็นอะไรกินยาอะไรกินยาแล้วมันมีผลข้างเคียงอะไรบ้างที่เราต้องระวัง ถ้ากินแล้วไม่หายเราต้องทำยังไงบ้างกลับมาตรวจซ้ำเมื่อไหร่อาการอะไรที่ต้องระวังบ้างแบบเนี้ยควรจะต้องถามนะครับโอเคอันนี้เราลองดูว่ามีอะไรไหมยาแผ่นแปะรักษาอัลไซเมอร์ยังใช้ในปัจจุบันหรือเปล่า Exelon Patch ก็ใช้ได้นะครับ Rivastigmine ถ้าอยากจะใช้ก็ใช้ได้นะครับเบต้ากลูแคนวันละ2แคปซูลก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับข่าวประเทศไทยให้ใช้ยาฟาวิพิเรียแทนโอเซลทามิเวีย อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมก็ยังจะใช้ Oseltamivir อยู่ในกรณีที่เป็นไข้หวัดใหญ่แล้วต้องบอกอย่างงี้ครับไข้หวัดใหญ่ที่ประเทศไทยตอนนี้ระบาดนะครับระบาดเยอะเหมือนกันนะครับไข้หวัดFlu A Influenza A เนี่ยระบาดแล้วเป็นทีมันหนักนะครับหลายๆคนเป็นแล้วหัวร่วงเลยนะครับแล้วมันไม่ใช่เป็นแค่ไข้หวัดใหญ่แล้วจบนะครับบางคนเนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนคือมีติดเชื้อแบคทีเรียตัวอื่นคราวนี้ก็เข้าโรงพยาบาลยาวเลยนะครับแล้วหลังจากหายจากไข้หวัดใหญ่ก็ไม่ได้แปลว่าท่านจะกลับมาเป็นปกตินะครับ อาจจะมีอาการเพลียเรื้อรังเป็นเดือนๆเลยบางคนก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะดังนั้นคนที่ยังไม่เคยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยไปฉีดซะตอนนี้ดีกว่านะครับเราก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยนะนอกเหนือจากเรื่องของโควิดแล้วมันยังมีเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะแล้วไข้หวัดใหญ่ถ้าเป็นในคนอายุเยอะบางคนก็ตายเลยนะครับต่อให้รักษาก็ยังตายได้อยู่ดีก็ต้องระวังนะบางคนไม่ตายก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมานั่นก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเออ เดี๋ยวเราลองมาดูว่านอกเหนือจากอัลไซเมอร์แล้วมันมีความจำเสื่อมอะไรอย่างอื่นอีกไหมคำตอบคือมีนะครับโดยเฉพาะเวลาที่เรามีความจำที่มันเริ่มเสียไปเนี่ยคนรอบข้างที่เริ่มสังเกตเฮ้ยคนนี้หลงๆลืมๆนะทำไมคนนี้เขาพูดอะไรแล้วมันวนไปวนมาซ้ำเดิมนะครับถ้าเราเริ่มสังเกตสิ่งต่อไปนี้เนี่ยเราควรจะต้องเอาเขาไปตรวจแล้วมันอาจจะไม่ใช่อัลไซเมอร์แล้วนะครับข้อแรกพฤติกรรมที่มันผิดปกติเยอะๆเลยนะฮะ พฤติกรรมที่มันผิดปกติเยอะๆบางคนก้าวร้าวบางคนมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับคืออาจจะเป็นความจำเสื่อมชนิดอื่นเช่นfrontotemporal lobe dementia นะครับที่มันมีปัญหาได้นะครับอาจจะมีเรื่องของพฤติกรรมที่มันก้าวร้าวที่มันผิดปกติเรื่องของการที่แต่ก่อนเป็นคนสุภาพเรียบร้อยตอนนี้เป็นคนด่ากราดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ปกตินะครับไม่ใช่อัลไซเมอร์ธรรมดานะครับมันจะเป็นอย่างอื่นซะมากกว่าอีกอันหนึ่งถ้าเกิดว่ามีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกตินะครับ เช่นมือมันยิกๆๆๆอย่างเงี้ยนะครับหรือบางคนมือแข็งไปเลยนะครับข้างหนึ่งเนี่ยมันเคลื่อนไหวลำบากเหมือนกับข้างนั้นมันโดนดูดไว้ครับเคลื่อนไหวลำบากพวกนี้ก็มีปัญหาหรือคนที่นอนหลับอยู่ดีๆแล้วก็โวยวายขึ้นมาอย่างเงี้ยนะแล้วเป็นบ่อยๆหรือต่อยคนข้างๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีปัญหาถ้าเกิดว่าเราล้มบ่อยนี่ก็เป็นอีกโรคหนึ่งนะครับล้มบ่อยอะไรพวกเนี้ยนะก็จะมีปัญหาหรือคนที่มีอยู่ๆปัสสาวะราดขึ้นมาอย่างเงี้ย หรือลุกแล้วหน้ามืดทุกครั้งเลยบ่อยๆเนี่ยก็ต้องไปตรวจนะครับแน่นอนความจำเสื่อมเนี่ยจากอัลไซเมอร์เนี่ยมันเป็นถ้าเรานับเรื่องของความจำเสื่อมที่มันรักษาไม่ได้นะครับ
มันทำได้แค่ประคับประคองอาการนะครับไอ้พวกรักษาได้เช่นถ้าเราเป็นคนที่กินยาเมื่อกี้ที่พูดไปนะครับเอายาออกมันก็หายเป็นโรคซึมเศร้ารักษามันก็หายเราเป็นโรคไทรอยด์ต่ำเลยพวกนี้รักษามันก็หายนะครับมันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มันไม่หายเช่นโดนกระแทกหัวนะครับแล้วมีเลือดออกเรื้อรังนะครับพวกนี้ก็จะไม่หายคนที่ดื่มเหล้าเป็นประจำอย่างเงี้ยต่อให้หยุดเหล้ามันก็จะไม่หายนะครับแต่ว่ามันก็ควรจะหยุดเหล้ายาเสพติดบุหรี่ PM 2.5พวกนี้ถ้าเอาเข้าไปในร่างกายเยอะๆก็จะมีปัญหาได้คนที่เป็น HIV นะครับแล้วไม่รักษาให้ดีความจำก็จะเสื่อมได้ก็ต้องรักษาเหมือนกันนะครับต่อมาดูไอ้กลุ่มที่มันรักษาแล้วมันไม่หายเยอะที่สุดก็คืออัลไซเมอร์สักประมาณ 5-60% ของความจำเสื่อมทั้งหมดเนี่ยเป็น number one เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับแล้วนอกเหนือจากนี้นอกเหนือจากอัลไซเมอร์ก็จะมีอย่างอื่นอีกเช่นเมื่อกี้ frontotemporal lobe dementia ก็คือเป็นคนที่มีพฤติกรรมที่มันผิดปกติไปด้วยร่วมกับความจำที่มันเสื่อมไปนะนอกจากนี้มีอะไรอีกมีอีกเยอะเลยนะครับแต่ผมจะพูดชื่อแบบคร่าวๆแล้วกันถ้าท่านจำไม่ได้ฟังไม่เข้าใจไม่เป็นไรฟังผ่านไปสนุกๆนะครับโรค PSP นะครับ Progressive Supranuclear Palsy นะครับพวกนี้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของตานะมันจะมองลงไม่ได้นะครับมองลงไม่ได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเวลาลงบันไดมันมองลงไม่ได้ปกติท่านควรจะต้องเห็นบันไดแล้วเอาขาลงไปใช่ไหมครับแต่ถ้ามองลงไม่ได้มองไม่เห็นบันไดแล้วเป็นไงครับล้มนะฮะ PSP Progressive Supranuclear Palsy เนี่ยคือมันเดินไม่ได้มันล้มนะครับล้มถ้าคนไหนล้มบ่อยๆเนี่ยต้องสงสัยโรคนี้แล้วล้มบ่อยๆมีปัญหาเรื่องความจำเราเอาไปตรวจนะครับน่าจะเป็นโรคพวกนี้นะครับเพราะพวกนี้ก็แย่เหมือนกันคือมันรักษาไม่ได้นะครับถ้ามีนักเรียนแพทย์เข้ามาฟังนะครับโรคนี้มันมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งด้วยนะครับโรค Progressive Supranuclear Palsy เนี่ยมันมีชื่อถ้าเรียกชื่อตามคนค้นพบนะครับคือ Still Richardson Ossiewski Syndrome นะครับก็เป็นอีกชื่อหนึ่งนะอีกโรคหนึ่งมีอะไรบ้างมี Multi System Atrophy นะครับ Multi System คือระบบหลายๆระบบของสมองเนี่ยมันเสียไปนะครับระบบประสาทส่วนกลางมันเสียไปพวกนี้จะมีปัญหาทางด้านของระบบประสาทอัตโนมัติค่อนข้างจะเยอะนะครับระบบประสาทอัตโนมัติคืออะไรระบบประสาทอัตโนมัติคือควบคุมการเต้นของหัวใจควบคุมความดันโลหิตควบคุมการปัสสาวะการขับถ่ายต่างๆพวกนี้จะเสียไปคนพวกนี้ลุกแล้วหน้ามืดง่ายมากเลยนะครับบางคนก็ล้มไปเลยนะครับหรือมีหัวใจที่มันควรจะเต้นเร็วขึ้นเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างมันกลับไม่เต้นเร็วขึ้นนะครับก็เป็นลมไปเลยเหมือนกันนะพวกนี้ก็จะเจอร่วมกับความจำเสื่อมได้ถ้ามีอาการลุกแล้วหน้ามืดทุกครั้งไปเนี่ยบางทีเราจะต้องไปหาโรคนี้นะครับโรคอะไรอีก cortical basal degeneration นะครับพวกนี้ก็เป็นโรคประหลาดเหมือนกันในสมองก็มีปัญหาเหมือนกันแต่ว่าลักษณะเด่นของโรคนี้นะคือมันจะมีแขนขาข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยที่มันเคลื่อนไหวผิดปกติเคลื่อนไหวยากเคลื่อนไหวลำบากเช่นสมมุติว่าเป็นข้างซ้ายเงี้ยมือข้างซ้ายมันกำแล้วมันเปิดไม่ออกอย่างเงี้ยนะครับแล้วบางคนมีสั่นนิดหน่อยนะครับเดินมันเนื่องจากขามันก้าวไม่ออกมันก็ล้มได้นะครับก็จะเป็นโรค cortical basal degeneration ซึ่งพบร่วมกับความจำเสื่อมได้เหมือนกันโรคพาร์กินสันพาร์กินสันเป็นรุนแรงมากๆความจำเขาก็เสื่อมนะครับอีกโรคหนึ่งซึ่งคล้ายพาร์กินสันก็คือ Lewy body dementia นะครับพวกนี้จะมีความจำเสื่อมมากๆเลยร่วมกับอาการของพาร์กินสันแต่ความจำเสื่อมจะเด่นกว่านะครับและอันนี้แหละครับ Lewy body dementia กับพาร์กินสันเนี่ยที่ไม่นานมานี้เองมีคนออกมาบอกว่ายาแก้ไอเอามารักษาความจำเสื่อมได้นะครับยาแก้ไอที่ว่าคือ Ambroxol นะครับมันยังไม่ได้เอามาพิสูจน์ว่าใช้รักษาหรือป้องกันความจำเสื่อมได้นะครับแล้วถ้ามันทำได้จริงก็จะได้แค่การป้องกันรักษาความจำเสื่อมที่เป็นจาก Lewy body dementia และ Parkinson เท่านั้นตัวอื่นยังป้องกันไม่ได้เลยนะครับนั้นผมถึงบอกนะครับว่าความจำเสื่อมมันมีหลายชนิดถ้าท่านเลือกบอกว่าเฮ้ยเอายา Ambroxol ยาแก้ไอเนี่ยมาแก้ไขนะครับมันจะแก้ไขทุกอย่างของความจำเสื่อมไม่ได้นะครับไม่ได้บอกว่ามันแก้อัลไซเมอร์ไม่ได้มันแก้PSP cortical basal degeneration พวกนี้แก้ไม่ได้นะครับแก้ความจำเสื่อมจากโรคเอดส์จากแอลกอฮอล์จากความซึมเศร้าจากการที่เรามีปัญหายาต่างๆพวกนี้แก้ไม่ได้นะครับมันแก้ได้เฉพาะความจำเสื่อมที่มีความเกี่ยวข้องกับโรคเมื่อกี้เท่านั้นเองพาร์กินสันกับ Lewy body dementia เท่านั้นเองนะครับไม่ได้ครอบคลุมทุกอย่างดังนั้นเวลาที่ใครจะเอาเรื่องนี้ไปแชร์ต่อเนี่ยว่ายาแก้ไอรักษาความจำเสื่อมได้ไหมมันต้องพูดให้เฉพาะเจาะจงว่ามันได้แค่โรค2โรคนี้และข้อมูลยังไม่ชัดเจนต้องรองานวิจัยออกมาอีก
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะครับถ้ามีหมอคนไหนออกมาพูดว่าเฮ้ยมันได้แน่ๆเลยนะครับมันน่าตื่นเต้นว่ามันได้โอเคตอนนี้ตื่นเต้นได้แต่ว่ามันยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจน100%เต็มเป๊ะอย่างนั้นนะครับแล้วต้องอย่าลืมว่าขนาดของ Ambroxol ที่กินเนี่ยมันไม่ใช่ขนาดที่เราใช้กินยาแก้ไอแบบ1เม็ดเช้ากลางวันเย็นนะครับไม่ใช่นะครับ Ambroxol ที่เขากินเนี่ยคือ14เม็ดเช้ากลางวันเย็นวันละ42เม็ดไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดกินไปเรื่อยๆตลอดชีวิตอิ่มยาแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่แน่ถ้ามันได้ผลจริงๆในอนาคตเขาอาจจะทำเป็นเม็ดรวม1เม็ดใหญ่ๆเลยหรือว่าทำเป็นเม็ดที่ว่ามันสามารถค่อยๆปล่อยออกมาเรื่อยๆในแต่ละวันได้คือเอาเม็ดเดียวเลยอะแบบขนาดเริ่มเทิ่มเลย42เม็ดรวมไว้ในเม็ดเดียวแล้วค่อยๆมันปล่อยยาวเรื่อยๆแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีแบบนั้นเท่านั้นเองนะครับอ่านี่ความจำเสื่อมแบบหนึ่งนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือการที่มีน้ำเยอะในโพรงกะโหลกศีรษะเนี่ยเราเรียกว่า normal pressure hydrocephalus ซึ่งบางทีเป็นความจำเสื่อมซึ่งถ้าเราเจอตอนแรกเนี่ยมันหายได้เลยนะฮะมันหายได้เลยนะฮะคนพวกนี้เนี่ยแรกๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการเดินก่อนมันจะเดินขาทางๆนะขาทางๆเดินเหมือนกับว่าเอ่อมันเดินลำบากคล้ายๆกับเหมือนเราเคยเห็นในการ์ตูนที่คนเขาใส่รองเท้าเหล็กแล้วก็เดินบนพื้นแม่เหล็กไหมครับมันจะเดินแบบนั้นเหมือนกับเหมือนมีแม่เหล็กดูดติดเอาไว้ข้างล่างนะครับแล้วขาก็ต้องถางๆนะครับเพราะถ้าเอาขาชิดกันมันล้มนะครับก็ต้องขาถางๆอย่างเงี้ยนะต่อมาสักพักก็จะมีปัญหาเรื่องปัสสาวะราดนะคุมปัสสาวะไม่อยู่พอปล่อยไว้อีกความจำก็เริ่มเสื่อมถ้าเราปล่อยจนกระทั่งความจำเสื่อมเนี่ยบางทีมันอาจจะรักษาไม่ได้นะครับวิธีในการตรวจนี่มันไม่ได้ยากเลยถ้าเป็นโรคนี้นะเขาสแกนสมองปุ๊บรู้ว่าไอ้โพรงสมองมันดูใหญ่ขึ้นนะก็น่าสงสัยว่ามันเป็นภาวะนี้แล้วเขาก็จะทำการเจาะน้ำไขสันหลังแล้วลดความดันในสมองดูถ้าเจาะความดันเจาะน้ำไขสันหลังลดความดันในสมองแล้วอาการดีขึ้นเลยนะเช่นในเนี่ย24-48ชั่วโมงดีขึ้นเลยนะแปลว่าอันเนี้ยรักษาได้ดีเลยคือจะต้องไปทำการทำเขาเรียกว่าเป็นชันต์นะครับก็คือเป็นการเอาน้ำในไขสันหลังในน้ำที่เลี้ยงสมองเนี่ยเอาไปปล่อยที่อื่นเช่นในปล่อยในหัวใจปล่อยในช่องท้องหรืออะไรก็แล้วแต่คุณหมอที่เขาทำนะครับแล้วอาการมันก็จะหายพวกนี้ถ้าเจอปุ๊บรักษาหายได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นตรงเนี้ยก็มีสาเหตุหลายๆอย่างที่เราเจอนะนอกจากนั้นมีความจำเสื่อมจากอะไรอีกความจำเสื่อมจากพันธุกรรมบางชนิดเช่น Huntington disease เนี่ยบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ว่าเล่าเล่นๆแล้วกันนะครับโรคพวกนี้ก็จะเป็นจากรุ่นสู่รุ่นนะครับพ่อเป็นลูกก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับแล้วในรุ่นลูกมันก็จะอาการเป็นเร็วขึ้นเรื่อยๆเช่นสมมุติพ่อเป็นตอน50ลูกอาจจะเป็นตอน40หลานออกมาก็อาจจะเป็นตอน30 20อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วมันบังเอิญยังรักษามันไม่ได้นะครับก็จะเจอเรื่องพวกนี้ได้บ่อยนะฮะงั้นเราจะเห็นว่าความจำเสื่อมมันไม่ได้มีแค่อย่างเดียวแล้วฮะโอเคไอ้อย่างเดียวที่เรารู้จักคืออัลไซเมอร์ซึ่งบังเอิญมันเป็นอันที่เจอเยอะนะครับ50-60%แต่อันอื่นก็มีนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นอันอื่นก็นอกเหนือจากความจำเสื่อมแล้วมักจะมีอาการอื่นๆเช่นการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติพฤติกรรมที่ผิดปกตินะครับลุกแล้วหน้ามืดล้มบ่อยๆนะครับหรือคุมปัสสาวะไม่ได้พวกเนี้ยแปลว่าน่าจะเป็นอย่างอื่นนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่ามันรักษาไม่ได้แล้วมันมีประโยชน์ยังไงที่ไปหาหมอประโยชน์มันอยู่ตรงนี้นะครับข้อแรกเราสามารถบรรเทาอาการบางอย่างของเขาได้รักษาโรคร่วมที่เจอเยอะได้เช่นบางคนเนี่ยมีโรคซึมเศร้ายิ่งทำให้เขาแย่เข้าไปใหญ่เรารักษาได้โรคซึมเศร้านะครับถ้าเขามีอาการอย่างอื่นเช่นเรารู้ว่าคนเป็นโรคนี้เดี๋ยวมันต้องเสียชีวิตแน่นอนเราก็เตรียมทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยก่อนเลยเพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมตัวแล้วไปปล่อยจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็จะมีปัญหาว่าถ้าเกิดว่าพ่อของเราเนี่ยมันวันหนึ่งแล้วหมอเขาบอกต้องเจาะคอเราจะเจาะไหมนะครับถ้าอยู่ๆป่วยเข้าโรงพยาบาลเราจะทำไหมนะครับเราเคยคุยกับพ่อเขาหรือเปล่าเราไม่กล้าเอาเรื่องความตายมาคุยหรือเปล่านะครับเราต้องคุยของพวกนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเป็นโรคบางโรคหมอเขาจะบอกว่าโรคนี้นะเฉลี่ยแล้วมันอยู่ได้นานเท่านี้นะถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจอะไรไว้ก่อนนะครับพอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ลำบากแค่เรานะครับลำบากคนไข้ด้วยคนไข้บางคนเนี่ยสื่อสารไม่ได้แต่ว่าเขาไม่อยากจะอยู่แล้วเพราะว่าเขารู้ตัวว่าเขาจะต้องแย่ลงเรื่อยๆการไปเจาะคอเขาการไปช่วยปั๊มหัวใจเขาให้กลับมาใหม่เนี่ยกลับยิ่งทำให้เขาทรมานแล้วมันทรมานอย่างเงี้ยไปทั้งชีวิตเพราะว่าเราเนี่ยถือว่าเรากตัญญูพยายามทำให้เขาดีที่สุดแต่มันกลับกลายเป็นการทำร้ายเขาไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาสุดท้ายสิ้นชีวิตเองซึ่งผมมองว่ามันเป็นการเห็นแก่ตัวนะครับเราควรจะเอาเรื่องนี้คุยกับคนไข้ด้วยนะ
ส่วนวิธีการคุยเนี่ยสำคัญมากไม่ใช่ว่าอยู่ไปคุยแบบเอ้ยจะตายแล้วเนี่ยจะเอาไงนะครับไม่ได้ อย่างนี้คนเขาก็ตกใจเลยครับเราก็ต้องมีเป็นขั้นๆนะครับบางทีเนี่ยเราก็ต้องคุยกับเขาว่าเนี่ยโรคนี้เท่าที่พ่อเข้าใจเนี่ยเข้าใจยังไงบ้างอ่าเราต้องการรู้อะไรเพิ่มเติมอีกไหมที่กลัวเนี่ยกลัวอะไรบ้างเราให้เขาเล่าสิ่งที่อยู่ในใจเขาไม่ใช่เอาของในหัวเราไปยัดเยียดให้เขาฟังนะครับอย่างนั้นไม่ได้นะครับการรักษาพวกนี้ก็คือคนที่ใหญ่ที่สุดในการรักษาคือคนไข้ไม่ใช่เราไม่ใช่ญาติไม่ใช่ลูกไม่ใช่ภรรยาหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นคนไข้นะครับแล้วพอเขาตัดสินใจมายังไงเนี่ยเรามีหน้าที่ให้ข้อมูลหาข้อมูลให้เขาครบๆนะครับเช่นยังไงฉันก็ไม่รักษายังไงก็ไม่เจาะคออะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาพูดอย่างนั้นนะ สิ่งที่เราต้องทำคือให้ข้อมูลเขาให้เยอะที่สุดถามหมอให้ครบๆอ๋อมันมีข้อมูลแบบนี้เพราะว่าคนไข้เวลาที่เขาจะตัดสินใจอะไรเนี่ยถ้าเขามีข้อมูลไม่ครบนะบางทีเขาตัดสินใจพลาดแล้วเขากลับมาย้อนคิดดูโอ้ทำไมตอนนั้นเราไม่ได้ทำแบบนี้แต่ที่ไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องนั้นเรื่องนี้เขาไม่ได้รู้มีข้อมูลครบทุกอย่างไงครับดังนั้นเรามีหน้าที่ต้องให้ข้อมูลเขาให้ครบๆก่อนนะครับถึงจะตัดสินใจนะเอ่อ ความจำเสื่อมอีกประเภทหนึ่งซึ่งอาจจะมีบางคนเคยได้ยินนะครับมันเป็นโรคโปรตีนผิดปกติที่เรียกว่า prion disease นะครับ prion หรือมันเป็นเคยได้ยินโรควัวบ้าไหมครับอย่างงั้นโรควัวบ้าโรค Creutzfeldt-Jakob หรือพวกนี้มันเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่มันข้ามจากคนไปสู่อีกคนหนึ่งได้นะฮะเวลาเข้าไปปุ๊บมันก็จะเจริญเติบโตแบ่งตัวเหมือนเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียแล้วกินสมองไปเรื่อยๆพวกนี้ตายแน่นอนส่วนใหญ่คนจะตายใน1ปีอะ 6 เดือน1ปีนี่ตายแน่ๆเลยถ้าเป็นโรคนี้แล้วอาการก็คือเรื่องของความจำพฤติกรรมจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับและมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเป็นการกระตุกนะครับเช่นแบบอย่างเงี้ยนะพวกนี้เรื่อง myoclonus นะครับถ้าเป็นแล้วคุยไว้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันต้องทำใจนะถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะการสแกนสมองก็อาจจะพอช่วยได้บ้างแต่ว่าบางทีต้องเจาะน้ำไขสันหลั่งมาตรวจหาโปรตีนพิเศษนะครับถึงจะจัดการโรคถึงจะบอกได้ว่าเป็นโรคพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราลองดูว่ามีคำถามอะไรเพิ่มขึ้นมานอกเหนือจากนี้ไหมตรวจ PET scan ช่วยในการวินิจฉัยสมองเสื่อมช่วงเริ่มได้หรือเปล่านะครับไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่หรอกครับนะคือเรื่องของความจำเสื่อมเนี่ย การไปตรวจอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับการตรวจสแกนสมอง MRI เลยพวกนี้นะครับมันเพื่อวินิจฉัยความจำเสื่อมชนิดอื่นๆที่ไม่ใช่อัลไซเมอร์เสียมากกว่าแล้วก็เพื่อให้การพยากรณ์โรคนะครับพวกนั้นเป็นหลักเลยนะครับเพื่อหาเหตุผลอะไรอย่างอื่นที่มันพอแก้ไขได้เช่นnormal pressure hydrocephalus มีน้ำในสมองเกินอย่างเงี้ยพวกนี้ที่มันแก้ไขได้เขาจะพยายามหาเหตุผลพวกนั้นเสียมากกว่านะครับ แต่แน่นอนการทำ MRI สมองเพื่อวินิจฉัยอัลไซเมอร์เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นนะครับแต่ถ้าทำมันจะเห็นอะไรบ้างก็สามารถเห็นได้มันจะมีส่วนหนึ่งของเออสมองเราจะเรียกว่าฮิปโปแคมปัสซึ่งตรงนั้นมันจะมีส่วนเล็กๆนะครับเรียกว่าคอนูแอมโมนิสเหมือนเป็นเขาแกะนะฮะส่วนหนึ่งมันจะเขียวไปนะฮะพวกนั้นจะเป็นสิ่งแรกเริ่มที่เราพอจะเห็นได้ในคนที่มีโรคอัลไซเมอร์นะครับอืม ทำไมยาถึงต้องมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ทั้งที่ตัวมิลลิกรัมน้อยมากๆนะครับทำไมก็ไอ้คำว่าทำไมเนี่ยผมว่าก่อนที่จะถามแบบนั้นเนี่ยเราต้องลองคิดว่าถ้าเราเป็นคนที่เขาทำยาอย่างเงี้ยมันทำได้หรือเปล่านะครับยาบางตัวไม่สามารถอัดให้มันมาอยู่ในขนาดเม็ดเล็กได้หรอกครับยาบางตัวก็ขนาดเม็ดของมันก็ต้องใหญ่ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราสามารถอัดเข้าไปได้ในแต่ละเม็ดเสียมากกว่าแล้วก็ขึ้นอยู่กับสูตรทางเคมีของยาด้วยบางยาเนี่ยนะครับมันทนกรดในกระเพาะไม่ได้บางยามันทนได้นะครับ ก็จะมีเรื่องของเราต้องเอาสารอะไรเข้าไปเคลือบยาหรือเปล่าเช่นว่าตัวนี้มันทนกรดไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องทำให้เม็ดมันใหญ่ขึ้นมีแป้งมีอะไรมากันไม่ให้มันโดนกรดทำลายก่อนที่มันจะโดนดูดซึมนะครับหรือบางตัวเนี่ยเราต้องการให้มันปล่อยยาวมาช้าๆนะครับถ้าเอาเม็ดเล็กๆปุ๊บกินเข้าไปมันปล่อยออกมาหมดเลยอย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์เราต้องการให้มันปล่อยช้าก็ต้องมีการทำกรรมวิธีทำให้เม็ดมันใหญ่ขึ้นหรือว่าใส่อย่างอื่นเข้าไปนะครับพวกนั้นก็เป็นเหตุผลนะ ไฟโตทีโร8เริ่มระบาดในคนสูงอายุพวกชื่ออะไรแปลกๆหลายๆอย่างนะครับผมอยากให้แนะนำอย่างนี้มันยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือหรอกครับนะของพวกเนี้ยหลายๆครั้งก็จะเป็นการขายฝันเพราะว่าทุกคนรู้หมดว่าความจำเสื่อมเนี่ยมันเป็นแล้วมันไม่ดีนะครับแล้วมันก็ไม่มีการรักษาทางการแพทย์ที่มันได้ผล
นะครับดังนั้นคนก็จะพยายามค้นหาทุกวิถีทางว่ามีอะไรเป็นอาหารเสริมยาวิธีการวิตามินอะไรพวกนี้ที่ทำให้สมองเสื่อมของเรามันดีขึ้นนะครับแต่มันไม่มีนะฮะแล้ววันก่อนมีคนถามผมว่าวิตามินบีช่วยป้องกันความจำเสื่อมได้หรือเปล่าคำตอบคือไม่ได้ครับไม่ได้เลยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องเลยแล้ววิตามินบีที่เกี่ยวกับความจำเสื่อมกับสมองเนี่ยมันมาอย่างไงสมัยก่อนนะครับคนเราเนี่ยอาหารไม่เพียงพอนะครับขาดวิตามินมันจะมีปัญหาต่อสมองแล้วคนเหล่านี้เรารู้ว่าถ้าเราให้วิตามินเข้าไปเพียงพอจนกระทั่งเขาไม่ขาดแล้วเนี่ยสมองเขามันจะดีขึ้นนะครับนั่นคือที่มาของการใช้วิตามินบีในการแก้ไขสมองเสื่อมซึ่ง ถ้าท่านกินอาหารได้หลากหลายกินตามปกติอยู่แล้วไม่ได้ขาดสารอาหารมากๆนะครับก็ไม่มีปัญหากับสมองเสื่อมนะครับเพราะไอ้วิตามินบีเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดนะฮะต่อให้ท่านกินมันเข้าไปนิดเดียวจากอาหารเนี่ยก็เพียงพอเรียบร้อยแล้วนะครับยกเว้นถ้าท่านเป็นคนที่ดื่มเหล้าจัดนะท่านอาจจะเสียวิตามินบีไปอันนี้อีกเรื่องหนึ่งหรือว่าคนที่ล้างไตทานยาขับปัสสาวะเยอะๆพวกนี้นะครับอาจจะต้องทานวิตามินบีหรือวิตามินซีเสริมหน่อยเพราะว่ามันออกไปกับปัสสาวะเราแล้วก็ออกไปจะกับการล้างไตของเราที่เราดึงเลือดออกมาแล้วเราเอาไปฟอกนะครับพวกนี้ก็จะเสียวิตามินบีวิตามินซีไปได้หรือคนที่กินเหล้าเยอะๆก็แน่นอนขาดวิตามินบีได้ง่ายๆพวกนี้ก็ควรจะกินเสริมเข้าไปไม่งั้นก็มีปัญหาได้นะครับอืมบางคนบอกว่าเรื่องของอะไรอะแปะก๊วยอย่างเงี้ยนะครับกิงโกบิโลบาตัวนี้ก็ไม่ได้ช่วยเรื่องของความจำนะครับทั้งที่เราก็เคยได้ยินมาผมเคยเด็กๆเคยได้ยินบอกว่ากินไอ้แปะก๊วยเนี่ยนะครับแล้วเราจะสอบได้คะแนนดีเก่งนะครับความจำดีอ่านหนังสือ ถึกทนนะครับผมเคยลองกินไม่เห็นมันเกิดอะไรขึ้นเลยนะครับแล้วจริงๆในงานวิจัยก็ไม่ได้เจอว่ามันช่วยนะฮะแต่จะกินก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับคือบางคนบอกว่าอ๋อในงานวิจัยมันทำแค่ช่วงสั้นๆนะครับกินแค่เท่าเนี้ยมันจะไปรู้ได้ยังไงของพวกนี้มันต้องกินระยะยาวก็ท่านจะทำแบบนั้นก็ได้คือข้อแรกมันไม่มีหลักฐานว่ามันทำได้เช่นนั้นนะครับแต่ข้อที่2คือมันไม่ได้อันตรายนะครับมันไม่ได้อันตรายอะไรเลยถ้าท่านอยากกินก็กินได้นะครับ ก็กินไปต่อเนื่องก็ได้นะฮะถ้าท่านไม่ได้มีโรคประจำตัวเลือดออกง่ายอะไรเยอะๆนะครับอยากกินก็สามารถกินได้ปกตินะครับอืมบางคนบอกกินวิตามินดีช่วยไหมไม่ช่วยนะครับพวกสารอาหารวิตามินต่างๆเนี่ยไม่ได้ช่วยเรื่องของความจำอะไรเท่าไรเลยนะครับตัวที่ออกมาใหม่ๆแล้วอาจจะพอมีลุ้นบ้างที่ว่าเฮ้ยไอ้ตัวนี้อาจจะพอช่วยได้บ้างแล้วก็ช่วยเรื่องของความจำอายุไขได้บ้างนะครับแต่มันยังไม่ชัดเจนเพียงแต่ว่าข้อเสียของมันก็น้อยนะฮะนอกเหนือจากราคาเท่านั้นนะครับที่มันอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับบางคนที่อาจจะพอได้นะครับคือเช่นอะไรบ้าง Taurine นะ Taurine เนี่ยก็ต้องอย่างผมเคยทำคลิปเรื่อง Taurine ไปแล้วนะครับTaurine มันอาจจะพอช่วยได้บ้างนะฮะแล้วก่อนที่จะบอกว่าช่วยได้บ้างท่านก็ต้องรู้ก่อนว่าในงานวิจัยเนี่ยเขากินกันเท่าไรนะครับ เพราะถ้าเราไปดูที่เขาวางขายกันทอรีนขายกันเท่าไหร่เม็ดละ100มิลลิกรัม500มิลลิกรัมแต่วันหนึ่งในงานวิจัยเนี่ยต้องกินทอรีนอย่างเงี้ย5กรัม6กรัมก็แปลว่าถ้าท่านกิน500มิลลิกรัมท่านก็ต้องกินวันละ10เม็ดถ้าท่านกินวันละ100มิลลิกรัมท่านก็ต้องกินวันละ50เม็ดนะครับไม่งั้นท่านกินวันละ100ไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์เลยนะครับนั้นท่านต้องรู้ด้วยว่าเขากินกันเท่าไรนะครับทอรีนเนี่ยอาจจะพอได้ หรือบางคนอาจจะบอกว่าขอกิน Resveratrol ได้ไหม NMN ได้ไหมก็ได้นะครับพวกนี้ก็อาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับปัญหาของไอ้2ตัวนี้คือมันแพงนะครับมันแพงนะแล้วบางคนบอกว่าResveratrol ต้องกินยังไงก็คือกินวันละ1กรัมขึ้นไปนะครับจะไม่กินแค่500จะต้องกิน1กรัมนะครับถ้ากิน NMN นะครับ Nicotinamide mononucleotide พวกนี้ก็วันละ1กรัมเช่นกันนะครับ แต่ต้องแน่ใจก่อนนะครับว่าท่านไปหามาจากแหล่งที่มันใช้ได้ผมไม่สามารถโฆษณาแนะนำท่านได้ว่ายี่ห้อไหนมันดีท่านเป็นหน้าที่หาเองถ้าท่านอยากจะไปกินมันนะครับว่าข้อแรกมันมีประกาศนียบัตรจากหน่วยงานอื่นมาดูตรวจสอบหรือเปล่าว่ามีสารที่ว่าเนี่ยตรงตามปริมาณที่เขาโฆษณาไว้ที่ฉลากและไม่มีสารอื่นเจือปนรวมทั้งตรวจสอบล็อตไหนวันไหนให้ประกาศนียบัตรวันไหนทุกๆตัวที่ท่านจะกินนะครับไม่ใช่บอกว่า เรากินยี่ห้อนี้มันมีResveratrol มี NMN มีอะไรอย่างอื่นขายหมดเลยแต่เราดูแค่ประกาศนียบัตรของ Resveratrol และเราไม่ดูประกาศนียบัตรของ NMN NR หรือตัวอื่นเหรอครับถ้าเราไม่ดูก็แปลว่ามันไม่มีของพวกนี้ถ้ามันจะมีนะมันจะโชว์ไว้ในเว็บไซต์เห็นชัดเจนเลยถ้าท่านต้องไปคลิกหาส่งอีเมลถามแล้วเขาถึงจะส่งมาไม่ต้องไปกินครับมันแปลว่ามันไม่มีนะฮะมันแปลว่ามันไม่มีเรารู้แค่นี้
แต่เขาจะไปทำประกาศนียบัตรปลอมมาหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าของพวกนี้มันไม่มีการควบคุมโดยอย หรือว่า FDA ของอเมริกาแม้แต่อย่างใดเลยนะครับท่านจะกินก็ต้องรู้ข้อนี้ไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าท่านได้ไอสารที่มันเพียวสะอาดจริงๆเนี่ยโอเค NMN นะครับแล้วก็ตัว resveratrol อาจจะพอช่วยบางคนบอกว่าจะไปขอ drip NAD+ ที่คลินิกได้ไหมก็อาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับแต่ว่า NAD+ เวลาที่เขาไปดริปไปฉีดเข้าเส้นเลือดเนี่ยคนที่ต้องระวังนะครับคือคนที่มีโรคหัวใจแล้วถ้าท่านไม่เคยดริปมาก่อนแล้วไปดริปด้วยความเร็วนะครับด้วยโดสที่มันสูงจนเกินไปบางคนเนี่ยหัวใจเต้นผิดปกติผิดจังหวะนะครับความดันขึ้นลงต้องรีบเข้าโรงพยาบาลก็มีมาให้เห็นแล้วนะครับบางคนดริปไปปุ๊บเหมือนจะตายเลยก็มีนะครับดังนั้นการที่บอกว่าดริป NAD แล้วปลอดภัยเนี่ยท่านต้องแน่ใจด้วยว่าใครเป็นคนบอกท่านคนนั้นมีประสบการณ์แค่ไหนเพราะว่าบางคนเอาไปขายที่คลินิกเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่ได้สอนอะไรแล้วคนที่คลินิกก็ว่าก็ปลอดภัยเขาใช้ก็ยังไม่เห็นมีปัญหาเลยท่านไม่ได้แปลว่าร่างกายของท่านจะเหมือนคนอื่นเขานะครับบางคนใช้แล้วมันมีปัญหาขึ้นมาก็เจอนะครับมันก็ต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยก่อนจะไปใช้ NAD นะฮะแต่บางคนบอกว่าเมื่อกี้ผมพูดเรื่อง NMN resveratrol NAD พวกนี้มันแพงมีตัวเลือกที่ถูกกว่าไหมในกลุ่มเดียวกันมีครับนี่เป็นทริคให้แล้วกันว่ามันมีเพียงแต่ว่ามันจะช่วยเรื่องความจำเสื่อมมากน้อยแค่ไหนอันนี้ไม่มีงานวิจัยนะครับถ้าท่านมันก็แพงกว่าปกตินะแต่มันยังไม่แพงเท่ากับ resveratrol แล้วก็ไม่แพงเท่ากับ NMN อะไรที่มันคล้ายกันนะครับในกลุ่ม resveratrol ที่มันคล้ายกับ resveratrol เลยนะครับก็คือตัว pterostilbene pterostilbene ตัวนี้เนี่ยครับท่านต้องไปหาเอาเองนะครับผมจะไม่บอกยี่ห้ออะไรทั้งสิ้นนะฮะก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งมันราคาถูกเมื่อเทียบกับ resveratrol แต่ว่ามันได้ผลประมาณเดียวกันเลยนะครับแต่ปัญหาคือไม่ค่อยมีคนพูดถึงผมคิดว่าน่าจะเป็นการเรื่องของการโฆษณาอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าไม่ค่อยมีคนโฆษณาเขาเลยไม่รู้กันนะครับแต่ว่าผลของมันคล้ายๆกันเลยนะครับ pterostilbene PTER นะครับเทอโรมันขึ้นต้นด้วยตัว P ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับ PTEROSTILBENE นะครับ pterostilbene อีกตัวหนึ่งก็คือที่มันคล้ายกับ NMN หรือ NAD เนี่ยคือ NR นะครับ nicotinamide riboside นะครับพวกนี้ราคาก็ถูกกว่าราคาถูกกว่านะครับก็จะใช้ก็ใช้ได้นะฮะก็ลองไปดูแล้วกันนะครับแต่พวก NMN NR NAD พวกนี้สารตั้งต้นมันก็คือวิตามินไนอาซินวิตามิน B ของเรานี่แหละครับนะแต่การกินวิตามิน B เข้าไปเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยทำให้สารพวกนี้มันเยอะขึ้นในร่างกายจนกระทั่งช่วยเรื่องของความจำนะครับดังนั้นการกินวิตามิน B มันไม่ได้ทำให้เป็นแบบนั้นท่านต้องไปกินในตัวพวกนี้ที่อาจจะพอช่วยได้เท่านั้นเองอาจจะไม่ได้แปลว่ามันช่วยได้เพราะว่าเราไม่มีข้อมูลที่จะกล่าวได้แบบนั้นนะครับนี้บอกเรื่องพวกนี้ไว้ก่อนแล้วก็บางคนบอกว่าอาหารเสริมกลุ่มที่มันยืดทีโลเมียร์ของเราให้มันยาวขึ้นเนี่ยมันจะช่วยชะลอความแก่ช่วยชะลอความเสื่อมของสมองได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับไม่ได้นะยาต่างๆอาหารเสริมต่างๆที่มันทำให้เทโลเมียร์ของเรายืดมาได้เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยงานวิจัยมันแย่มากเลยผมค่อนข้างผิดหวังหลายๆทีเลยคือมีคนเอายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มาบอกว่ามีงานวิจัยให้ผมให้การันตีผมก็ตามไปอ่านงานวิจัยเขียนไม่ดีเลยครับนะดังนั้นสำหรับผมตอนนี้อาหารเสริมอะไรที่มันยืดเทโลเมียร์ได้เนี่ยแล้วก็โฆษณาว่ามันยืดเทโลเมียร์น่ะผมจะยังไม่เชื่อไว้ก่อนเพราะว่างานวิจัยที่เขาให้มาแต่ละตัวมันไม่มีตัวไหนดีเลยนะครับตอนนี้จำไว้เลยนะครับส่วนคนที่ไม่รู้ว่าเทโลเมียร์คืออะไรเทโลเมียร์มันก็คือเป็นคล้ายๆกับตัวที่ป้องกันไม่ให้โครโมโซมของเราเนี่ยหรือ DNA ของเราเนี่ยมันแตกสลายนะครับคล้ายๆกับว่าถ้าเราดูที่เชือกรองเท้าของเราอะตรงปลายเชือกรองเท้าของเรามันจะมีพลาสติกหุ้มไว้อันหนึ่งเพื่อไม่ให้ไอตัวเชือกรองเท้าของเรามันแตกออกมาถูกไหมครับถ้าเราแกะไอตรงนี้ออกเนี่ยเชือกรองเท้ามันก็ยุ่ยออกมาได้นะครับเทโลเมียร์เนี่ยก็คือไอปลอกตรงนี้ที่มันหุ้มตรงปลายของเชือกรองเท้าเรานั่นแหละนะครับมันทำหน้าที่อย่างเดียวกันเลยนะครับแล้วเวลาเซลล์ของเราเนี่ยแบ่งตัวเรื่อยๆไอ้ปลอกเนี่ยเทโลเมียร์ตัวนี้มันจะสร้างลงจนมันเสื่อมไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันก็เสียนะครับพอมันเสียเสร็จปุ๊บเราก็จะมีความแก่ของเซลล์มันก็จะตายได้ดังนั้นก็มีความคิดว่าถ้าเราไปยืดไอ้เทโลเมียร์ตัวนี้ได้เนี่ยนะครับมันน่าจะทำให้เซลล์ของเราไม่ตายไม่แก่ไม่เสื่อมนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยยาที่มันทำได้แบบนั้นเนี่ยยังค่อนข้างน่าผิดหวังอยู่นะครับในทางการแพทย์มียาที่ทำแบบนั้นได้ไหมคำตอบคือมีครับแต่มันมีข้อเสียมีผลเสียค่อนข้างเยอะๆนะฮะยาที่ว่าก็คือดานาซอลนะครับเป็นยาที่เป็นฮอร์โมนเพศชายนะฮะเราจะไม่ใช้จนกว่าเรารู้สึกว่าคนนี้มีปัญหามากๆเลยเกี่ยวข้องกับเทโลเมียร์เช่นกระดูกไขกระดูกมันฝ่อนะครับไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดเกล็ดเลือดได้นะครับ
มีผิวหนังที่ปกติเยอะๆนะครับมีโรคอะไรเงี้ยเยอะๆหรือว่าต้องให้เลือดบ่อยๆเราอาจจะให้ดานาซอลได้แต่ในคนทั่วไปเราไม่ให้เพราะว่าข้อเสียของมันเยอะกว่าข้อดีนะครับกินไปไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นนะฮะอ่านี้ก็เราข้ามไปจนถึงบอกว่าเรื่องของวิตามินอาหารเสริมที่คนหลายๆคนชอบถามนะครับจะกินก็ได้นะครับของพวกนี้คือข้อเสียของมันอย่างเดียวที่จะชัดก็คือมันแพงแล้วก็ผลของมันเนี่ยไม่แน่นอนนะครับแต่ถ้าท่านคิดว่ามันคุ้มค่าเราเป็นคนที่รวยมากเราเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเราอยากจะกินไม่มีปัญหากินไปเถอะครับมันไม่ค่อยมีข้อเสียอะไรนะไม่ได้น่ากลัวแบบนั้นนะเอ่อขอบคุณที่เลี้ยงขนมด้วยนะครับอืม ยาจิตเวชบางตัวทำให้ง่วงนอนถ้าเกิดคนไข้มีสมองเสื่อมอยู่แล้วจะเร่งให้เสื่อมเพิ่มขึ้นหรือเปล่ามีความเสื่อมได้ครับแต่ถ้ายาจิตเวชมันจำเป็นท่านก็ต้องจำเป็นต้องกินนะครับอย่างที่บอกคนที่มีปัญหาเรื่องของความจำเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเราต้องมาดูยาว่ายายังจำเป็นอยู่หรือเปล่าถ้าจำเป็นก็ต้องกินนะฮะตรงเนี้ยสำคัญมากเพราะว่าหลายคนเวลาเจอยาแล้วไม่อยากกินเพราะว่ากลัวตับกลัวไตกลัวสมองเสื่อมแต่ถ้าท่านไม่กินแล้วท่านหยุดไปเนี่ยไอ้โรคที่ท่านจำเป็นต้องใช้ยามันกำเริบขึ้นมาเช่น ถ้ายาจิตเวชแล้วท่านไม่กินยาตัวเนี้ยบางคนอาจจะเพี้ยนบ้าขึ้นมาเลยก็ได้นะเห็นผีทำร้ายคนหลอนนะฮะถ้าไม่กินนะครับนั้นการที่ปล่อยให้คนไข้เป็นแบบนั้นน่ะความเสี่ยงมันมากกว่าความจำของเขาที่มันเสียไปอีกนะครับถูกไหมครับนั้นเราไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราต้องหยุดนะครับเพราะอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกยาทุกตัวมีข้อดีข้อเสียถ้าข้อดีมากกว่าข้อเสียแปลว่ามันก็มีข้อเสียอยู่ดีแต่ท่านต้องกินนะแบบนี้เลยนะครับ เอ่อคนที่ออกรายการจำตัวเลขเป็นพันตัวภายในไม่กี่นาทีความเป็นจริงสามารถทำอย่างนั้นได้หรือเปล่าทำได้ในคนที่เขาฝึกนะครับแล้วก็บางคนเขาดีเขาเป็นของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเราก็ไปสู้เขาไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าจะหัดจริงๆก็บางคนก็หัดได้เหมือนกันนะครับนี่มีคนถามมาอีกแล้ว Grape Seed Extract ช่วยเรื่อง Alzheimer ได้ไหมครับไม่ได้ครับอย่างที่บอกไม่มีตัวไหนช่วยได้เลยนะครับไม่มีตัวไหนช่วยได้ที่แบบสามารถยืนยันว่าไอ้ตัวเนี้ยมันช่วยเรื่องสมองเสื่อมได้แน่ๆไม่มีนะครับ ดังนั้นถ้าท่านที่ไปกินของพวกเนี้ยโดยหวังว่าความจำของเราจะไม่เสื่อมแล้วมันจะดีขึ้นต้องบอกว่าน่าจะต้องผิดหวังนะครับอาจจะเสียตังค์ฟรีๆแต่ถ้าท่านมีตังค์ให้เสียและคิดว่าเฮ้ยมันช่วยทางด้านจิตใจน่ะกินเถอะกินเลยครับไม่มีปัญหาของพวกนี้ไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสามารถกินได้นะครับเอ่อ โรคหลอดเลือดสมองนะครับ90ปีแล้วเป็นโรคหลอดเลือดสมองปัจจุบันมีอาการสมองฝ่อนะครับฝ่อตามอายุพฤติกรรมชอบออกนอกบ้านนะครับถอดแพมเพิร์สปัสสาวะเรี่ยวราดไม่มียารักษานะครับบอกเลยอันนี้ต้องเรียนตรงๆมันของพวกเนี้ยถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นเลยนะมันจะไม่มียารักษาอะไรจะมียาที่ทำให้พฤติกรรมของเขาสงบลงมีนะครับตรงนี้ต้องพาไปหาหมอนะครับบางทีเราจะให้กินยาบางตัวเช่นQuetiapine พวกนี้นะครับที่ทำให้เขาสงบลงได้นะครับ ก็สามารถที่จะพอช่วยได้ในบางกรณีนะฮะแต่ไม่ได้ทำให้เขาเอ่อสงบไปตลอดนะครับดังนั้นของพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากังวลนะฮะเอ่อนอกเหนือตรงนั้นก็ที่เหลือรู้สึกว่าจะถามเรื่องอื่นเสียมากกว่าวันนี้เราจะเน้นเรื่องของสมองนะครับเราจะไม่เน้นเรื่องโรคอื่นๆสักเท่าไรนะครับ แล้วจริงๆโรคอื่นๆเนี่ยผมก็เคยทำคลิปไว้หมดแล้วนะครับคือหลายคนเนี่ยอ่าถ้าสงสัยอะไรนะครับให้พิมพ์คีย์เวิร์ดที่ท่านสงสัยแล้วก็ตามด้วยชื่อผมมันก็จะขึ้นคลิปที่ผมเคยทำไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นโรคไตโรคตับโรคอะไรแล้วแต่เดี๋ยวผมทำไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับงั้นถ้าท่านไปฟังดูฟังให้ละเอียดแล้วเดี๋ยวท่านจะได้คำตอบเสียเองหลายๆคนเนี่ยจะถามมาตั้งแต่ก่อนจะไปฟังคลิปนะครับหรือเห็นหัวข้อคลิปปุ๊บก็ไปฟังไปโพสต์ตรงนั้นเลยผมก็จะบอกว่าท่านฟังก่อน แล้วค่อยถามผมจะรู้ด้วยว่าคนไหนฟังเสร็จแล้วถามนะฮะเพราะว่ามันจะรู้เลยว่าอ๋อคนนี้เขาเข้าใจเขาได้ฟังเขาได้เห็นตรงนั้นจริงหรือเปล่านะครับดังนั้นควรจะฟังให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยถามทีเดียวนะฮะถึงจะดีนะผมจะไม่ให้ทางลัดแก่ท่านว่าตอบให้เลยโดยที่ไม่ให้ท่านไปฟังนะครับท่านต้องไปฟังก่อนนะนอกเหนือจากนี้บางทีเนี่ยเวลาที่เราฟังแล้วเราจะได้ความรู้ด้านอื่นเสริมเข้าไปด้วยทำให้องค์ความรู้ของเรามันครบนะฮะ บางคนรู้แค่ปวดก็กินยาแก้ปวดแต่ถ้าไม่รู้ว่าท่านปวดยังไงปวดเพราะอะไรทำไมถึงปวดแล้วมันมีคำถามอะไรบ้างที่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ย
อ๋อที่ถ้ารู้แบบนี้นะเราจะสามารถบอกได้ว่าทำไมมันถึงปวดต่อไปใครเป็นแบบนี้เราก็ช่วยเขาได้อย่างงี้ก็ต้องได้ความรู้ที่มันครบๆหน่อยนะครับกับอีกประเภทหนึ่งคือชอบถามเพราะว่าต้องการความมั่นใจไอ้อย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยตอบเท่าไรนะบางทีผมตอบว่าใช่ครับแล้วก็จะถามว่าใช่จริงๆเหรอครับก็ก็ย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ก็ได้ครับเพราะว่าใช่นะครับเราจะไม่ยืนยันให้ท่านเราจะกดไลก์ไว้อย่างเดียวแล้วท่านก็ต้องไปคิดเอาเองเพราะว่าผมตอบครั้งเดียวแล้วใช่ก็คือจบเลยนะครับ ถ้าคนไหนดูแล้วมาขอความมั่นใจขอความอะไรเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยตอบนะต้องบอกไว้เลยนะเพราะว่าเราครั้งเดียวจบนะดีที่สุดอืมมีคนที่ลองวิธีอื่นเช่นใช้มือ2มือเขียนภาษาจีนนะครับทำ IF หรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ Brain Gym สมอง2ด้านก็เป็นวิธีที่มันดีนะครับคือสมองของเราเนี่ยมันมีความฉลาดความเก่งอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยมันมีการสื่อสารถึงกันและกันนะครับยิ่งการสื่อสารของเซลล์เนี่ยมันแน่นหนาขึ้นเท่าไหร่เนี่ยความจำของเราความสามารถของเราเนี่ยมันยังสามารถคงไว้ได้เท่านั้นนะครับเรามีการศึกษามาช้านานแล้วนะครับว่าคนไหนที่มีการศึกษาสูงมากๆนะครับจะสมองเสื่อมยากกว่าในคนที่การศึกษาน้อยกว่าเพราะว่าคนพวกนี้เขาคิดอยู่ตลอดเวลาทำให้เซลล์ของสมองของเขาเนี่ยแต่ละส่วนมีการเชื่อมโยงกันเยอะแล้วเครือข่ายที่เชื่อมโยงมันหนาแน่นแล้วก็มีความแข็งแรงมากๆนะครับ ความจำพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่ไอ้โครงข่ายพวกนี้แหละครับถ้าโครงข่ายมันอ่อนแอมีอะไรไปเกิดขึ้นกับมันนิดหน่อยเนี่ยความจำเราก็หายไปเลยนะครับแต่ถ้ามันแน่นหนาเนี่ยมันก็จะดีดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยแล้วเราต้องทำยังไงให้ความจำของเรามันไม่เสื่อมหรืออย่างน้อยถ้ามันเสื่อมก็ให้มันเสื่อมยากที่สุดให้มันดีที่สุดเลยนะครับยังไงบ้างข้อแรกการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะอันนี้สำคัญสุดๆคนไหนที่พักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ มันก็จะมีปัญหาได้ แล้วพักผ่อนแค่ไหนถึงเรียกว่าเพียงพอตรงนี้ก็สำคัญอีกเหมือนกันนะครับการนอนเนี่ยถ้าเรานอน7ชั่วโมงถึง9ชั่วโมงเนี่ยกำลังดีนะครับกำลังดี ถ้านอนมากไปมีปัญหากับสมองเหมือนกันนะครับเช่นคนที่นอนเกิน10ชั่วโมงต่อวันพวกเนี้ยเราเจอว่าสมองเขาก็ยิ่งแย่กว่าคนที่เขานอนน้อยกว่านั้นนะครับถ้าเรานอนน้อยทุกวันเช่น4ชั่วโมง6ชั่วโมงทุกวันเนี่ยก็มีปัญหากับสมองอยู่ดีนะครับเฉลี่ยทั่วๆไปเนี่ยประมาณสัก7ชั่วโมงกำลังดี และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเรานอนเสร็จปุ๊บแล้วเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราต้องสดชื่นนะครับไม่ใช่ตื่นขึ้นมาแล้วงัวเงียปวดหัวนะครับวันๆก็ไม่มีสมาธิกำลังอะไรจะทำอะไรก็ไม่มีพวกนี้ถือว่าการพักผ่อนของเราเนี่ยมันมีปัญหาแล้วเราอาจจะต้องไปตรวจการนอนหลับว่าเฮ้ยเรานอนแล้วหยุดหายใจในขณะหลับไหมเพราะว่าถ้าเราหยุดหายใจขณะหลับมันก็นอนหลับไม่สนิทนะฮะนอนหลับไม่สนิทสมองเราก็โดนรบกวนจากการที่เรานอนหลับไม่สนิทอากาศที่ได้เข้าไปก็ไม่เพียงพอสมองก็ขาดออกซิเจนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยความจำมีปัญหาได้นะครับดังนั้นถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเราก็นอน7ชั่วโมง8ชั่วโมงแล้วทำไมมันยังไม่รู้สึกว่าเรานอนพออยู่นะพวกเนี้ยพาไปตรวจเลยครับนะยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยนะครับเราเจอว่ามีการหยุดหายใจในขณะหลับมากขึ้นกว่าคนอายุน้อยนะครับคนอายุน้อยสมัยวัยรุ่นอะไรพวกเนี้ยต่อให้มันมีความต่อให้มีการหยุดหายใจในขณะหลับนะบางคนไม่รู้สึกอะไรเลยแต่พอโตขึ้นอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันเริ่มรู้สึกแล้วมันเริ่มเป็นมากขึ้น ถ้าท่านไม่ไปตรวจรักษาแทนที่จะได้แก้ไขพวกนี้มันก็ไม่ได้แก้ไขนะครับก็ต้องไปตรวจการนอนหลับนอนให้เพียงพอนะฮะเรื่องของความเครียดอันนี้เหมือนกันยิ่งเครียดมากยิ่งเป็นมากนะครับยิ่งเครียดมากยิ่งความจำยิ่งมีปัญหานะครับจะวนอยู่กับเรื่องเก่าๆอะไรเงี้ยนะฮะก็มีปัญหาได้ต่อมาอะไรที่สำคัญอีกนะครับการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเนี่ยเน้นเลยครับมันรักษาได้แทบจะทุกโรคป้องกันได้ทุกอย่างนะครับหลายคนเวลาเป็นอะไรขึ้นมาเป็นโรคอะไรขึ้นมาสิ่งแรกที่ถามคำถามผมเลยนะครับคือจะกินอะไรดีต้องกินอะไรมันไม่ต้องกินครับมันต้องหยุดกินก่อนเลยนะครับมันต้องไปเน้นอย่างอื่นนะแล้วการออกกำลังกายนี่มันทำได้ทุกอย่างแหละมันทำอะไรได้บ้างถ้าเราออกกำลังกายสม่ำเสมอทุกๆวันอย่างน้อยก็วันละ5 ครั้งอย่างเงี้ยนะครับ ครั้งหนึ่งก็ครึ่งชั่วโมงนะครับต่อเนื่องพวกคาร์ดีโอพวกนี้ต่อเนื่องกันนะฮะมันช่วยเรื่องของความดันเบาหวานไขมันสมองกล้ามเนื้อกระดูกหัวใจทุกอย่างนะครับทุกอย่างเลยแล้วมันเป็นอะไรที่ทุกคนทำได้เพียงแต่ว่าทุกคนไม่ทำเท่านั้นเองนะครับแล้วเรื่องนี้มันไม่มียาอะไรมาทดแทนได้ท่านต้องไปออกกำลังกายเอาเองมันถึงจะช่วยได้นะครับ แต่ในเรื่องของการออกกำลังกายผมก็จะเสริมให้นิดหนึ่งแล้วกันว่ามันมีวิธีที่ทำให้มันดีมากขึ้นกว่าปกตินะครับ
คนที่ตามคลิปของผมเนี่ยจะรู้จักซาวน่าเทอราปีแล้วก็โคลเทอราปีเหมือนกันซาวน่าเทอราปีก็คือว่าเราเข้าไปในซาวน่าที่ร้อนๆเนี่ยนะครับมันจะทำหน้าที่คล้ายกับการเอ็กซ์ไซส์แล้วจะได้ผลเหมือนกับการเอ็กซ์ไซส์ด้วยถ้าคนไหนที่เอ็กซ์ไซส์ไม่ได้เข้าไปนั่งอยู่ในซาวน่าเฉยๆเนี่ยสัก20นาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ช่วยได้นะครับความร้อนก็เอาเท่าที่เราทนไหวเท่านั้นเองนะครับก็ช่วยเหมือนกับการเอ็กซ์ไซส์ได้เหมือนกันการไปแช่น้ำเย็นไอซ์แบธพวกนี้ก็ช่วยเรื่องของพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนอยากจะได้ครบทุกอย่างเลยเอามาให้หมดทุกอย่างคือออกกำลังกายเสร็จเราไปแช่ซาวน่าอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นโดยทั่วไปเขาเจอว่าถ้าเราใช้ซาวน่าอย่างน้อย5วันต่อสัปดาห์เนี่ยนะครับผลทางด้านของกล้ามเนื้อฝ่อเรื่องของอะไรพวกนี้มันจะลดลงนะครับท่านก็อาจจะลองทำแบบนั้นดูก็ได้ถ้าท่านมีเวลานะครับแต่มันทำได้ยากเหมือนกันนะแล้วก็การที่ไปเจอความร้อนที่ประเทศไทยที่เดินไปเดินมาอันนั้นไม่ถือว่าเป็นซาวน่าเพราะมันร้อนไม่พอนะครับไม่เกี่ยวกันต้องเป็นซาวน่าหรือไม่ใช่นั้นก็ต้องเป็นห้องสตรีมนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งหรือคนจะไปแช่น้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับออนเซ็นก็ได้หมดอะไรที่มันร้อนได้ทุกอย่างยกเว้นว่าเราไปเดินตากแดดอันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกันนะครับอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมเคยเล่าไปคร่าวๆแล้วแต่ว่าไม่รู้มีใครจำได้หรือเปล่าคือการใช้ fish oil นะครับ fish oil นี้เป็นผลทางด้านของกล้ามเนื้อก่อนนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับความทรงจำนะครับแต่ว่ามันช่วยได้บ้างเรื่องของกล้ามเนื้อคือคนไหนที่มีปัญหาทำให้ออกกำลังกายไม่ได้เช่นการบาดเจ็บอยู่ๆไปเกิดอุบัติเหตุแล้วสมมุติว่ากล้ามเนื้อแขนแล้วกันมันมันเคลื่อนไหวไม่ได้กระดูกหักต้องใส่เฝือกไว้เงี้ยแล้วเราไม่อยากให้กล้ามเนื้อมันฝ่อไปการเข้าซาวน่าแล้วก็การทาน fish oil ขนาดสูงเนี่ยอาจจะพอช่วยได้นะครับเรื่องของซาวน่าเนี่ยช่วยได้จริงๆแต่ว่าเรื่องของ fish oil เนี่ยมีงานวิจัยแค่เบื้องต้นเท่านั้นออกมามันอาจจะได้หรือไม่ได้ผลก็ได้นะครับแต่ขนาดที่ท่านกิน fish oil เนี่ยมันต้องสูงหน่อยคือ5 กรัมนะโดยทั่วไปเราใช้ fish oil ในการรักษาโรคไตรกลีเซอไรด์สูงโดยกินประมาณสัก4 กรัมนะครับ2-4 กรัมแต่ว่าเนี่ยเราต้องกิน5 กรัมแล้วกิน5 กรัมหรือ5 กรัมสูงเกิน5 กรัมเนี่ยบางคนมีอาการท้องอืดขึ้นไส้อาเจียนได้ก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยนะครับแต่ว่าพอช่วยได้ Fish Oil ยังอาจจะมีคนเอาไปใช้กินเพื่อแก้ไขตาแห้งอย่างหนึ่งอันนี้ก็จะพอช่วยได้เหมือนกันแล้วก็กินสักประมาณ2 กรัมก็พอถ้าตาแห้งกรัมเดียว2 กรัมก็อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องกล้ามเนื้อจริงๆเนี่ยอาจจะต้อง5 กรัมขึ้นไปนะครับนี่เล่าคร่าวๆ side track ไปนิดหนึ่งนะงั้นออกกำลังกายซาวน่าอะไรพวกนี้อาจจะพอช่วยได้นะครับ Fish Oil อาจจะพอช่วยได้นะการนอนหลับเมื่อกี้บอกไปแล้วต่อมาเรื่องของอาหารการกินแน่นอนว่าทุกคนต้องสนใจอ่ะคือผมเคยคิดหลายๆครั้งนะว่าจะทำเรื่องของเออเคยมีคนบอกว่าอาหารเหล่านี้ทำให้เป็นอันตรายอาหารที่เป็นอันตรายต่อปอด5อาหารที่เป็นอันตรายต่อตับ5อาหารที่แก้ไขเรื่องของไขมันพอกตับคืออาหารต่างๆพวกเนี้ยหรือมันต้องกินอะไรเวลาเป็นโรคพวกนี้โรคนี้ห้ามกินโรคนี้ห้ามกินนี้ผมรู้สึกว่าสำหรับตัวผมนะครับมันไร้สาระมากเลย มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่ทำให้เป็นแบบนั้นนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าอาหารอะไรที่มันไม่ดีเช่นกินของมันมากไปของทอดมากไปนะครับหรือของที่มันมีการปรุงเยอะๆนะครับมันไม่ดีทั้งนั้นแหละครับแต่ของที่มันดีทุกคนก็รู้อยู่แล้วผักผลไม้มันดีอยู่แล้วนะครับถูกไหมครับกินผักเยอะๆไม่ต้องกินอาหารให้มันเยอะจนเกินไปลดคาร์โบไฮเดรตลดหวานทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็ใช้อย่างนี้ได้ตลอดนะเพียงแต่ว่า เราเนี่ยไม่สามารถกินของอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันดีได้ตลอดเวลาจะให้ผมกินผักตลอดทั้งเวลานะครับโดยไม่กินเนื้อเลยไม่กินอาหารไม่กินขนมเลยผมก็รู้สึกมันสุดโต่งจนเกินไปแล้วปัญหาของการทำแบบนี้พอมันสุดโต่งจนเกินไปสุดท้ายเนี่ยมันจะโยโย่จะรีบาวคือไม่ไหวแล้ววันนี้ต้องไปกินขนมแล้วมันก็ซัดเปี้ยงเข้าไปกินขนมกินเยอะๆๆๆไปเลยแล้วมันก็ค้างอย่างนั้นไปเยอะๆสุดท้ายก็จะอ้วนเหมือนเดิมนะครับจะมีปัญหาต่อร่างกายเหมือนเดิมดังนั้นวิธีก็คือทานให้มันสมดุลครับท่านทานขนมได้บ้างนะครับไม่ต้อง ตึงกับตัวเองจนเกินไปทานขนมบ้างแต่รู้ว่าเน้นผักหน่อยละกันมีเนื้อเข้าไปบ้างเสริมสร้างโปรตีนให้กับร่างกายนะครับคือการทานทุกอย่างให้มันสมดุลน่ะสมดุลจริงๆนะครับไม่ใช่สมดุลแบบบางคนขอกินบอกว่าเรากินสมดุลแต่เรากินแบบกินแต่เนื้อสัตว์เข้าไปเยอะๆอย่างเงี้ยกินแต่มันๆเข้าไปอันนี้ก็ไม่ดีไม่สมดุลแล้วครับนะก็ต้องดูเรื่องของความสมดุลด้วยนะครับอาหารสมดุลเนี่ยมันดียังไง ข้อแรกมันเฉลี่ยเรื่องของคุณค่าทางโภชนาการเฉลี่ยเราจะได้ครบทุกอย่างข้อที่2มันกระจายความเสี่ยงเรื่องของสารเจือปนปนเปื้อนต้องบอกอย่างนี้ครับอาหารทุกอย่างที่เรากินในโลกนี้ตอนนี้มันมีสารปนเปื้อนหมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นไมโครพลาสติกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลหะหนักต่างๆนะครับ
อาอาหารทะเลก็มีโลหะหนักมีปลอดมีอะไรพวกเนี้ยนะครับเจือปนหมดทุกอย่างมีหมดเลยนะครับถ้าเราเป็นคนที่เลือกกินอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งท่านก็จะได้สิ่งเจือปนอย่างนั้นน่ะเยอะขึ้นๆๆเรื่อยๆเช่นถ้าท่านกินแต่ปลาทุกวันนะวันๆกินแต่ปลาท่านได้สารปลอดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเกิดอะไรครับเกิดโรคมินามาตะเส้นประสาทมีปัญหาอีกไตก็พังนะครับปวดตามร่างกายเออนะครับแต่ถ้าท่านเฉลี่ยเดี๋ยวกินปลาบ้างเดี๋ยวเนื้อบ้างเดี๋ยวผักเดี๋ยวโน่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวคาร์โบไฮเดรตบ้างไอ้ของพวกเนี้ยมันเข้าไปในร่างกายของท่านก็จริงนะครับแต่มันเข้าไปนิดเดียวแล้วร่างกายของท่านก็ขับมันออกมาได้ไม่มีปัญหาดังนั้นการที่เรากินให้สมดุลให้เฉลี่ยแบบเนี้ยนะครับมันได้คุณค่าเพียงพอและมันก็สามารถลดปัจจัยเสี่ยงที่เกิดจากสิ่งปนเปื้อนได้โดยที่ท่านไม่ต้องไปตรวจเช็กแล้วไม่ต้องไปคอยกังวลว่าสิ่งที่ท่านกินมันมีอะไรปนเปื้อนบ้างนะครับอย่างผมไม่เคยตรวจเลยว่าเอ๊ะ ผมจะประหลอดเกินหรือเปล่าแคดเมียมสูงไหมนะครับหรือมีสารอะไรเยอะแยะเกินหรือเปล่าไอ้ปลาที่นี่มันมาจากไหนผมไม่สนใจผมก็กินมันเข้าไปได้นะครับแต่ผมเฉลี่ยเท่านั้นเองทำให้เราไม่ต้องใช้ชีวิตให้มันลำบากเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยถ้าดูใน Social Media นะครับก็จะมีคนมาบอกว่าอาหารนั่นก็ห้ามกินไส้กรอกก็ห้ามกินเนื้อแดงห้ามกินดินเดี๋ยวมันมีดินประสิวนะครับอันนั้นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้แล้วก็มีคนออกมาบอกว่าเฮ้ยอาหารไอ้นี่นะมันทำลายสมองอาหารไอ้นี่ทำลายปอดนี่ทำลายหัวใจคือแบบสำหรับผมนะมันใช้ชีวิตยากอะถ้าแบบนั้นน่ะนะใช้ชีวิตยากตึงแล้วมันก็ไม่น่าจะดีสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าการเฉลี่ยให้มันเข้าให้มันเท่าๆกันเนี่ยจะดีสุดนะครับนั้นอันเนี้ยก็ใช้ได้ในกรณีของเรื่องของความจำเสื่อมเหมือนกันการที่เรากินให้สมดุลเนี่ยดีที่สุดเราก็จะไม่ขาดวิตามินอะไรสักอย่างเลยนะจะได้ครบๆนะครับ นั้นเรารู้ไปแล้วว่าเรื่องของการพักผ่อนการออกกำลังกายการทานอาหารให้สมดุลสำคัญนะต่อไปคือการสร้างโครงข่ายในสมองเมื่อกี้ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าส่วนต่างๆของสมองมีการคุยกันมีการสร้างโครงข่ายต่อกันถ้าโครงข่ายพวกนี้มันยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่าไหร่นะสมองเรามันยิ่งความจำดีขึ้นเท่านั้นอืมแล้วเราทำยังไงให้โครงข่ายพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องหมั่นเรียนรู้หมั่นทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดนะครับเช่นอะไรถ้าเราถนัดมือขวาเราก็หัดใช้มือซ้ายเยอะๆเราใช้มือซ้ายทำอะไรอะครับก็อาจจะง่ายๆก่อนนะใช้มือซ้ายแปรงฟันอย่างเงี้ยครับถ้าเราใช้มือขวาแปรงฟันทุกวันเราก็ลองเปลี่ยนไปใช้มือซ้ายแปรงฟันเอาเวลาที่เราไม่ต้องรีบเช่นแบบถ้าเราต้องรีบไปทำงานอย่างเงี้ยงั้นใช้มือขวาไปเถอะแต่พอเรากลับมาบ้านแล้วตอนก่อนนอนอะเราลองเอามือซ้ายแปรงฟันดูนะครับ เราติดกระดุมเราเคยใช้มือขวาเป็นหลักในการติดเราลองเอามือซ้ายเป็นมือหลักในการติดอย่างนี้บ้างนะครับทำให้มือซ้ายมันได้ใช้เยอะมากขึ้นนะครับเป็นการสร้างโครงข่ายของสมองเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งอ่าหรือการวาดรูปนะครับการใช้ความคิดสร้างสรรค์การวาดรูปการคิดเล็กๆน้อยๆเช่นว่าถ้าเราดูเราคิดเลขเล่น Sudoku แบบง่ายๆอย่างเงี้ยครับบวกเลขง่ายๆไม่ต้องเอาเป็นเลขแคลคูลัสตรีโกณมิติอะไรยากๆไม่ต้องใช้เอาเลขง่ายๆนะบวกตัวเลขหรือเราไปเห็นป้ายทะเบียนรถแล้วเราเอาเลขมันบวกกันแล้วได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยทำบ่อยๆแค่นี้มันก็เป็นการใช้สมองเพิ่มโครงข่ายในสมองให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับอันนี้ง่ายมากเลยใครๆก็ทำได้เจอป้ายทะเบียนรถที่ไหนก็ทำหรืออ่านหนังสือพิมพ์อ่าน social แล้วมีตัวเลขแล้วก็จับมันบวกกันแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆเลยก็สร้างโครงข่ายในสมองการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะฮะเช่นการเล่นดนตรีนะครับทำให้สมองสองข้างมันสัมพันธ์กันนะฮะเพราะเล่นดนตรีอย่างเปียโนก็ต้องสองมือใช่ไหมครับ กีตาร์ไวโอลินอย่างเงี้ยต้อง2มือนะเราก็เป็นการใช้ทั้ง2ข้างให้มันมีโครงข่ายสมองที่ดีขึ้นนะครับตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยอยู่เรื่อยเหมือนกับเราเป็นเด็กตลอดเวลาเนี่ยสมองเรามันก็เด็กตลอดเวลานั่นแหละครับนะแต่เป็นเด็กที่มีภูมิปัญญาเด็กที่สามารถควบคุมตัวเองได้เด็กที่มันเก่งแล้วนะครับเราก็ทำอย่างงี้ไปเรื่อยๆนะมันก็จะทำให้เรามีอะไรทำตลอดชีวิตต่อมาสิ่งที่สำคัญก็คือปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง อันเนี้ยสุดยอดสำคัญเลย เมื่อไหร่ที่มนุษย์เราเนี่ยไม่มีการพูดคุยกับคนอื่นนะเราอยู่ของเราโดดเดี่ยวเก็บตัวอยู่ของเราคนเดียวนะครับพวกนี้ความจำเสื่อมง่ายมากเลยส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวของคนไข้เองด้วยที่เขาไม่อยากจะทำอะไรเขากลัวเขาอายเขาไปข้างนอกแล้วมันมีปัญหาแต่อีกส่วนหนึ่งนะคือครอบครัวด้วยทำไมครับครอบครัวกลัวว่าเดี๋ยวเขาออกไปข้างนอกเขาไปทำขายหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวไปฉี่แตกข้างนอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปพูดไปบ่นอะไรข้างนอกแล้วก็เก็บเขาไว้กับบ้านเก็บเขาไว้กับบ้านเขาจะแย่ลงไปเรื่อยๆครับ นะเราต้องให้เขาไปเจอไปคุยไปอะไรทุกอย่างนะครับให้คุยกับเด็กให้อะไรเงี้ยนะหรือการมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมไปเจอไปเดินเที่ยวบ้างไปเจอต้นไม้ใบหญ้าบ้างเล่นสัตว์
เล่นกับหมากับแมวบ้างพวกนี้การที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมกับสัตว์กับอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นกับคนอย่างเดียวนะครับก็ทำให้เขามีการเคลื่อนไหวมีการใช้โครงข่ายสมองความจำของเขาก็จะดีขึ้นได้ครับหรือบางคนอ่านหนังสือได้ให้อ่านเลยครับไม่ใช่อ่านอยู่ในหัวนะครับอ่านออกเสียงออกมาเลยนะครับเรามันเล่มหนึ่งหรือจะอ่านใน iPad หรืออะไรก็แล้วแต่อ่านออกเสียงมามันช่วยอะไรมันช่วยทางด้านของการมองตาสัมผัสการแปลผลในสมองการพูดมันออกมาเป็นคำทั้งหมดเนี่ยมันเป็นโครงข่ายหมดเลยนะครับถ้าเราทำมันบ่อยๆพูดอ่านอะไรบ่อยๆก็เป็นสิ่งที่ช่วยเรื่องของความจำได้ดังนั้นเรื่องพวกนี้ทุกคนมันทำได้หมดไม่ต้องเสียเงินอะไรสักอย่างเลยนะครับไม่ต้องไปหาอะไรมากินด้วยนะครับพวกนี้ก็คือช่วยได้หมดเลยนะฮะอันเรื่องของพวกเนี้ยที่แนะนำพักผ่อนเพียงพอนะครับออกกำลังกายทานอาหารให้สมดุลนะครับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการหัดใช้มือข้างที่ไม่ค่อยถนัดการมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมกับคนรอบข้างแล้วก็สัตว์เนี่ยพวกนี้เป็นสิ่งที่ควรทำแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรด้วยนะครับไม่ต้องมีเงินก็ทำได้นะบางคนบอกว่าเราจนไม่สามารถไปหา NAD มาฉีดได้ NR ก็กินไม่ได้ Psilocybin ขนาดมันราคาถูกแล้วมันก็ยังแพงอยู่ดีก็กินไม่ได้นะครับเราไม่รู้จะกินอะไรดีไม่ต้องกินครับทำแบบนี้มันก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรถามอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าคนไหนที่มีโรคประจำตัวนะครับเบาหวานความดันไขมันพวกนี้รักษาให้ดีนะครับโรคไตโรคอะไรพวกนี้รักษาให้ดีหมดเลยเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยความจำมันจะยิ่งเสื่อมนะครับจะเสื่อมเร็วขึ้นได้บางคนกลัวการกินยาแต่ถ้าท่านไม่กินยาแล้วคุมโรคพวกนี้ไม่ได้ก็อย่างที่บอกคือสมองเนี่ยมันต้องใช้เลือดเลี้ยงถ้าเส้นเลือดมีปัญหาจากเบาหวานความดันไขมันมันก็เสื่อมนะครับแล้วเสื่อมแล้วมันแก้ไม่ได้ครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะฮะคนที่ใช้ยาเสพติดดื่มเหล้าสูบบุหรี่พวกนี้อยู่แน่นอนว่าต้องงดนะครับสมัยหนุ่มๆสาวๆเนี่ยใช้ไปมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าพออายุเยอะเดี๋ยวท่านที่จะมาเสียใจเพราะว่าของพวกนี้ถ้ามันทำลายสมองแล้วทำลายเลยย้อนกลับไปก็แก้ไม่ได้นะครับแก้อะไรไม่ได้แล้วท่านก็จะมาโทษตัวท่านตอนอายุน้อยเนี่ยมันก็โทษไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมายังไงความจำท่านก็เสื่อมไปแล้วนะครับโอเคการเขียนภาษาจีนก็ช่วยเรื่องของความจำได้บ้างนะครับว่าภาพจินตนาการก็ดีนะครับถ้าเราปฏิสัมพันธ์แบบแชทคุยก็ได้ครับไม่มีปัญหาสามารถทำได้ขอบคุณที่เลี้ยงขนมด้วยนะครับทำทุกอย่างเช่นฝึกสมองบวกลบคูณหารออกกำลังกายทุกอย่างแล้วแต่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครจะเป็นอย่างไรครับไม่ดีครับของพวกนี้ต้องมีให้ครบนะแล้วต้องมีให้ครบทุกองค์ประกอบนะครับปฏิสัมพันธ์ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้จะแชทคุยกับใครก็ได้หรือถ้าเราไม่รู้จะคุยกับใครคุยกับ ChatGPT ก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้มันมีอะไรแชทบอทคุยกับเราได้แล้วเราไม่ต้องไปนั่งหาอะไรประหลาดๆมาคุยกับเราก็ได้นะหรือถ้าเราเล่นกับหมากับแมวการไปดูธรรมชาตินะครับก็ช่วยได้นะบางทีการพิจารณาธรรมชาติวิธีนี้ผมมี2วิธีแล้วกันที่เพิ่มให้หน่อยอาจจะยากสำหรับคนที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับแต่มันเป็นวิธีที่ใครก็ทำได้วิธีแรกคือการไปสัมผัสกับธรรมชาติผมสัมผัสยังไงผมไม่เดินไปในป่าแล้วก็จบกันไม่เดินเล่นเดินเที่ยวไปทะเลไปอะไรเงี้ยคือเราไปถึงสมมุติว่าเราไปอย่างในคลิปที่ผมพาเดินไปดูทะเลสาบเมื่อ3ปีก่อนนะครับผมก็จะไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ลองสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวดูเช่นว่าคลื่นน้ำตรงบริเวณนี้มันเป็นอย่างไรอุณหภูมิเป็นอย่างไรกลิ่นตรงนั้นมันเป็นแบบไหนมีปลาไหมใบไม้ที่กำลังร่วงหล่นลงมามันมีสีอะไรนะครับลงมากี่ใบแล้วต้นไม้ตรงนั้นมันมีเสียงแบบไหนลมพัดมาอย่างไรมีนกกี่ตัวมีห่านเดินไปมาห่านมันทำอะไรกันอยู่นะครับพื้นที่เราเหยียบลักษณะเป็นยังไงมีกรวดทรายขนาดไหนนะครับมีดอกไม้อยู่แถวนั้นไหมกลิ่นดินแยกเป็นกลิ่นดินกลิ่นใบไม้กลิ่นต้นไม้กลิ่นหอมจากอะไรพวกนี้นะครับคือเราพิจารณาหลายๆอย่างพวกนี้มันจะทำให้เราเหมือนกับมีปฏิสัมพันธ์กับคอนเน็กกับธรรมชาติได้นะครับผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันทำให้เราได้บริหารสมองได้บริหารสัมผัสของร่างกายต่างๆหลายๆอย่างด้วยนะครับแล้วมันก็ทำให้จิตใจเราสงบไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดเยอะไม่อะไรทั้งสิ้นปล่อยใจไปกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวกับสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราสัมผัสได้อย่างที่2การจินตนาการอย่างที่เมื่อกี้มีคนนึงบอกว่าใช้จินตนาการอะไรต่างๆผมเคยพูดหลายครั้งว่าผมเนี่ยมีห้องจินตนาการของตัวเองเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเก็บไว้คือดึงอะไรออกมาก็ได้นะครับเช่นผมอาจจะจินตนาการว่าตอนเด็กๆผมไป Legoland ที่เดนมาร์กผมไปแล้วผมก็รู้สึกมีความสนุกมากเลยไปดูคนเขาต่อ Lego มีคนนึงต่อเป็นรูปขาไก่แล้วเขาไปแข่งแล้วก็ชนะนะฮะเล่น Legoland แล้วก็มี
Lego Technic ซึ่งเราสามารถไปดูโรงงานของเขาได้มีไอติมอร่อยมากเลยไอติมของเดนมาร์กนะครับเราก็จะจำรสชาติของมันได้จำกลิ่นได้เราเดินไปบริเวณนี้เราคุยกับใครนะครับเรามีความสุขขนาดไหนนะครับเราก็จะสามารถมีห้องจินตนาการทำให้เราย้อนวัยกลับไปเป็นตอนที่เราเป็นเด็กสมองเราตอนที่โตแล้วเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปช่วงวัยเด็กชั่วคราวซึ่งมันเป็นวัยที่แบบมีความสุขดีตอนนั้นเราไปเที่ยวเราสนุกนะครับแล้วพอเหนือขั้นจินตนาการเข้าไปกว่านั้นอีกแล้วก็คือเราก็สร้างเหมือนกับบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าvirtual reality นะครับคือเราสร้างจินตนาการที่มันเป็นไปไม่ได้อะซ้อนเข้าไปในความเป็นจริงเช่นสำหรับผมสมมติไป Legoland ตอนนั้นผมก็ปกติคนก็เดินมาธรรมดาใช่ไหมผมก็ลองจินตนาการว่าถ้าเราต่อ Lego แล้วเข้าไปอยู่ใน Lego แล้วทำให้ Lego นั้นมันบินขึ้นไปได้ซึ่งจริงๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะมันจะเป็นยังไงบินไปบินมาสนุกแค่ไหนอย่างเงี้ยครับหรือเราสร้างดีไซน์อะไรขึ้นมาเองเราซื้อโรงงาน Lego แล้วเอาแบกกลับบ้านอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จินตนาการอะไรให้มันดูเกินเลยการปล่อยจินตนาการของตัวเองให้ไปอยู่กับสิ่งพวกนี้นะครับมันทำให้เราต้องคิดรายละเอียดซึ่งสำคัญมากตรงนี้สำคัญสุดๆเลยกับความจำถ้าท่านยิ่งสามารถหลับตาแล้วคิดรายละเอียดให้มันละเอียดมากเท่าไหร่ว่าเลโก้ตรงนี้สีอะไรกลิ่นมันเป็นแบบไหนมีใครเดินผ่านลมตรงบริเวณนั้นเป็นอย่างไรนะครับมันร้อนไหมมันเย็นแค่ไหนใส่เสื้ออะไรอยู่นะครับสีแบบไหนจินตนาการให้มันครบทุกอย่างทุกรายละเอียดยิ่งชัดเท่าไหร่มันยิ่งมีการใช้สมองใช้บริหารสมองทุกอย่างดีขึ้นความจำของท่านน่ะมันก็จะดีและไอ้ของแบบนี้นะอยู่ตรงไหนก็ได้ถ้าไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยนั่งเฉยๆก็ทำได้นอนหลับตาก็ได้นะครับทำได้ทุกที่ไม่เสียตังค์นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนรวยคนจนคนอะไรทั้งสิ้นนะครับเด็กผู้ใหญ่แก่แค่ไหนทำได้หมดนะครับงั้นพวกนี้ก็ลองไปทำดูนะครับมันเป็นวิธีที่ผมคิดว่ามันก็ง่ายดีเหมือนกันนะ Lion's Mane Mushroom ช่วยเรื่องประสิทธิภาพของสมองจริงหรือเปล่าลองใช้ดูครับบางคนก็อ้างว่ามันใช้ได้บางคนก็ไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเราไปดูงานวิจัยจริงๆแล้วมันอาจจะพอมีส่วนที่พอทำได้บ้างนะครับแต่ปัญหาของ Lion's Mane Mushroom ก็คือว่าขนาดที่ท่านต้องการกินเนี่ยแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันสักอย่างเลยแล้วยี่ห้อไหนมันได้ผลอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับตอบไม่ได้เหมือนกันต้องไปตามดูรายงานวิจัยเลยว่าที่เขากิน Lion's Mane Mushroom แบบไหนเป็น fruiting body หรือเปล่านะฮะเพราะว่าบางยี่ห้อมันเป็น fruiting body บางยี่ห้อก็เป็นอย่างอื่นนะครับเป็น mycelium พวกนี้ก็ผลก็ไม่เหมือนกันละนะครับมีสารต่างๆเพียงพอแค่ไหนนะครับแต่เดี๋ยวนี้พวก nootropic เนี่ยคือพวกเห็ดต่างๆนี่ก็จะมีคนเอามาใช้หลายๆกรณีนะครับเช่น Lion's Mane หรือ Cordyceps นะครับหรืออย่างอื่นอะไรชิทาเกะไมทาเกะอะไรพวกนี้คนก็เอามาใส่นะครับเพื่อหวังว่ามันจะได้ประโยชน์นะก็ลองคือของพวกนี้ไม่ได้มีข้อเสียอะไรนะครับสามารถกินได้นะแต่ว่าเราต้องไปศึกษาเพิ่มว่าเราต้องกินแค่ไหนเพราะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยปริมาณไม่เหมือนกันนะครับคลิปพิจารณาธรรมชาติเมื่อ3 ปีก่อนอยากดูอีกรอสามารถย้อนกลับไปดูได้ครับผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปประมาณพวกนั้นเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะฮะทาง USA มี occupational therapist ในการบำบัดคนอายุเยอะที่มีปัญหาเกี่ยวกับความคิดความจำหรือสมองเสื่อมหรือเปล่าไม่ได้ช่วยเรื่องของพวกนั้นแต่ว่าเขาช่วยเรื่องของ visual spatial มากกว่าครับช่วยเรื่องของการเคลื่อนไหวทางมือทางขาอะไรซะมากกว่าจะไม่ได้ช่วยเรื่องของความจำนะครับเขาจะทำในกรณีที่แบบเคยมีปัญหาบาดเจ็บทางสมองนะครับหรือ stroke หรืออะไรพวกนี้นะครับอาจจะไปช่วยเรื่องพวกนั้นมากกว่าแต่เขาไม่ได้ช่วยเรื่องของความจำนะครับผมจำแม่นมากก็จริงๆก็ไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นคือเรื่องที่ผมจำได้เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องแบบคร่าวๆซะมากกว่าถ้าลงลึกจริงๆผมก็สู้หมอที่เขาทำเรื่องของสมองไม่ได้หรอกครับมันมีรายละเอียดอะไรเยอะกว่าที่ผมเล่าไปค่อนข้างเยอะแล้วโรคต่างๆเนี่ยบางทีก็รายละเอียดเยอะนะฮะสอบเป็นหมอที่ไทยหรือที่ USA ยากกว่ากันสำหรับผมว่าสอบที่ไทยน่าจะยากกว่าครับข้อมูลมันเยอะกว่ายากกว่านะครับแต่สุดท้ายจบมาผมว่ามันก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับมีความแตกต่างกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยสอบที่ไทยคะแนนดีสอบที่อเมริกาคะแนนไม่ดีผมก็เคยเจอมาเหมือนกันอันนี้ก็แปลกดีเหมือนไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับทั้งที่ของไทยมันน่าจะยากกว่าเยอะแล้วก็ที่ไทยในเวลาสอบหมอเนี่ยนะครับมันจะมีการสอบเรียกว่า long case นะครับคือเป็นการไปดูคนไข้แล้วไปถามประวัติซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ไปบอกให้กับอาจารย์คุมสอบฟังว่าเราคิดว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันเนี้ยส่วนหนึ่งมันเป็นอะไรที่
จะว่ายุติธรรมก็ได้ไม่ยุติธรรมก็ได้นะครับเพราะว่าอาจารย์ที่คุณสอบแต่ละคนมันไม่ใช่อาจารย์คนเดียวกันแล้วพอคนไม่เหมือนกันก็จะมีความแตกต่างระหว่างคนอาจารย์คนนี้โหดอาจารย์คนนี้ไม่โหดอาจารย์คนนี้ยังไงก็ได้เวลาที่เราไปสอบแล้วถ้าเราไปเจออาจารย์โหดเนี่ยคะแนนเราก็แย่ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับดังนั้นพวกนี้ก็จะมีผลเข้ามาดังนั้นอเมริกาเนี่ยจะไม่มี long case นะครับเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าอาจารย์ไม่ใช่คนคนเดียวกันเนี่ยมันไม่ standard มันไม่เป็นมาตรฐานก็จะมีปัญหาเรื่องพวกนี้ก็จะมีการร้องเรียนการอะไรขึ้นมาเยอะแต่ประเทศไทยมันร้องเรียนไม่ได้ครับไม่มีใครเขาร้องเรียนเรื่องระบบพวกนี้ก็เลยยังเป็นสิ่งที่ทำสืบต่อกันมานะครับที่อเมริกาจะเป็นแค่การสอบกับคอมพิวเตอร์เท่านั้นเป็น multiple choice เท่านั้นเลยไม่มีการสอบแบบอื่นไม่มีการสอบแบบที่ต้องเอาคนเข้าไปเป็นตัวแปรนะครับก็จะมีความเป็นมาตรฐานมากกว่าหน่อยแต่แน่นอนว่ามันก็จะขาดในแง่ของการคิดวิเคราะห์ระยะยาวเหมือนกับการไปดูคนไข้จริงๆอเมริกาก็จะไม่มีตรงนี้นะครับก็ต้องไปเรียนเอาแต่ไม่มีการสอบนะครับถ้ามีการสอบมันก็จะไม่ใช้การสอบนั้นในการตัดสินว่าคุณผ่านหรือไม่ผ่านนะครับอย่างถ้าผมไปสอบลองเคสที่ประเทศไทยผมอาจจะตกก็ได้ครับตอนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วครับน่าจะยากแล้วจริงๆก็ไม่ได้อยากจะไปสอบซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับอย่างบางทีเรื่องโรคปอดผมเองเนี่ยที่ผมรู้เนี่ยผมก็รู้แค่คร่าวๆอย่างที่ผมรู้เนี่ยแหละครับถ้าให้ผมไปสอบจริงๆกับหมอโรคปอดที่ประเทศไทยคุมสอบผมอาจจะตายไปเลยก็ได้นะเพราะว่ามันข้อมูลที่ต้องรู้มันเยอะมันยิบย่อยอะไรมากมายนะครับแล้วผมก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นแต่อาจจะมีอย่างเดียวที่แม่นที่ผมเชื่อว่ายังไงก็เอาผมไม่ลงแน่ๆก็คือเรื่องการปลูกถ่ายปอดนะครับเรื่องการปลูกถ่ายปอดเรื่องภูมิคุ้มกันที่เกี่ยวข้องการปลูกถ่ายปอดไอ้เรื่องนี้ถ้าผมสอบกับใครยังไงผมก็ได้แน่ๆอยู่แล้วนะไม่มีทางที่จะชนะนะเพราะว่าเรื่องนี้ผมทำอยู่ทุกวันนะจะแม่นมากแต่ว่าถ้าเรื่องโรคปอดเล็กๆน้อยๆอย่างอื่นเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยคุ้นละแต่ก็กะว่าอยากจะมี live succession หนึ่งเหมือนกันมาคุยเรื่องที่มันลึกลงไปหน่อยนะครับในเรื่องที่ตัวเองถนัดนะครับเช่นโรคปอดเพราะว่าโรคปอดเนี่ยบางทีมันมีเรื่องที่ลงลึกเยอะกว่านั้นอีกนะครับถามความเห็นของผมในการที่แพทย์คอนซัลท์ให้ทาง occupational therapist ในเรื่องของ cognitive function ให้คนไข้ dementia ต่างๆเพื่อกระตุ้นให้คนกลุ่มนี้ทั้งด้าน physical และ mental และ cognitive นะครับมันก็ดีนะครับเพราะว่า occupational therapist ที่นี่เนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการช่วยเหลือเรื่องของ fine motor ก็คือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้มือใช้การควบคุมที่มันต้องมีความแม่นยำสูงนะครับการแต่งตัวการเขียนการอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นยังไงครับมันเป็นการทำให้เรามีการใช้สมองสายตาสัมพันธ์กันเยอะๆนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นการดีต่อความคิดความจำความอ่านเหมือนกันนะครับเป็นสิ่งที่สมควรจะทำนะแล้วมันก็ช่วยได้จริงๆนะครับเพราะว่าบางทีเราต้องคิดก่อนเขียนคิดก่อนแต่งตัวการทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันจะช่วยเราได้นะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราได้มาเป็นความสามารถอัตโนมัติเช่นเราเดินโดยอัตโนมัติเราไม่ได้คิดอะไรแต่วันนึงถ้าเกิดว่าเราล้มไปแล้วเราเดินไม่ได้เหมือนเดิมอีกเลยเนี่ยเราต้องมาหัดเดินใหม่นะครับการหัดเดินใหม่เนี่ยมันเป็นการสร้างโครงข่ายใหม่ในสมองมันทำให้เราต้องคิดก่อนที่เราจะเดินนะไม่ใช่ว่าเดินเหมือนเราไม่ต้องคิดเหมือนสมัยก่อนละไอการอย่างเงี้ยถ้าเราสร้างโครงข่ายใหม่ในสมองเรื่อยๆมันก็จะเป็นการที่เราฝึกสมองทำให้เรื่องของความจำความคิดความอ่านทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเหมือนกันนะครับจริงๆเรื่องของความคิดความอ่านพวกนี้นะครับมันมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมอยากจะเล่าเสริมไปนิดหนึ่งก็คือคนไข้ใน ICU นะฮะคนไข้ใน ICU เนี่ยบางทีการสื่อสารของเขากับหมอกับคนทุกคนเนี่ยมันลำบากเขาพูดไม่ได้ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่นะครับก็จะสื่อสารไม่ได้ในโรงพยาบาลผมก็มีตั้งเยอะตั้งแยะเจาะคอแล้วพูดไม่ได้ไม่มีเสียงแล้วเขาก็จะใช้ริมฝีปากพยายามพูดเอาแล้วผมก็อ่านไม่ออกว่าเขาพูดอะไรนะครับมือก็สั่นๆให้เขียนอะไรไม่ได้นะครับแต่ที่อเมริกาเนี่ยเราพยายามจะให้เขาใช้มือในการสื่อสารโดยการชี้ไปที่ตัวอักษรที่เราเอามาแล้วมีแป้นตัวอักษรแล้วเอากระดาษเนี่ยเขียน A ถึง Z แล้วให้เขาชี้เป็นคำๆเหมือนกับให้เขาพิมพ์เป็นคำๆแล้วเราก็อ่านว่าเป็นอะไรเรื่องนี้มันช่วยให้การสื่อสารมันเป็นไปได้แล้วก็อันช่วยให้เขาสามารถใช้นิ้วชี้ไปที่ต่างๆการที่เอานิ้วไปชี้ที่ต่างๆเนี่ยมันจะต้องอาศัยความแม่นยำนะครับบางคนมือสั่นๆอย่างเงี้ยชี้ลำบากนะครับแต่พอทำไปเรื่อยๆมือเขาจะนิ่งขึ้นเริ่มมีกำลังมากขึ้นเริ่มสามารถควบคุมกล้ามเนื้อมัดเล็กได้ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ช่วยคนไข้เหล่านี้ได้เยอะเหมือนกันนะครับบางคนเก่งขนาดพิมพ์มือถือได้ก็จะพิมพ์มือถือแล้วสื่อสารกับเราก็เห็นเขาพิมพ์แล้วเราก็อ่านว่าเขาพิมพ์อะไรหรือที่โรงพยาบาลผมใน ICU เนี่ยผมก็จะมีคอมพิวเตอร์อยู่เครื่องหนึ่งนะครับเอาไว้ในห้องคนไข้เลยเป็นจอเริ่มเทิมจอใหญ่ๆนะเปิด Google Translate ไว้นะครับแล้วคนไข้เนี่ยมีแป้นพิมพ์เอาไว้ข้างหน้าตัวใส่ท่อช่วยหายใจพิมพ์ไว้ใน Google Translate แล้วก็กดให้มันอ่านออกเสียงนะครับผมก็จะฟังเหมือนกับฟังเสียงคนไข้อ่านได้นะครับ
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนไข้สามารถสื่อสารกับเราได้แล้วคนไข้ก็ได้หัดการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กซึ่งจะมีผลต่อสมองก่อความทรงจำได้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นการสื่อสารเพราะว่าถ้าคนไข้สื่อสารไม่ได้เมื่อกี้อย่างที่บอกคือการมีปฏิสัมพันธ์กับคนกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยสำคัญมากในการช่วยเรื่องของความจำการนอนหลับการทุกอย่างเลยถ้าสื่อสารไม่ได้อะไม่มีปฏิสัมพันธ์มันก็แย่ลงดังนั้นการที่หัดกล้ามเนื้อมัดเล็กเป็นการหัดการมองการสัมผัสแล้วก็การสื่อสารยังคงเป็นต่อไปได้ก็จะทำให้เรื่องพวกนี้มันดีขึ้นนะครับมะเร็งในสมัยนี้เป็นง่ายขึ้นไหมครับไม่ได้เป็นง่ายขึ้นครับมะเร็งมันก็เป็นเท่าๆกันนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้โซเชียลมันเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นคนก็จะเห็นเรื่องของมะเร็งได้บ่อยมากขึ้นครับสมัยก่อนไม่ค่อยมีหรอกครับเพราะว่าสมัยก่อนถ้าใครเกิด 40-50 ปีที่แล้วมันเป็นยังไงครับมีแต่ทีวีอย่างเดียววิทยุแค่นั้นเองแล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับการที่มีคนคนหนึ่งเป็นมะเร็งแล้วทุกคนจะรู้มันเป็นไปไม่ได้ยกเว้นว่าเราเป็นญาติกับเขาถึงจะไปรู้เขาเดี๋ยวนี้ใครเป็นมะเร็งแล้วเป็นไงครับโพสต์เข้าอินเทอร์เน็ตทุกคนรู้กันหมดเลยนะฮะก็เลยเห็นมันได้ง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะอย่างนี้ด้วยนะครับบางคนจะบอกว่ามันเป็นเพราะว่า PM 2.5เป็นเพราะว่าการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับการใช้กัญชาเหล้ายาเสพติดต่างๆนะครับพวกนี้ก็อาจจะจริงแล้วก็ไม่จริงก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลมันเข้าถึงเราก็เห็นสิ่งต่างๆได้มากกว่าคนสมัยก่อนอีกนะครับการออกกำลังกายที่คนที่เป็นอัลไซเมอร์ควรทำอย่างไรการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับสามารถได้ดีที่มันมีการประสานของส่วนต่างๆของร่างกายนะครับการเต้นการวิ่งการจ็อกกิ้งนะครับการปั่นจักรยานพวกนี้ได้หมดเลยนะครับถ้าคนไหนมีเข่าเสื่อมร่วมด้วยนะครับถ้าไปลำไทเก๊กอย่างเดียวเนี่ยอาจจะช่วยได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องของระบบหลอดเลือดหัวใจเท่าไหร่แต่มันก็ยังดีกว่าคนที่ไม่ทำอะไรเลยนะครับการเต้นแอโรบิกถ้าเต้นได้ก็ดีนะครับแล้วมันก็จะมีท่าเต้นที่ไม่จำเป็นต้องเอาขากระโดดขึ้นลงเพราะว่าบางคนกระโดดไม่ไหวเดี๋ยวเข่ามันเสื่อมเดี๋ยวมันล้มนะครับก็เอาขาไว้กับพื้นก็ได้แล้วใช้ตัวใช้แขนเอาพวกนั้นก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับแล้วก็การที่ออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งของพวกขาสะโพกหลังแกนกลางลำตัวพวกนี้เป็นสิ่งที่ควรทำนะครับถ้าให้ดีจริงจ้างเทรนเนอร์ไปเลยให้เขาช่วยดูเราสักระยะหนึ่งพอเราทำเป็นแล้วเราค่อยไปทำของเราเองก็ได้นะครับมันเป็นการลงทุนที่คุ้มอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้อะไร86เคยไปเอ็กซเรย์นะครับเจอรอยเล็กๆที่ปอดไม่ต้องทำอะไรครับถ้าเจอรอยเล็กๆที่ปอดถ้าเจอรอยใหญ่ๆที่ปอดเนี่ยควรจะไม่ต้องทำอะไรนะครับแล้วก็ถ้าตรวจเอ็กซเรย์แล้วหมอเขาไม่บอกอะไรนะครับแปลว่าไม่ต้องสนใจนะครับถ้ามันอันตรายจนทั้งหมอเขาบอกว่าคุณต้องไม่ทำอันนั้นต่อนี้ต่อแปลว่านั่นน่าสนใจละต้องไปทำอะไรต่อนะครับถ้าไออยู่เรื่อยๆต้องไปหาว่าทำไมไอนะครับเท่าที่ดูถ้าเจอรอยเล็กๆที่ปอดมันไม่ได้อธิบายว่าทำไมถึงไอครับมันต้องไปหาเหตุผลอื่นซึ่งข้อมูลแค่บอกว่าไออยู่เรื่อยๆเนี่ยผมไม่สามารถตอบได้ว่าเฮ้ยทำไมถึงไออาจจะเป็นเพราะว่าสำลักอะไรอยู่เรื่อยๆก็ได้เพราะว่าคนอายุเยอะเนี่ยสำลักง่ายก็จะทำให้ไอได้ง่ายนะครับสูดดมอะไรผิดปกติเข้าไปไหมมีลมเป่าโดนหน้าหรือเปล่าในเวลาที่เรานอนเรานั่งมีฝุ่นในห้องไหมมีสัตว์เลี้ยงอยู่หรือเปล่าพวกนั้นก็ทำให้เราไอได้เหมือนกันนะครับหรือเคยสูบบุหรี่มาก่อนแล้วเป็นถุงลมโป่งพองเป็นหลอดลมโป่งพองไปแล้วพวกนั้นมันก็รักษาไม่ได้ยังไงมันก็จะไอไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้โรงพยาบาลนะครับมี cognitive stimulation ใน ICU เพื่อป้องกัน delirium ใน long term ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรที่แนะนำนะครับก็ขึ้นอยู่กับ cognitive stimulation ที่ใช้เนี่ยคืออะไรนะครับถ้าให้ดีมันก็ควรจะต้องเหมือนกับคนเราเวลาที่ออกไปข้างนอกถ้าให้ผมแนะนำอะไรสักอย่างนะครับแล้วสามารถทำได้แล้วมันจะดีมากๆเลยถ้าทำได้นะครับคือการที่มีเครื่องออกกำลังกายซึ่งมันเชื่อมต่อกับภาพเช่นสมมุติว่าเรานอนอยู่ใน ICU เนี่ยนะครับเรามีเครื่องออกกำลังกายพีโดมิเตอร์ที่เอามาใช้ที่มือมันหมุนอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราเอาเนี่ยไปเชื่อมต่อกับAI ที่มันฉายรูปแบบอย่างเช่นเรือกอนโดล่าอย่างเงี้ยครับแล้วมันล่องไปตามแม่น้ำแล้วคนไข้เนี่ยหมุนอย่างเงี้ยล่องไปตามแม่น้ำก็เห็นว่าตัวเองกำลังล่องไปตามแม่น้ำแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยเนี่ยคือเป็น visual cognitive stimulation ขั้นสุดยอดมากเลยและที่อเมริกามีแล้วด้วยนะครับในบางโรงพยาบาลถ้าทำได้ทำเลยครับนะการทำพวกนี้มันจะช่วยได้มากๆเหมือนกับที่เราไป
เครื่องออกกำลังกายบางเครื่องเช่นเครื่องวิ่งเครื่องปั่นจักรยานที่เราจะเห็นวิวว่ามันปั่นไปไกลแค่ไหนไปตรงไหนอะไรเงี้ยพวกนี้จะช่วยคนใน ICU ได้มากขึ้นเพราะว่าเขาต้องการการเห็นอะไรที่มันไม่ใช่ห้องสี่เหลี่ยมของเขานะครับไม่ใช่เสาน้ำเกลือมอนิเตอร์นะครับไฟบนเพดานผนังเรียบๆไม่มีอะไรเลยนะครับเขาไม่ต้องการเห็นแบบนั้นเขาอยากจะออกไปข้างนอกการที่ทำให้เขาได้ออกไปข้างนอกอย่างน้อยด้วยการมองเห็นการไปเล่นอะไรสักอย่างก็เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เขาลดภาวะเดลิเรียมได้มากขึ้นนะครับมะเร็งส่งต่อทางพันธุกรรมได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีใครตอบได้ครับมันขึ้นอยู่กับชนิดมะเร็งแล้วว่ามะเร็งนั้นชื่อว่าอะไรด้วยนะครับดังนั้นถ้าจะถามเรื่องพวกนี้ต้องถามเรื่องมะเร็งว่ามะเร็งชื่อว่าอะไรเช่น adenocarcinoma ของปอดกี่เปอร์เซ็นต์มีมิวเทชันตำแหน่งไหนนะครับกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยผมจะพอค้นหาข้อมูลมาตอบได้แต่ถ้าอยู่บอกว่ามะเร็งส่งต่อทางพันธุกรรมได้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่มีใครตอบได้หรอกครับนะการนั่งไขว่ห้างเป็นประจำก็ไม่ได้อันตรายอะไรครับสามารถทำได้แต่ว่าบางคนเนี่ยการนั่งไขว่ห้างแล้วมันไปกดโดนเส้นประสาทที่ขาก็จะทำให้มีขาชาได้ก็ต้องเลิกไขว่ห้างนะครับทานดาร์กช็อกโกแลตช่วยกระตุ้นระบบหมุนเวียนโลหิตและเพิ่มประสิทธิภาพของการทำสมองก็อร่อยครับช็อกโกแลตเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องกินนะมันอร่อยแล้วก็มันทำให้เรามีความสุขได้นะครับมีอะไรผมทานเวย์โปรตีนหรือเปล่าค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับผมเคยพูดไปแล้วด้วยเรื่องนี้ว่าผมทานเวย์โปรตีนอะไรยังไงบ้างนะครับถ้าสนใจเรื่องพวกนี้ก็ลองถามดูเดินขึ้นเขาขึ้นภูขึ้นดอยถือเป็นการออกกำลังกายถือครับแต่ไม่ใช่ว่าเดินขึ้นไป10ขั้นแล้วก็หยุดเลยนะครับบันได10ขั้นนั้นไม่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายต้องทำติดต่อกันนะครับติดต่อกันครึ่งชั่วโมงเนี่ยถือเป็นการออกกำลังกายแล้วนะฮะไข่ลวกทุกเช้าวันละ2 ฟองช่วยบำรุงสมองไม่ได้ช่วยอะไรนะครับมันคือของพวกเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรที่บำรุงอะไรได้นะครับเราอาจจะเคยได้ยินในสมัยก่อนว่ามีอาหารบำรุงปอดอาหารบำรุงตับบำรุงสมองอาหารเหล่าเนี้ยมันไม่ได้บำรุงอะไรแบบนั้นหรอกครับแต่ถามว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรอย่างงี้ครับง่ายๆเลยผมเอาเรื่องสมองก่อนวันนี้เราพูดเรื่องสมองเนี่ยส่วนมากของสมองประกอบไปด้วยไขมันบางคนก็คิดว่ากินไขมันควรจะต้องบำรุงสมองเพราะว่ามันเป็นส่วนประกอบของสมองคำตอบคือไม่จริงไม่จริงนะครับมันไม่ได้ว่าเรากินไขมันปุ๊บแล้วไขมันที่เรากินเข้าไปมันจะไปแปะอยู่ในสมองแล้วทำให้เป็นส่วนหนึ่งของสมองเราจะเจริญไม่ใช่ครับนะมันมีกระบวนการย่อยกระบวนการเลือกไขมันที่สมองมันเป็นคนเลือกของมันเองว่ามันจะเอาอันนี้ไม่เอาอันนั้นมันเรื่องมากเหมือนกันนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าเรากินอะไรเข้าไปแล้วมันจะต้องเอาเหมือนกับเรากินคอลลาเจนนะครับเพราะว่ากินคอลลาเจนแล้วเข่าไม่เสื่อมผิวสวยหน้าไม่เหี่ยวนะครับร่างกายของเรามันเป็นคนเลือกเองว่าเราจะเอาคอลลาเจนที่เรากินไปใช้หรือเปล่าถ้าไม่เอาไปใช้นะมันก็ขับทิ้งออกมานะครับไม่ได้เอาไปเสริมตามผิวหนังของเราไปเสริมที่ไหนเลยนะครับนั้นบางคนกินเพราะว่าหวังว่าจะบำรุงอะไรสักอย่างมันก็กินได้แหละครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยจริงๆในสิ่งที่ท่านหวังแบบนั้นนะครับแล้วก็ไข่ลวกเนี่ยก็ถ้าเรากินเป็นประจำโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้ากินวันละฟองเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับแต่ถ้าเรากินวันละหลายฟองขึ้นไปแล้วเนี่ยแนะนำว่าควรจะต้องไปตรวจไขมันสักครั้งหนึ่งด้วยเพราะว่าแต่ละคนจะมีการตอบสนองต่อไขมันที่มันไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของคนบางคนเนี่ยกิน 2-3 ฟองก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยสามารถปกติดีกินวันละ20 ฟองก็ยังไม่เกิดอะไรเลยขึ้นมาเลยนะครับแต่บางคนกิน2 ฟองแล้วเฮ้ยไม่ได้แล้วไขมันสูงขึ้นปี๊ดเลยนะครับเพราะว่าพันธุกรรมของเรามันไม่เหมือนกันคนเรายังหน้าตาไม่เหมือนกันเลยดังนั้นเราจะให้ทุกอย่างทำเหมือนกันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับเราจะรู้ยังไงว่าเรามีปัญหาทางจิตอันนี้จริงๆตอบไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับคือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราสงสัยตัวเองนั้นแปลว่าเราน่าจะมีปัญหาทางจิตแล้วครับเมื่อไหร่ที่เรากังวลเมื่อไหร่ที่คนรอบข้างเขาเริ่มไม่ค่อยชอบเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเราอยู่กับคนรอบข้างทำไมเขาไม่ชอบเราเลยเนี่ยเราน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างแต่เราต้องไปหาว่าปัญหาเรามันคืออะไรกันแน่นะครับอย่างถ้าโรคซึมเศร้าอย่างเงี้ยเป็นโรคที่เจอกันเยอะนะครับถ้าเราอยากจะรู้ว่าใครเป็นโรคซึมเศร้านะมันมีคำถามที่ใช้แบบง่ายๆเลยใครๆก็ถามได้2คำถามเท่านั้นเองนะครับคำถามแรกถามไปตรงๆเลยว่ารู้สึกซึมเศร้ารู้สึกตัวเองไม่มีประโยชน์รู้สึกตัวเองไม่มีความสุขหรือเปล่านะครับนี่คำถามที่1คำถามที่2รู้สึกเบื่อกับสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันไหมสิ่งที่เราชอบแล้วเราไม่รู้สึกอยากทำอีกแล้วอะนะครับถ้ามีไอ้2ข้อนี้ข้อใดเป็น positive เป็นบวกขึ้นมาสักอย่างนะสงสัยไว้ก่อนว่าอาจจะมีโรคซึมเศร้าอยู่ลองไปปรึกษาคุณหมอเขาดูนะครับมันไม่ได้บอกว่า2ข้อนี้มีทั้งคู่แล้วท่านต้องเป็นโรคซึมเศร้า 100% นะครับ
แต่มันเป็นคำถาม screening คือคำถามที่เอาไว้คัดกรองว่าอาจจะเป็นหรือไม่เป็นถ้า2ข้อนี้มันเป็นลบเรามีความสุขดีเราไม่ได้รู้สึกซึมเศร้าอะไรเราสบายใจดีนี่ไม่มีปัญหาข้ามได้นะครับแต่ถ้าคนไหนมีข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยลองไปดูโดยเฉพาะถ้ามันมีปัญหาอย่างเงี้ยมาเดือนหนึ่งแล้วนะครับถ้าเดือนหนึ่งเนี่ยเราไม่มีความสุขเลยแต่ก่อนเราชอบไปกินชานมไข่มุกตอนนี้เราไม่อยากกินแล้วอะเราชอบอ่านการ์ตูนตอนนี้เราก็ไม่อยากอ่านเราชอบไปหาเพื่อนเราก็ไม่อยากไปหาเรารู้สึกตัวเราไม่มีคุณค่าแล้วไม่มีประโยชน์เลยไปไหนก็ไม่ได้เราอยากอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นมาเป็นเดือนแล้วนะไปหาหมอเลยครับอย่าไปอยู่ที่ตัวเองเพราะว่ายิ่งอยู่กับตัวเองยิ่งมีปัญหาใหญ่นะครับอะไรตอนเที่ยงที่ผมจะกินผมยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะครับผู้สูงอายุกลุ่มที่ MCI นี่ย่อมาจากอะไรครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าให้อ่านหนังสือเล่านิทานจินตนาการช่วยชะลอหายจาก MCI หรือเปล่า MCI ผมว่ามันไม่ใช่ตัวย่อสากลแน่นอนแต่น่าจะย่อมาจากคำว่า Mind Cognitive Impairment นะครับ Mind Cognitive Impairment เนี่ยถ้าไม่มีสาเหตุอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะแก้ไขไม่ได้ครับแต่ถ้ามันมีสาเหตุเช่นเราหยุดหายใจในขณะหลับเรากินยาบางตัวอยู่นะครับแล้วเราไปแก้ไขเรื่องพวกนี้แล้วมันหายได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ถ้ามันไม่ใช่สาเหตุพวกนี้มันเป็นเพราะว่าอัลไซเมอร์เพราะว่าการที่เรามีการกระแทกสมองแล้วมันเป็นพวกนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่ทำให้มันหายได้ยกเว้นว่าเราจะทำวิธีเดียวกับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับการพักผ่อนให้เพียงพอการออกกำลังกายบ่อยๆการมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมนะครับการควบคุมโรคประจำตัวที่ตัวเองเป็นทานอาหารให้มันสมดุลนะครับการอ่านออกเสียงการคิดเลขง่ายๆนะครับการจินตนาการการใช้มือข้างที่ไม่ถนัดบ่อยๆนะครับอย่างเงี้ยช่วยทำให้มันดีขึ้นได้นะครับแต่ยังไงสุดท้ายมันก็จะเสื่อมนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอายุที่เพิ่มขึ้นแล้วก็จะเป็นตามนั้นนะครับตกจากหลังคานะครับหัวไปกระแทกเลือดออกในสมองกระตุ้นให้เกิดอัลไซเมอร์เร็วขึ้นนะครับตื่นมาแล้วจำชื่อไม่ได้อาการประมาณ4 ชั่วโมงจะเริ่มจำขึ้นไม่ได้ไม่ทราบอาการจะหนักกว่านี้ไหมครับหนักกว่านี้ได้ครับต้องพาไปตรวจเลยเพราะว่าโรคแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่า TGA นะครับ Transient Global Amnesia ส่วนใหญ่เกิดจากการที่เส้นเลือดเส้นหนึ่งเนี่ยมันตีบหรือมันหดตัวไปชั่วคราวนะครับแล้วไปส่งผลต่อความทรงจำมันแปลว่าควรจะต้องไปรักษานะครับโดยส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยถ้ามีอาการไม่เยอะเราก็จะให้กินแอสไพรินแล้วก็ถ้ามีเรื่องของไขมันความดันพวกนี้อยู่ก็ต้องรักษาให้ดีนะครับอย่าไปหยุดยาเองไม่งั้นจะยิ่งเป็นขึ้นมานะครับที่จริงคำถามเยอะเหมือนกันวันนี้ผมบอกแล้วว่าเราจะไม่ตอบคำถามครบทุกอย่างนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ผมดูแล้วว่ามันครอบคลุมคำถามหลายๆคำถามมันไม่เป๊ะนะครับแต่ว่ามันครอบคลุมเกือบทุกอย่างเลยนะครับโควิดจะกลับมาระบาดอีกหรือเปล่าครับระบาดอยู่ครับตอนนี้นะฮะที่ไทยก็ระบาดไม่ใช่เหรอครับนะคนเป็นกันเยอะขึ้นนะครับอเมริกาก็ระบาดอีกแล้วก็เริ่มมาเจอคนไข้พวกนี้เยอะขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะไปฉีดวัคซีนโควิดอันใหม่ล่าสุดตอนเย็นนี้เนี่ยนะครับจองไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จัดการผมก็ฉีดไข้หวัดใหญ่ไปเรียบร้อยของปีนี้นะครับอยากกินตามผมถ้าอยากกินตามผมเนี่ยต้องออกกำลังกายตามผมนะครับเพราะว่าผมกินเยอะนะกินอาหารพอสมควรเหมือนกันบางมื้อเนี่ยอย่างเช่นเมื่อวานผมก็กิน scramble egg นะครับกิน beef hash แล้วก็กินไส้กรอกนะครับมื้อนั้นก็น่าจะประมาณ1,000 กว่าแคลอรี 2,000 แคลอรีเยอะเลยอะครับแล้วก็ตอนเย็นเมื่อวานผมไปออกกำลังกายยกเวตประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งไม่หยุดเลยนะครับเผาไปประมาณ800 กว่าแคลอรีนะครับยกเวตปีนโหนทำทุกอย่างถ้าคุณทำได้แบบผมนะกินเหมือนกันได้เลยครับไม่มีปัญหาตามสบายแต่ถ้าคุณไม่ออกกำลังกายแล้วกินแบบผมเข้าไปนะกลายเป็นหมูแน่นอนนะครับพุงป่องนะครับอ้วนแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเลือกด้วยนะครับว่าเราจะกินยังไงนะเดินเยอะแล้วปวดหลังล่างนะครับเอวด้านหลังเกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากแกนกลางลำตัวเราไม่แข็งแรงนะครับหรือไม่ก็เดินผิดท่าทางหรือบางคนมีหลังคดแล้วเราไม่ได้ไปแก้ไขนะครับมันก็ต้องไปดูนะการเล่นกล้ามหลังพวกนี้ก็จะช่วยทำให้หลังของเรามันแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็เรื่องของการปวดหลังก็จะดีขึ้นได้นะครับเดี๋ยวลองสุ่มๆดูว่ามีคำถามอะไรที่มันน่าสนใจซ่อนอยู่ในนี้อีกหรือเปล่านะครับมีปัญหาหนึ่งซึ่งหลายๆคนคงจะเจอแล้วผมก็ไม่มีคำตอบให้เหมือนกันคำตอบสำเร็จรูปก็ไม่มีแล้วผมเคยถามคุณหมอจิตเวชก็ไม่มีใครที่ตอบผมได้แบบสำเร็จรูปเหมือนกันก็คือ
ถ้าคนไข้คนไหนที่เริ่มมีปัญหาเรื่องของความจำเสื่อมหรือมีปัญหาทางด้านจิตเวชแล้วเราจะพาไปหาหมอแต่คนไข้ไม่อยากไปนี่ทำยังไงนะครับผมไม่มีคำตอบให้กับคำถามนี้นะครับแล้วก็หมอจิตเวชก็ไม่มีเหมือนกันเท่าที่ผมถามมานะครับมันแบ่งเป็นอย่างนี้ครับคือข้อแรกปัญหานั้นหนักหนาสาหัสจริงหรือเปล่าถ้าแบบคือถ้าเกิดคนสูงอายุคนนั้นเนี่ยที่เขาเป็นปัญหาเนี่ยเป็นเล็กๆน้อยๆเช่นไม่อยากหาหมอนิดๆหน่อยๆเนี่ยแล้วไม่ได้มีอะไรก้าวร้าวไม่ได้มีพฤติกรรมที่ทำให้เป็นอันตรายต่อตัวเองหรือผู้อื่นนะครับพวกนั้นเราไปบังคับก็ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาแบบขว้างของที่บ้านเนี่ยเอาทีวีทุ่มลงเอาไม้เบสบอลไปตีคนโน้นคนนี้นะครับหรือไปด่าทอไปออกไปข้างนอกแล้วก็ทำพฤติกรรมเสี่ยงแบบเนี้ยไอ้อย่างเงี้ยมีวิธีเดียวครับจับมัดแล้วเอาไปหาหมอเลยให้เขาไปฉีดยาที่โรงพยาบาลแล้วไปจัดการต่อที่นั่นเพราะว่ามันต้องทำรุนแรงแบบนั้นเนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นนะครับไม่ได้โหดร้ายนะครับแต่ว่ามันต้องทำแบบนั้นจริงๆนะถ้าเขาแบบทำร้ายตัวเองแล้วทำร้ายผู้อื่นทำร้ายข้าวของนะครับจับแล้วเอาไปส่งโรงพยาบาลได้เท่านั้นเลยนะแต่ถ้าไม่ใช่กรณีนี้คือเขาไม่ได้ทำร้ายใครเขาแค่ด่าเขาทำให้เรารำคาญทำให้เราไม่สบายใจจริงๆพวกนี้เนี่ยเราอาจจะไม่สามารถเอาเขาไปหาหมอได้นะครับสิ่งที่เราพูดกับเขาพวกนี้นะครับง่ายๆคือเราต้องใจเย็นไว้ก่อนแล้วอย่าเอาความคิดเราที่เราคิดว่ามันดีไปพูดให้เขาฟังการที่เราไปพูดด้วยเหตุผลกับคนเหล่านี้มันไม่ได้ผลครับบอกว่าเฮ้ยไปตรวจหน่อยนะถ้าเจออะไรหมอจะได้รักษาถ้าพูดอย่างงี้เขาไม่ไปหรอกครับเขาก็จะบอกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่เห็นต้องรักษาแล้วไปทำไมนะครับจะเจออย่างงี้เรื่อยๆนะครับถ้าเป็นผมเวลาเจอคนเหล่านี้ผมจะลองบอกว่าเออผมไม่รู้นะว่าเป็นอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าแตกต่างไปจากเดิมมีอะไรไม่สบายใจที่พอจะบอกให้ผมทราบได้หรือเปล่านะครับอย่างน้อยก็คุยให้นิดหนึ่งเผื่อว่าผมจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะครับก็ถามเขาไปแค่เนี้ยนะครับบางคนเขาก็จะเปิดใจออกมาบางคนเขาไม่เปิดใจนะครับถ้าไม่เปิดใจบางทีเราก็จะถามว่าแล้วขอโทษนะครับที่ตอนเนี้ยที่เห็นรู้สึกว่าเราไม่ค่อยออกไปไหนเลยอะไม่ค่อยอยากจะคุยกับใครเรารู้สึกเห็นหงุดหงิดง่ายมีใครทำให้หงุดหงิดหรือเปล่าเราทำอะไรให้คุณหงุดหงิดหรือเปล่านะครับอืมไม่เป็นไรนะบอกมาเพราะว่าถ้าเราช่วยได้เราจะช่วยเราจะเปลี่ยนแปลงได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราทำให้ถูกใจหรือเปล่านะครับการที่เราบอกแบบนี้ให้เขาเป็นประโยคปลายเปิดอะไม่ได้เป็นการบังคับให้เขาไปตรวจไม่ได้เปิดมาปุ๊บเราเฮ้ยคุณควรจะไปตรวจนะครับใครมันก็จะปิดหัวนะเด็กๆอะเหมือนเด็กๆเวลาพ่อแม่เราบอกว่าเราจะพาเราไปหาหมออย่างเงี้ยเราอยากไปหรือเปล่าอะไม่มีใครอยากไปเดี๋ยวไปก็โดนฉีดยานะครับไม่มีใครอยากไปหรอกเวลาคนอายุเยอะเนี่ยเราคิดกับเขาเหมือนกับเขาเป็นเด็กนั่นแหละครับแต่เป็นเด็กที่มีอำนาจนะครับเด็กที่มีอำนาจเด็กที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะครับดังนั้นเด็กเนี่ยถ้าเป็นเด็กเราบังคับเขาได้แต่ตอนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่เราบังคับเขาไม่ได้แล้วถ้าเราบังคับไม่ได้เราก็ต้องพูดกับเขาดีๆครับ นะเพราะว่าเขาเนี่ยแก่วิชาแก่พรรษาแก่ทุกอย่างมากกว่าเราหมดเลยนะครับเราก็ต้องเปิดใจคุยกับเขาคนสูงอายุบางทีเนี่ยจริงๆไม่ได้มีอะไรครับเขาเหงาเพื่อนเขาตายไปหมดแล้วอะนะครับไม่รู้จะไปคุยกับใครนะฮะปล่อยไว้เฉยๆพอไม่มีคุยกับใครความจำก็จะแย่ลงเรื่อยๆนะครับความจำแย่ลงพฤติกรรมก็แย่ลงเหมือนกันเพราะว่าคุยกับเรามันก็คุยไม่ได้มันคนละวัยกันแล้วคุยไปมันไม่ถูกคอมันก็แบบโกรธนะครับบางทีเขาก็อยากจะคุยถึงวันเก่าๆเราก็ไม่อยากจะฟังเขาเพราะมันเบื่อ นะครับทำไมต้องมาเล่าเรื่องอากงสมัยโน้นก็ไม่รู้ทำไมคนโน้นคนนี้มันจะอะไรนักหนาเนี่ยเดี๋ยวนี้โลกก็เปลี่ยนไปแล้วเราก็จะรำคาญเขาเองใช่ไหมครับเราต้องทำตัวให้เราไม่รำคาญเขาก่อนเราต้องเข้าใจว่าเข้ามาจากตรงไหนแล้วคุยกับเขาเรื่องพวกนั้นว่าคุยเล่นไปเลยก็ได้คุยสักพักบางทีการคุยครั้งแรกอาจจะไม่สำเร็จที่ทำให้เขาไปหาหมอนะแต่อาจจะต้องใช้เวลาเช่นการเข้าไปตีสนิทกับเขาเลยเช่นว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปกินอันนั้นไหมลองกินอันนี้ไหมอันนี้เอามาให้ลองกินดูนะครับ เอ๊ะมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าให้เราช่วยไหมหรือเราชวนเขาไปเที่ยวเลยชวนไปเอ๊ะไปไปเที่ยวน้ำตกไหมไปเดินห้างหรือเปล่าไปกินร้านนั้นไหมไปกินร้านนี้ไหมให้เขามีปฏิสัมพันธ์กับเราเนี่ยให้เขาวางใจเรามากขึ้นนะครับแล้วพอเขาวางใจเราบางทีเราก็ค่อยๆเปิดแล้วบอกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเนี่ยเอ่อทำไมโมโหคนนั้นบ่อยจังเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเขาไม่ดีอะไรหรือเปล่ามีอะไรไหมเล่าให้เราฟังดูนะครับแต่เราไม่ต้องไป suggest ไม่ต้องไปให้คำแนะนำอะไรเขานะครับ เช่นบางสมมุติเขาด่าคนนั้นเพราะว่าไอ้คนนั้นน่ะมันเสียงดังไม่รู้เรื่องเลยน่ารำคาญนะครับซึ่งจริงในหัวเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยคนนั้นเขาไม่ได้เสียงดังคุณนั่นแหละเสียงดังน่ารำคาญเนี่ยคือคุณนั่นแหละไม่ใช่เขานะครับเราไม่ต้องไปแก้เขาตรงนั้นแล้วบอกอ๋อเออๆเราเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนเรื่องไปเลยนะเปลี่ยนเรื่องไปเลยคนพวกเนี้ยไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องให้ความมีเหตุผลกับเขานะครับ
การทำแบบเนี้ยการที่ตีสนิทกับเขาเข้าไปคุยกับเขาเรื่อยๆให้เขาเปิดใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราจะมีความสำเร็จในการเอาเขาไปหาหมอมากขึ้นได้แค่นั้นเลยครับผมแนะนำได้แค่เนี้ยผมไม่สามารถแนะนำเป็นคำพูดอะไรได้ลึกลงไปกว่านี้เพราะผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องของความใจเย็นกับเรื่องของจิตเวชนะครับซึ่งพวกนี้อาจจะต้องถามหมอทางจิตเวชนะครับบางทีเขาจะมีวิธีในการหลอกเอาคนไปเช่นแบบบางคนเนี่ยเป็นโรคจิตเช่นจิตเภทที่หลอนประสาทอะเห็นผีเห็นใครก็ไม่รู้มาแล้วก็โวยวายขึ้นมาอย่างเงี้ยบางคนนะครับอาจจะต้องมีการผสมยาบางชนิดเข้าไปกับน้ำให้เขาดื่มแล้วให้เขาสงบลงก่อนแล้วเอาไปหาหมอมีอย่างนั้นแต่นั้นต้องไปปรึกษากับหมอทางจิตเวชเพราะว่ามันไม่ใช่ของตรงไปตรงมาแล้วมันจะมีเรื่องของกฎหมายจริยธรรมทุกอย่างมาเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับก็ต้องระวังแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเป็นอันตรายต่อตัวเองหรือผู้อื่นหรือข้าวของสาธารณะต้องบังคับไปหาหมอเขาไม่ไปเราก็ต้องจับเอาไปนะครับนี้เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อคนอื่นแล้วมันไม่ใช่ไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะเพราะไม่งั้นวันดีคืนดีกับคนพวกนี้เขาบ้าขึ้นมาเอามีดไปไล่ฟันคนอื่นเงี้ยใช่ไหมฮะหรือว่าไปกระโดดตึกนะหรือว่าเราไปเขาวันเดินอยู่ในบ้านเราเห็นโอ้ยแจกันอันนี้มันน่าสนใจนะราคา10 ล้านเราไปตีมันให้แตกเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้าอันตรายต้องบังคับไปนะครับตอบได้ประมาณเท่านี้แล้วครับอืมมีอะไรดีหนอที่เหลือก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะเนี่ยที่เหลือคือถ้าสมมุติว่าเราต้องอยู่กับคนที่มีความจำเสื่อมแล้วมันต้องอาศัยความอดทนมากนะครับเพราะว่าคนพวกนี้บางทีก็ทำให้เรารำคาญได้มากขึ้นนะครับผมเคยมีคลิปเรื่องของคนที่เป็นความจำเสื่อมเราไม่ควรจะไปพูดอะไรกับเขาบ้างลองไปดูรายละเอียดตรงนั้นดูนะครับคนพวกนี้นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถปล่อยผ่านได้ให้เราปล่อยผ่านไม่จำเป็นจะต้องไปแก้ไขเขาซะทุกเรื่องนะครับเราอาจจะใช้วิธีในการเปลี่ยนหัวข้อที่สนทนาเนี่ยไปอีกหัวข้อหนึ่งถ้าเราไม่ต้องการคุยเรื่องพวกนั้นเช่น ถ้าเขาถามเราอยู่ได้ว่าเฮ้ยเรากินข้าวเรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอะคืออาจจะกินแล้วก็ได้แต่ว่าไม่ได้กินนะครับแต่เขาคิดว่าเขาไม่ได้กินแล้วเขากินไปแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องไปแก้เขาบอกว่าเฮ้ยกินไปแล้วนี่ไม่ต้องไปบอกนะครับเปลี่ยนไปเรื่องอื่นเลยนะครับเปลี่ยนไปเรื่องอื่นไปเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับหรือถ้าเขาแบบลงรถมาเขาคิดว่าบ้านของเขาไม่ใช่บ้านเขาเฮ้ยไม่ได้บ้านเราบ้านเราอยู่ที่โน่น เราก็บอกเขาไปเราก็ไม่ต้องไปแก้ไขเขานะว่าเนี่ยบ้านคุณไม่ใช่หรอกนะไม่ใช่อย่างที่คุณเนี่ยบ้านคุณอยู่มาตั้งแต่เด็กแล้วทำไมมันคิดอะไรอย่างงี้นะครับเราก็ไปบอกเขาบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรพอดีเรามีธุระที่บ้านหลังนี้ยังไงช่วยลงมากับเราหน่อยได้ไหมเข้าไปดูแป๊บเดียวเองแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวคนพวกนี้ก็เข้าไปกับเรานั่นแหละครับแล้วเขาก็ลืมไปแล้วว่าเมื่อกี้เขาถามอะไรนะคือเปลี่ยนเรื่องไปไม่ต้องคือตามน้ำกับเขาไปนะครับถ้าอันตรายมากๆเราค่อยไปแก้ไขเขาเป็นบางเรื่องถ้าแก้เสียทุกเรื่องเนี่ยคนหงุดหงิดคือเราเองนั่นแหละครับ คือเขาไม่ได้อะไรหรอกครับเขาจำที่เขาพูดไปเมื่อกี้ไม่ได้มันความหงุดหงิดมันก็หายไปแล้วนะเราเนี่ยเราหงุดหงิดนะครับเราก็ไม่ต้องไปเยอะกับเขาก็ได้นะครับอืมอันนี้อะไรอะถ้าเราเวตและคาร์ดิโอน้อยโอกาสที่ไขมันในตัวลดลงมีเยอะหรือเปล่าไม่ค่อยเยอะนะครับแต่กินแบบแคลอรีน้อยกว่าไม่ค่อยนะไม่ผมว่ามันไม่ดีหรอกครับคือคนที่เราจะไปเลือกวิธีการกินอย่างเดียวโดยไม่ออกกำลังกายมันมักจะได้ผลที่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เราลองดูก็ได้สมมุติว่าคนที่ขาดอาหารน่ะแอฟริกาที่ขาดสารอาหารอูกันดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ผอมๆอะคือเขาไม่ได้ออกกำลังกายเขาลดอย่างเดียวก็จะกลายเป็นแบบนั้นน่ะครับขาดสารอาหารในที่สุดนะครับส่วนบางคนก็อาจจะขอกินให้มันแบบต่ำกว่าแคลอรีที่ใช้นิดๆหน่อยๆแล้วลองดูว่าเป็นยังไงคือมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าร่างกายของมนุษย์มันถูกสร้างมาให้ใช้อะครับถ้าเราไม่ใช้มันเลยเนี่ยไม่ออกกำลังกายเลยนะครับ แน่นอนว่าผลของการกระทำของเราเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอย่างอื่นเหมือนกันนะครับกล้ามเนื้อของเรามันก็ไม่แข็งแรงนะครับระบบหล่อเลี้ยงหัวใจของเรามันก็ไม่แข็งแรงอะไรเหมือนกันไขมันเราอาจจะดูลดลงเราอาจจะดู lean จงลงจริงๆแต่ว่าหัวใจไม่แข็งแรงความเส้นเลือดของเราไม่แข็งแรงกล้ามเนื้อของเราไม่แข็งแรงต่อไปก็มีปัญหาได้หกล้มทีอาจจะสะโพกมีปัญหาก็ได้นะครับอืมโอเคอันนี้เราตอบไปน่าจะค่อนข้างจะเยอะแล้วเหมือนกันลองดูซิว่ามีอะไรใหม่ๆไหม นี่ถ้าเกิดคนเจอคนที่เป็นอัลไซเมอร์นะครับแล้วเขาถามเราวนๆอยู่เรื่องเดิม
เราก็ฟังไปเรื่อยๆก็ได้บางทีเราก็คุยเปลี่ยนเรื่องเขาไปเฉยๆเลยเหมือนกันนะครับต้องหัดศิลปะการเปลี่ยนเรื่องครับนะเปลี่ยนเรื่องไปเลยนะครับทำบ่อยๆเปลี่ยนเรื่องนี้ไม่สำเร็จก็เปลี่ยนไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับวิธีการเปลี่ยนถ้าใช้คำพูดไม่ได้ก็ใช้การกระทำบอกมาเดี๋ยวไปตรงนี้กันดีกว่าไปตีปิงปองกันไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับใช้การเคลื่อนไหวนะครับใช้การนำสายตานะครับหรือบางทีคนหนึ่งเขาพูดมากๆเนี่ยผมก็แกล้งทำปากกาตกปากกาตกเราก็เปลี่ยนเรื่องทันทีนะครับเป็นการใช้2เทคนิคพร้อมกันโดยการนำสายตาเสียงกระแทกแล้วก็ใช้คำพูดที่เปลี่ยนความคิดไปเลยนะครับเพราะว่าบางทีผมก็ใช้เทคนิคนี้กับคนที่เขายอมมันจะมีบางคนเนี่ยพูดไม่ยอมหยุดเลยพูดต่อเนื่องเราจะหาจังหวะแทรกไม่ได้ผมก็ทำแบบนี้แกล้งทำอะไรตกเราก็ตกจุบปุ๊บเปลี่ยนเรื่องไปหายตัวไปเลยนะครับก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันกับคนที่เขาเป็นอัลไซเมอร์นะครับผมเคยลองทำแล้วก็ได้ผลดีเหมือนกันนะกำลังสงสัยว่าแมวที่บ้านจะความจำเสื่อมหรือเปล่านะครับให้อาหารไปแล้วสักพักมานั่งรอกินข้าวหน้าตู้เย็นหน้าจานข้าวอีกแล้วหมาผมก็เป็นนะครับเพิ่งให้ขนมไปเมื่อกี้มันก็อยากจะกินขนมอันที่2แล้วผมคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันเพราะว่าเราเพิ่งกินชานมไข่มุกไปเมื่อกี้เราก็อยากจะกินชาอีกแก้วหนึ่งแล้วมันเนาะเราก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันอยากแนะนำคำแนะนำจากผมเจอถุงน้ำขนาดใหญ่11เซนในตับจากผล MRI คำแนะนำจากผลคือการกลับไปหาหมอที่เขาตรวจนะครับว่าไอ้11เซนเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่นะครับต้องหาเหตุผลเครื่องชั่งวัดน้ำหนักไขมันตามยิมเชื่อถือได้มากแค่ไหนผมว่ามันพอเชื่อได้บ้างในการวัดระยะยาวถ้าวัดครั้งเดียวเนี่ยมันเชื่ออะไรไม่ค่อยได้ครับแต่ถ้าวัดต่อเนื่องเครื่องเดิมแล้วก็ดูความก้าวหน้าของร่างกายเนี้ยน่าจะเชื่อได้ว่าเราไปในทางไหนแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยวัดนะครับผมก็ดูรูปร่างตัวเองในกระจกถ้าเราพอใจก็คือดีแล้วเราไม่ต้องมาทำให้มันเหมือนคนอื่นนะครับอันนี้อะไรอายุ61ปีหยอดน้ำตาเทียมกับหยอดยาระคายเคืองบ่อยๆระยะยาวไม่มีผลอะไรกับดวงตาครับถ้าเกิดว่าน้ำตาเทียมที่เราใช้เนี่ยมันไม่มีสารกันเสียนะครับก็ต้องเป็นไอ้แบบที่มันมีจุกปิดตรงหัวแล้วเปิดบิดออกมาแล้วก็หยอดแล้วมันอยู่ได้24ชั่วโมงก็โยนทิ้งไอ้อย่างเงี้ยใช้ได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นขวดเลยอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้จะมีสารกันเสียใช้นานๆแล้วก็ตาแห้งได้นะครับเด็กก็จัดการไม่ง่ายแล้วเด็กก็เป็นอย่างนี้นะครับ คือมันไม่มีอะไรจัดการง่ายแต่เราต้องคิดอย่างนี้นะครับว่าสมัยก่อนเด็กๆเนี่ยพ่อแม่เราก็ต้องทนเราพูดซ้ำเรื่องเดิมๆวนไปวนมาอยู่เรื่อยๆบางทีก็ถามเรื่องเดิมอยู่เรื่อยแล้วพอตอนนี้เขาแก่บ้างความจำเสื่อมเขาก็พูดวนกับเราเรื่องเดิมบ้างแล้วเราจะรำคาญเขาเหรอครับในสมัยก่อนเขาไม่ได้รำคาญเราเลยนะบางทีพ่อแม่เราก็ตอบคำถามเราเดิมเนี่ยซ้ำอยู่เรื่อยๆเนี่ยทำไมนี่ลูกอมนี้ถึงสีแดงทำไมนี่สีเขียวล่ะแล้วทำไมนี่สีแดงทำไมนี่สีเขียววนๆๆอยู่อย่างเงี้ยซึ่งแบบ น่ารำคาญมากเลยอะใช่ไหมแต่เขาก็ตอบเรานะตอบคำถามเดิมๆด้วยคำตอบเดิมๆนะครับบางทีคนอายุเยอะเขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเราก็ต้องเข้าใจเขาบ้างนะครับเผลอๆเวลาเราแก่เองเราก็เป็นเสียเองนะถ้าเราไม่เข้าใจเขาตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวเราได้กรรมตามสนองเดี๋ยวเราก็คงจะมีคนมารำคาญเราเหมือนกันเวลาที่เราแก่นะครับผมก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าผมแก่ไปอาจจะทำตัวน่ารำคาญจนกระทั่งคนไม่ค่อยอยากอยู่กับเราก็ได้นะครับ ผู้ป่วยอัลไซเมอร์มีการนอนกรนให้ใช้ CPAP ผู้ดูแลเกรงว่าผู้ป่วยจะรำคาญแล้วไม่ใช้ทิ้งไว้ภาระของโลกจะเป็นมากขึ้นใช่ไหมครับใช่ครับคือคำว่าเกรงว่าผู้ป่วยจะรำคาญไม่เป็นไรครับเกรงได้นะครับแต่เราจะให้ใช้แล้วก็หัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็ใส่ได้เองนะครับของพวกนี้มันจะต้องมีการใช้เพราะว่ามันไม่ใช่ของที่เราเคยใส่มาก่อนดังนั้นเราก็ค่อยๆหัดให้เขาใช้ก็ได้คือวันแรกก็อาจจะใส่แค่สักครึ่งชั่วโมง ใส่ไม่ได้ใช่ไหมถอดไม่เป็นไรวันต่อไปก็ครึ่งชั่วโมงก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวต่อไปมันก็ใส่ได้นานขึ้นเท่านั้นเองนะครับค่อยๆใช้ไปเรื่อยๆการใส่ท่อชั้นเจียงระบายน้ำในโพรงสมองจะ normal pressure ให้ Valsalus ทำให้สมองเสื่อมที่ทำให้สมองเสื่อมเมื่อสมองเสื่อมดีขึ้นเอาท่อออกแล้วมันจะกลับมาใหม่เป็นอีกไหมครับเป็นครับท่อนี้เราใส่ไว้ตลอดชีวิตนะครับไม่เอาออกนะครับมันจะฝังอยู่ตรงในในโพรงสมองของเรามีท่อระบายอยู่ในโพรงเนี่ยออกมาข้างนอกมันก็จะเข้าไปที่ผิวของเราเนี่ยแล้วก็ใส่ลงมาแล้วก็ปล่อยในที่ไม่หัวใจก็ในช่องท้องก็แล้วแต่ว่าเขาแบบไหนนะครับส่วนใหญ่เป็นในช่องท้องซะมากกว่าแล้วพอปล่อยน้ำไปในช่องท้องแล้วมันก็ดูดออกไปได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าไม่ค่อยสบายน้ำมูกไหลฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้หรือเปล่ารอให้หายก่อนดีกว่าครับฝังเข็มครอบแก้มมีงานรับรองว่าบรรเทาช่วยหรือช่วย
อสอสกสนปงดอะไรวะไม่รู้เหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไรน่าจะแบบปวดหลังอะไรสักอย่างมั้งครับมันคงช่วยได้อยู่แล้วครับเรื่องของครอบแก้วกัวซาอะไรพวกนี้นะครับคือมันทำให้กล้ามเนื้อของเรามันคลายนะครับไม่ต้องใช้งานวิจัยก็ได้เหมือนการนวดไม่ต้องมีวิจัยผมก็รู้ว่านวดมันหายเมื่อยนะครับก็ไม่ได้อันตรายก็นวดไปเถอะครับนะ ปรับพฤติกรรมทั้งหมดอย่างที่ผมแนะนำแล้วที่เหลือฝึกใช้สมองเยอะดังนี้แล้วถ้าแก่ตัวมีความเป็นไปได้ไหมครับที่สมองจะดีกว่าสมัยหนุ่มสาวเป็นไปไม่ได้ครับคือสมองของเราเนี่ยมันจะเต็มที่ในช่วงหนุ่มสาวสิ่งที่เพิ่มขึ้นก็อาจจะเป็นเรื่องของความฉลาดและประสบการณ์ที่มันเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะครับแต่ความคิดความอ่านที่มันไวมากขึ้นมันจะไวกว่าสมัยหนุ่มสาวแล้วมันไม่ได้แล้วครับนะมันก็แค่อาจจะเหลืออะไรที่แตะอยู่ขนาดนั้นนั่นเองนะครับ วิธีลบภาพติดตาที่เราจำฝังใจถ้าอยากลืมต้องทำยังไงถ้าเราทำเองแล้วไม่หายเนี่ยต้องไปหาหมอทางด้านจิตเวชนะครับแต่วิธีก็คือต้องไปหาสิ่งอื่นทำที่มันไม่ได้คล้ายกับสิ่งเดิมเช่นถ้าภาพติดตามันเกี่ยวข้องกับอะไรสักอย่างเช่นเกี่ยวข้องโรงเรียนเราก็ต้องอย่าไปอยู่ตรงโรงเรียนเยอะเราไปที่อื่นซะนะครับไปออกกำลังกายซะไปจินตนาการถึงเรื่องอื่นไปอ่านหนังสือไปทำอะไรที่มันเบี่ยงเบนความสนใจของเราไปทางอื่นนะครับวิธีนี้คือเป็นวิธีที่ปกติก็ใช้กันนะครับ แล้วอย่าไปอยู่ในสถานการณ์เดิมๆซึ่งมันทำให้เกิดภาพเหมือนเดิมทุกๆทีนะครับบางคนแบบเลิกกับแฟนแล้วมันเครียดมากเลยเราไม่อยากจะจำภาพที่เราอยู่กับเขานะครับแล้วเราอยู่กับเขาเราไปไหนเราไปทะเลเราไปร้านนี้เราไปโรงแรมอันนั้นเราก็ต้องอยากไปตรงนั้นให้เราไปที่อื่นเสียไปห้างอื่นไปทะเลที่อื่นไปร้านอาหารอื่นๆเขาเราไปร้านอาหารฝรั่งเราก็ไปร้านอีสานนะครับกินไก่ย่างส้มตำอะไรให้มันไม่ใช่ของที่มันเหมือนกับที่เราเคยไปครับ มันจะได้เป็นการเปลี่ยนภาพเปลี่ยนบรรยากาศแล้วผ่านไปนานๆมันก็ลืมหมดไปเองนะครับพวกนี้ไม่ได้อะไรมากมายนะครับยังไงเวลาก็ยังช่วยเราได้อยู่ในช่วงที่เวลามันยังช่วยเราไม่ได้เราก็เปลี่ยนวิธีการของเราไปทำอย่างอื่นแทนซะนะครับฝึกสมาธิให้มันดีขึ้นต้องทำยังไงเออก็บอกยากนะครับวิธีของผมคือการใช้การสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวอย่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับอย่างถ้านั่งดูตรงนี้ผมก็จะนั่งดูว่ากล้องตัวนี้เรามองยังไงที่กล้องเรามันมีเขียนว่าอะไรมีไฟอยู่ตรงไหนบ้างมีลำโพงอยู่ตรงไหนบ้างคนเขียนคำถามมาเขียนว่าอะไรบ้างมีกี่คนนะครับสีสันอะไรพวกนี้ต่างๆคือการสังเกตพวกเนี้ยนะฮะด้วยภาพกลิ่นในห้องเป็นยังไงเก้าอี้ที่นั่งอยู่สัมผัสอยู่บริเวณไหนเนื้อสัมผัสเป็นอย่างไรเรียบหรือเปล่านะครับอุณหภูมิเป็นยังไงคือการใช้การสังเกตรอบๆอย่างเงี้ย มันเป็นการดึงให้เราต้องมีสมาธิกับสิ่งที่เราสังเกตทุกๆอย่างพอสมาธิเราแน่นมากๆแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นนะครับนี่คือวิธีของผมส่วนวิธีของคนอื่นแล้วแต่เลยครับว่าเขาจะทำยังไงอาจจะมีวิธีที่ได้ผลมากกว่าวิธีของผมก็ได้นะครับมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะฮะผู้ป่วยสมองเสื่อมถ้าหากได้รับความไม่สบายใจมากๆเช่นลูกสาวที่รักยิ่งเสียชีวิตไปอาการจะเป็นเช่นไรก็ต้องแย่แน่นอนอยู่แล้วครับไม่ได้มีอะไรที่ต้องคิดเยอะเลยนะเอ่อ ผู้ป่วยพาร์กินสันมีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์ได้ไวกว่าผู้ป่วยคือพาร์กินสันกับอัลไซเมอร์เนี่ยมันเป็นคนละโรคกันนะครับแต่ว่ามันจะมีความจำเสื่อมในคนที่เป็นพาร์กินสันเหมือนกันนะครับถ้าเป็นพาร์กินสันเยอะๆบางคนก็ความจำเสื่อมได้แต่ไม่ใช่อัลไซเมอร์นะครับมันก็ไม่ได้ถือว่าความไวในการเป็นความจำเสื่อมจะมากกว่าคนปกติหรอกครับนะคุยกับผู้ใหญ่ต้องฟังเขาเยอะๆนะครับเล่าความภาคภูมิใจของเขาใช่นะฮะเขาก็จะวางใจเราทำตามเราได้ง่ายๆใช่ทุกคนก็ต้องอยากให้มีการยกยอปอปั้นทั้งนั้นแหละครับนะยิ่งเรายกยอว่าเขาเก่งขึ้นเท่าไหร่เขาจะรู้สึกภูมิใจคนนี้น่าอยู่ใกล้นะคือเราก็อยากอยู่ใกล้คนที่เขาชมเราไหมครับถูกไหมฮะเราไม่อยากอยู่ใกล้คนที่เขาด่าเราติเราทุกวันอย่างเงี้ยเราต่อให้เขาติเพื่อก่อนเราก็ไม่อยากอยู่ใกล้เขาอะเนาะใช่ไหมครับเราอยากอยู่ที่คนที่เขาชมเห็นคุณค่าของเราเนี่ยคนอายุเยอะขนาดเนี้ยเขาก็มีความรู้สึกความต้องการแบบนั้นเหมือนกันมีคนมาเห็นความสำคัญของเขานะครับเขาก็ชอบอยู่แล้วนะอืม ชวนผู้สูงอายุเล่นเกมเศรษฐีมาคอสโกเล่นไม่ได้แล้วเขาจะเครียดก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นบางทีอะจริงๆหลายทีแล้วด้วยความกลัวเนี่ยมันอยู่ที่หัวเราเองไม่ได้อยู่ที่หัวของเขานะครับเราคิดไปก่อนคิดไปเองทำไปเถอะครับคือถ้าเล่นแล้วเขาไม่ชอบเราก็เปลี่ยนของเล่นเท่านั้นเองนะฮะเกิดเขาไม่ชอบเล่นหมาคอสก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับอืม ผู้สูงอายุที่มีอาการหลงลืมชอบขู่ว่าจะหนีออกจากบ้านคนไข้สมองเสื่อมเขาจะพูดจริงไหมครับพูดจริงครับไม่ต้องขู่แล้วครับเดี๋ยวเขาก็หนีหายไปอย่างเช่นคุณเด่นดอกประดู่เนี่ยจะหนีออกจากบ้านไปนะครับเออก็จะมีเยอะนะเขาจะออกจากบ้าน
คนพวกเนี้ยคือเราทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะได้แค่ทำวิธีเมื่อกี้ที่บอกไปเป็นการชะลอแต่ถ้าเกิดว่าแย่ขนาดที่เขาหนีออกมาจากบ้านได้แล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะหนียังไงเขาจะหนีนะครับเราทำได้อาจจะติดอุปกรณ์ติดตามตัวไว้กับข้อมือไว้เลยนะครับบอกว่าเนี่ยโอ้โหข้อมืออันนี้เป็นเป็นสร้อยเทพเจ้าประทานใส่เราก็จะโชคดีสุขภาพแข็งแรงเรามาเป็นของขวัญให้เขานะครับมาผูกไว้จริงๆเป็นที่เราเอาไว้ติดตามเขานั่นแหละครับนะเราจะได้รู้ว่าเขาไปไหนนะอย่างดีเราก็ทำแบบนั้นเพราะว่าการที่เราขังเขาไว้กับบ้านเนี่ยการจำกัดอิสระเนี่ยนะครับต่อให้มันปลอดภัยว่าเขาไม่หนีไปไหนแน่ๆเพราะเราขังเขาไว้นะครับแต่คนที่เขาโดนขังเขาจะไม่รู้สึกแบบนั้นนะครับเขาจะรู้สึกแย่นะฮะแล้วแน่นอนว่าชีวิตของเขามันเกิดมาทั้งชีวิตเขาเคยมีอิสระแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเราไปไม่ให้เขามีอิสระพวกนี้มันก็แย่เราจะเอาความพอใจของเราเป็นที่ตั้งไม่ได้นะครับไม่ได้เวลาที่คนอายุเยอะแบบนี้ส่วนใหญ่ผมเห็นคนที่เขาทำผิดพลาดนะคือการเอาความพอใจของตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วคิดว่าการที่เขาทำแบบนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยซึ่งมันไม่ใช่เลยนะครับไม่งั้นในทางการแพทย์เราจะไม่มีคำว่า patient center หรอกครับ patient center ก็คือการเอาคนไข้เป็นศูนย์กลางของการตัดสินใจทุกอย่างจะต้องเพื่อคนไข้และคนไข้จะต้องมีส่วนร่วมเสมอนะครับในกรณีนี้ก็เหมือนกันถ้าคนไข้ที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเขาอยากทำอะไรที่มันไม่ได้อันตรายจนเกินไปเราต้องให้เขาแล้วบางอย่างถ้าเราบังคับมากจนเกินไปเครียดมากเขาก็จะหาทางระบายออกอะไรสักอย่างบางทีระบายออกข้างนอกไม่ได้เอาเข้าตัวเองเกิดอะไรขึ้นครับความจำยิ่งแย่เข้าไปใหญ่พฤติกรรมยิ่งก้าวร้าวยิ่งเกิดปัญหาขึ้นมานะฮะถ้าเราไม่อยากให้เขาออกไปข้างนอกบ้านใช่ไหมเราก็ต้องพาเขาไปเที่ยวเรื่อยๆด้วยตัวเองเนี่ยเอาไปเรื่อยๆเลยเปรียบเทียบเลยเหมือนหมาจอมพลังหมาบ้าพลังใช่ไหมครับมันจะมีหมาแบบฮัสกี้อย่างเงี้ยผมเลี้ยงฮัสกี้แล้วผมไม่เอาฮัสกี้ไปวิ่งนะเกิดอะไรขึ้นครับทำลายของในบ้านมันกัดโน่นกัดนี่เห่าแหลกกระโดดหอนนะครับแต่ถ้าเราเอามันไปวิ่งทุกวันนะเอามันวิ่งทุกวันวิ่งเสร็จกลับบ้านมันเป็นไงเรียบร้อยนะครับกินข้าวเรียบร้อยนอนพักมานั่งให้รูปมายิ้มอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยครับเรียบร้อยเป็นหมาเรียบร้อยเลยนะคนแก่เหมือนอย่างนี้เลยครับเราไปเอาข้างนอกเอาไปเที่ยวเอาไปให้เหนื่อยมากๆเลยเดี๋ยวกลับบ้านเขาพักเองระหว่างวันเราจัดตารางให้เขาทำแน่นๆเลยเหมือนเอาลูกไปโรงเรียนเช้าตื่นมาไปรำไทยเก๊กก่อนรำไทยเก๊กเสร็จมาเต้นแอโรบิกเสร็จมาเดินรอบบ้านเสร็จมาอ่านหนังสืออ่านออกเสียงให้เราฟังเอามันให้หมดทุกอย่างเลยนะครับให้มีกิจกรรมให้เยอะๆอย่างเงี้ยนะยัดไว้ให้หมดนะครับก็จะเป็นการให้เขาปล่อยพลังลดความเครียดแล้วมันก็อย่างน้อยก็ยังดีนะครับก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเราไปด้วยนะครับใช้แขนข้างที่ไม่ถนัดเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะครับว่ามันดียังไงต่อสมองนะครับนั่งสมาธิดีต่อสมองอย่างไรจริงมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหรอกครับมันทำให้แค่สมองเราสงบไม่ได้มีอะไรไปรบกวนมากนะครับสมองของเราถ้ามันมีอะไรไปรบกวนมันเยอะๆมันก็มีปัญหาได้นะครับผมฉีดวัคซีนโควิดไปแล้ว4เข็มนะครับเข็มนี้จะเป็นเข็มที่5นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรจริงๆทาง CDC ก็ประกาศเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดแล้วนะครับปัจจุบันนี้ก็ให้ฉีดทุกปีนะครับมีออกมาชัดเจนแล้วนะฮะไม่ได้มีอะไรที่ไม่ชัดเจนแต่อย่างใดแล้วก็ถ้าเกิดเคยฉีดวัคซีนรุ่นก่อนไปอย่างน้อย2เดือนเราก็ไปฉีดวัคซีนรุ่นใหม่ได้เลยนะครับถ้าเรามาอเมริกานะครับพวกคนแก่ตัณหากลับนะครับบางคนเป็นอัลไซเมอร์เขาเลยมีพฤติกรรมแบบนั้นจริงหรือเปล่าอาจจะจริงแล้วก็อาจจะไม่จริงก็ได้นะครับบางทีมันก็ไม่ใช่อัลไซเมอร์นะครับบางทีก็เป็นอย่างอื่นเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าการที่เราเป็นอัลไซเมอร์แล้วพฤติกรรมมันเปลี่ยนแปลงไปตรงกันข้ามเนี่ยโดยเฉพาะการยับยั้งชั่งใจนะครับเช่นคนสุภาพอยู่ด่าคนขึ้นมาเลยหรือเป็นคนลามกขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นการที่สมองไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมได้ส่วนใหญ่พวกนี้มันเป็นโรคหนึ่งชื่อว่า frontotemporal lobe dementia นะครับสมองส่วนหน้าของเราเป็นตัวที่ควบคุมพฤติกรรมของเราถ้ามันเสียไปเนี่ยนอกเหนือจากความจำแล้วก็จะมีพฤติกรรมที่ประหลาดไปพวกนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยนะฮะผมใช้สเตียรอยด์เล่นกล้ามหรือเปล่าไม่ใช้ครับเรื่องอะไรจะใช้ล่ะงี่เง่าหรือเปล่าคืนใช้ไปเนี่ยมันมีแต่ข้อเสียนะครับคือสำหรับผมนะมันไม่คุ้มกันผมไม่ได้เป็นนักกล้ามที่จะไปแข่งนะครับผมไม่ต้องการไปแข่งกับใครผมต้องการให้เล่นกล้ามและกล้ามมันสวยแล้วก็สุขภาพดีเท่านั้น
แล้วสเตียรอยด์เนี่ยมันมีข้อเสียแบบมากมายมหาศาลเท่าที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับเรื่องของยาเพิ่มกล้ามนะว่ามันมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับลองไปดูคลิปนั้นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิวเรื่องของอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายโมโหโกรธง่ายนะครับเรื่องของอันทะที่มันจะฝ่อไปนะครับเรื่องของตับไตอะไรที่มันจะทำงานหนักมากขึ้นอะไรเงี้ยเยอะแยะหลายอย่างไปหมดดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าสำหรับผมเนี่ยนะเนื่องจากผมไม่ต้องการแข่งผมไม่ต้องการกล้ามให้มันใหญ่ขนาดนั้นแล้วไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปใช้สักตัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็นคนที่สายแข่งเลยอะต้องไปแข่ง IFBB Pro แข่งแบบ Arnold Classic อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วท่านต้องการไปแข่งแน่นอนว่าท่านต้องเทคยาพวกนั้นต้องออนเกียร์แง่ๆอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าท่านต้องออนเกียร์แน่ๆว่ามันต้องมีผลเสีย 100% เต็มจะมากจะน้อยยังไงก็ต้องมีนะครับแล้วทีนี้พอมันมีท่านก็ต้องไปตรวจอยู่เรื่อยๆว่าระดับฮอร์โมนที่ได้เนี่ยมันสูงไปไหมมันต่ำไปไหมมันมีปัญหาอะไรอย่างไรหรือเปล่าระบบหัวใจระบบตับระบบทุกอย่างมันยังปกติอยู่หรือเปล่านะครับถ้าจะใช้ก็ต้องไปตรวจแบบนั้นเพราะว่ายังไงก็มีผลเสียนะครับก็ต้องพยายามทำให้ผลเสียมันน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าจะใช้นะฮะตรงนี้บอกไว้เลยเพลงช่วยเรื่องสมองเสื่อมหรือเปล่าปกติไม่ได้ชอบฟังเพลงเท่าไหร่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับไม่ได้ช่วยเรื่องสมองเสื่อมอะไรขนาดนั้นนะฮะลูกค้า PT เป็น hemorrhagic stroke ด้านซ้ายรู้สึกน้อยอ่อนแรงกล้ามเนื้อน้อยเขาอยากกลับมาเดินได้แบบไม่ต้องใช้ไม้เท้าไม่มีครับต้องหัดเรื่อยๆนะครับยิ่งหัดบ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสเดินได้มากเท่านั้นนะครับแต่บางครั้งมันก็ไม่หายเลยเพราะว่าสมองส่วนที่ควบคุมกล้ามเนื้อส่วนนั้นมันเสียไปแล้วนะครับมันก็จะไม่สามารถแก้ไขให้มันกลับมาปกติได้นะครับแล้วก็มีแบบนั้นเหมือนกันนะผู้สูงอายุตื่นบ่อยกลางคืนแล้วนอนต่อไม่หลับทำไงให้การนอนไม่ดีคำแนะนำไหมมีครับทำเหมือนเมื่อกี้ที่ผมว่ามาทั้งหมดเลย อะไรออกกำลังกายทำหรือยังนะครับวันละครึ่งชั่วโมงทำหรือยังถ้ายังไม่ทำต้องทำก่อนเลยนะครับหลายคนยังไม่เคยทำตรงนี้เลยแล้วจะไปถามว่ากินอะไรกินยาตัวไหนกินอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปเริ่มตรงนั้นเริ่มออกกำลังกายอันดับแรกเลยนะครับแล้วเรื่องพวกนี้นะบางทีเราไปลองดูแล้วเราถามไปดูเลยว่าคนพวกนี้ออกกำลังกายกันกี่คนกี่เปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยผมยังไม่เคยเห็นเลยว่าคนที่เขาออกกำลังกายหนักๆแล้วเขามาบ่นด้วยปัญหาพวกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ได้ออกกำลังกายกันทั้งนั้นเลยนะครับพื้นฐานแน่นก่อนคนเราถ้าพื้นฐานแน่นแล้วมันต่อยอดได้แต่ถ้าคนเราพื้นฐานไม่แน่นแล้วไปยุ่งกับยอดมันเดี๋ยวมันล้มนะครับก็จะยิ่งทำให้เกิดปัญหาอันใหม่ขึ้นมานะครับนั้นนี่เป็นสิ่งแรกที่ผมแนะนำนะฮะยิ่งออกบ่อยยิ่งดีนะครับออกหลายๆท่าอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้มากขึ้นนะครับกระดูกสันหลังคดในวัย40แก้ได้อย่างไรบ้างถ้าคดมากต้องผ่าตัดแน่นอนนะครับถ้าคดน้อยการโหนบาร์เนี่ยอย่างน้อยมันจะช่วยทำให้มันตรงได้มากขึ้นแล้วก็การออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังให้มันพยุงกระดูกสันหลังไว้ก็จะช่วยได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการ Drip NAD Plus เมื่อกี้บอกไปแล้วครับย้อนกลับไปฟังตอนต้นว่าผมคิดยังไงกับมันนะครับและจริงๆผมทำคลิปไปแล้วด้วยเรื่อง NAD นะครับลองกลับไปย้อนฟังคลิปนั้นผู้ป่วยอัลไซเมอร์หายไปนานนะครับส่วนใหญ่จะไปตามเขาเจอในสถานที่แบบความทรงจำของเขาใช่อยู่แล้วเป็นปกติอยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็มีหน้าที่แค่ว่าเราก็ลองถามเขาสิครับว่าความทรงจำของเขาที่เขาเล่าให้เราฟังบ่อยๆเขาไปไหนกันบ้างนะครับหรือเราแอบเอากำไรไปติดให้เขาก็ได้เราจะได้ติดตามตัวได้นะครับ AirTag ไปติดก็ได้นะครับผมเล่นกล้ามมานานหรือยังก็นานแล้วครับผมออกกำลังกายสม่ำเสมอตั้งแต่สมัยผมอยู่มหาวิทยาลัยแล้วครับออกทุกวันนะออกทุกวันจะมากจะน้อยก็ออกทุกวันจะวิดพื้นจะวิ่งจะกระโดดจะวิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ทำทุกวันผู้สูงอายุที่ผมร่วงสามารถทานยาที่ยับยั้งเช่นยา DH ยาฟินาสเตอไรด์ได้หรือเปล่าได้ครับไม่มีปัญหาอะไรผู้ป่วยอายุสูงอายุที่หลงลืมนะครับสังเกตอาการเบื้องต้นอย่างไรเอ่อไม่มีอะไรนะครับคือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีความกังวลว่าเขาเริ่มหลงลืมเขาเริ่มทำอะไรที่มันผิดพลาดนะครับพวกนี้ก็แน่นอนว่ามันเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับการที่เราพาผู้สูงอายุไปหาหมอเนี่ยมันเพื่อ2อย่างอย่างแรกก็คือดูว่ามีอะไรที่มันสามารถทำให้มันหายได้ไหมเช่นเป็นความจำเสื่อมที่แก้ไขได้ reversible นะครับเช่นมีโรคซึมเศร้าโรคไทรอยด์นะครับหรือคนที่
กินยาบางชนิดอยู่ที่มันหยุดแล้วมันจะดีขึ้นนะครับพวกนี้คือสาเหตุหนึ่งที่เราไปหาอันที่2คือเพื่อวินิจฉัยว่าเขาเป็นอะไรแล้วก็ดูพยากรณ์โรคเพราะว่าถ้าวินิจฉัยเป็นโรคความจำเสื่อมที่มันรักษาไม่หายยังไงมันก็จะไม่หายและยังไงมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราทำได้แค่ชะลอมันด้วยวิธีการธรรมชาติเมื่อกี้ผมเล่าไปแล้วก็ยาบางตัวที่อาจจะพอช่วยได้เท่านั้นนะครับมันไม่มียาหรือวิธีอะไรที่ทำให้มันหยุดเลยแล้วดีขึ้นมันจะมีแต่แย่ลงแต่แย่ช้าหน่อยเท่านั้นเองนะครับทำแต่กายภาพไม่ออกกำลังกายจะเกิดอะไรขึ้นคือจริงๆผมว่าคำถามหลายๆคนมันดูยังไงดีดูเห็นแก่ตัวไปหน่อยเนาะเหมือนจะพยายามต่อรองว่าเราจะทำอันนี้ได้ไหมไม่ทำอันนั้นได้ไหมคำตอบคือมันไม่ได้หรอกครับนะถ้าเราอยากจะได้ผลที่มันดีที่สุดเนี่ยเราก็ต้องทำให้ครบทุกอย่างนะครับถ้าเราทำแค่บางอย่างผลของเราก็จะได้แค่บางอย่างเท่านั้นเองนะเราจะต่อรองเอาแบบนี้ไม่ได้หรอกครับนะผมก็มันเป็นร่างกายของเราเองเราจะดูแลของมันแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราต้องการผลอะไรนะครับถ้าเราทำกายภาพมันก็อาจจะพอช่วยให้เราเคลื่อนไหวได้แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่การออกกำลังกายจริงๆนะครับมันก็อาจจะได้เรากายภาพไหล่ข้างนี้นะโอเคไหล่หายติดแล้วไงต่อเราไม่ได้ออกกำลังกายที่เป็นคาร์ดิโอระบบหัวใจหลอดเลือดของเรามันก็ไม่ได้รับการพัฒนานะครับเรื่องของความจำเรื่องของเลือดเลี้ยงสมองมันก็จะไม่มีอยู่ดีมันก็ได้แค่ไหล่หายติดแค่นั้นเองนะครับกล้ามเนื้อส่วนอื่นกล้ามเนื้อขาเราไม่ได้นะครับเราก็ต้องไปออกเล่นเวทเรื่องกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวพวกนี้ก็จะช่วยได้แต่ถ้าเราไม่ออกแน่นอนมันก็ไม่ได้อะไรก็ได้แต่ไอการที่เราไปกายภาพไหล่ได้แค่ไหล่อย่างเดียวนั่นเองนะครับอันนี้คือแม่เป็น stenosis 50%น่าจะเป็น stenosis 50%แล้วต้องบอกด้วยนะครับว่า stenosis ที่ไหนของร่างกายเนี่ยน่าจะเป็น coronary artery disease ที่ติดแค่ 50% ซึ่ง 50% ถือว่าน้อยนะครับต้องกิน Plavix หรือเปล่าปกติไม่กิน Plavix ครับปกติเราจะให้กิน Plavix คู่กับ aspirin ก็ต่อเมื่อเราต้องทำ PCI นะครับต้องทำการใส่สเตนต์เนี่ยอาจจะต้องกินนะครับถ้า 50% นี่จิ๊บๆนะครับปกติเราไม่ต้องยุ่งกับมันถ้ากินก็กินแอสไพรินตัวเดียวไม่ต้องกิน Plavix นะครับทั่วไปเนี่ยถ้าเราเจอcoronary artery stenosis ตั้งแต่ประมาณ 75-80% ขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องมีการทำค่าหนึ่งเรียกว่า FFR นะครับถ้าเลือดมันเลี้ยงได้น้อยนะครับพวกนี้อาจจะต้องทำการใส่สเตนต์นะครับแล้วถ้าทำการใส่สเตนต์ต้องกินแอสไพรินคู่กับ Plavix ไปนะครับอย่างน้อยๆก็ 3-6 เดือนในช่วงนี้แล้วแต่ชนิดของสเตนต์นะครับแต่ถ้ากินไปนานกว่านั้นได้ก็ดีแต่ถ้าเราไม่ต้องใส่สเตนต์นะเพราะว่ามันตีบอยู่แค่ 50% ก็กินแค่แอสไพรินตัวเดียว81 มิลลิกรัมจบเลยแล้วก็กินสเตตินนะต้องกินทั้งคู่นะครับไม่ใช่กินตัวใดตัวหนึ่งนะเพราะพวกนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงเราต้องเอาสเตตินกินเพื่อที่จะให้ค่า LDL ของเรามันต่ำนะครับต่ำแค่ไหนเป้าหมายของเราอยู่ที่ประมาณสัก70นะครับไม่ใช่100แล้วก็ไม่ใช่130ไม่ใช่160ไม่ใช่190นะครับบางคนบอกว่าตรวจมามันก็อ่านค่ามันผลปกติดีได้ LDL 120แต่ถ้าท่านมีโรคหลอดเลือดหัวใจที่มันตีบแบบนี้แล้วนะท่านปล่อยให้มัน120นะไม่ปลอดภัยครับมันต้องเอาลงมา70นะฮะทานน้ำอุ่นทุกวันดีหรือเปล่าก็แล้วแต่นะครับอาจจะเปลืองการทำน้ำร้อนก็ได้นะครับสำหรับผมมันจะดีไม่ดีมันก็มีค่าเท่ากันผมก็น้ำร้อนน้ำเย็นถ้ามันเป็นน้ำเข้าไปก็ดีแต่บางคนถ้าเขาใช้สายเสียงอยู่บ่อยๆเขาอาจจะบอกว่าการใช้น้ำอุ่นมันดีกว่าก็ได้นะครับเป็นไข้หวัดใหญ่ทำให้งูสวัสด์กำเริบได้หรือเปล่าได้ครับอายุ52กระดูกคอเสื่อมแพทย์ให้ยาแก้ปวดและกายภาพปวดคอบ่าไหล่ช่วยแค่บรรเทาไม่หายขาดใช่ไหมครับใช่ครับไม่ได้ทำให้มันหายขาดกระดูกคอเสื่อมคำว่าเสื่อมแปลว่ามันไม่มีทางกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิมนะครับถ้าเสื่อมมากแล้วมันไปกดเส้นประสาทการสันหลังอันนั้นก็ต้องผ่าตัดแต่ถ้ามันยังไม่ได้กดมากเราก็ทำกายภาพแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆของมันให้แข็งแรงแล้วก็พยุงกระดูกไว้มันก็จะไม่แย่นะครับออกกำลังกายแบบยกเวทและคาร์ดิโอช่วยสมองเสื่อมได้หรือเปล่าก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าไปนะครับถ้าหลับ4 ทุ่มแล้วตื่นตี 4 ตี 5เราควรนอนอีก 1-2 ชั่วโมงเพื่อให้ครบหรือเปล่าก็ไม่ได้จำเป็นนะครับในร่างกายกล้ามเนื้อส่วนไหนเยอะที่สุดส่วนไหนเยอะที่สุดอันนี้จะรู้ไปเพื่อมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับถ้าจะรู้ไปเพื่อว่ามันเผาผลาญพลังงานได้มากที่สุดเราก็ได้ไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนนั้นได้มากๆก็กล้ามเนื้อหลังของเรานี่แหละครับเยอะสุดแล้วหลังกับขาเนี่ยจะเยอะสุดนะครับสมองเสื่อมที่นั่งเฉยๆไม่พูดไม่มองเรานะครับแต่พบอีกทีว่าตัวร้อนมากเป็นไข้ที่จริงผู้ป่วยสมองเสื่อมเขาสามารถบอกสื่อสารการเจ็บป่วยได้หรือเปล่าก็ได้แล้วก็ไม่ได้ครับบางคนก็ไม่ได้บางคนก็ได้เรามีหน้าที่สังเกตนะครับ
เหมือนกับว่าเด็กนะครับเด็กทารกเนี่ยเขาบอกเราได้ว่าเขามีไข้ไหมไม่ได้หรอกครับเขาอาจจะแค่ร้องไห้งอแงหรือบางทีเขาอาจจะซึมไม่กินนมก็ได้นะครับเรามีหน้าที่สังเกตเองนะครับ88ปีมีเสมหะแก้ไขอย่างไรแก้ไม่ได้ครับตรงนี้ต้องให้เขาไอมันออกมานะฮะคือส่วนใหญ่คนที่มีเสมหะตลอดเนี่ยจะมีโรคปอดอยู่แต่ก่อนเนี่ยแหละเช่นการสูบบุหรี่มาตลอดทั้งชีวิตหรือการไปผัดกับข้าวเป็นกุ๊กนะครับทำมาตลอดแล้วก็สูดดมสิ่งเหล่านั้นเข้าไปหรือทำงานก่อสร้างเจอฝุ่นตลอดเวลาครับแล้วเจอจนกระทั่งปอดมันเสียพวกเนี้ยจะมีเสมหะแล้วมันไม่หายอีกเลยตลอดชีวิตมีหน้าที่อย่างเดียวที่เราทำได้คือไอมันออกมาให้หมดนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่เสมหะมันข้างในปุ๊บมันก็จะติดเชื้อขึ้นมาทันทีอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นไปได้ก็คือคนไข้อายุขนาดนี้อาจจะมีการสำลักนะครับสำลักเรื่อยๆก็จะไอเรื่อยๆก็จะมีเสมหะอยู่เรื่อยๆนอกเหนือจากนี้ก็อาจจะมีโรคที่เจอกันได้ทั่วไปเช่นการเกิดภูมิแพ้นะฮะมีแอร์เป่าโดนหน้าตลอดเวลานะครับมีพัดลมเป่าโดนหน้ามีสัตว์เลี้ยงในห้องมีฝุ่นเยอะๆในห้องพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่บางคนก็เป็นเพราะว่าเหตุพวกนั้นนะครับเราก็ทำอะไรกับมันมากไม่ได้เราต้องไปแก้ไขสิ่งแวดล้อมเราแก้หรือยังไม่มีอะไรเป่าโดนหน้าแน่ๆหรือยังไปตรวจกับหมอว่ามีการสำลักหรือเปล่าถ้ามีก็ต้องไปฝึกการกลืนนะครับช่วยเหลือกล้ามเนื้อของการกลืนบ่อยๆมันจะได้ไม่สำลักนะครับก็ต้องไปแก้ไขตรงนั้นดูนะฮะก็เรื่องไลฟ์นี่ก็ถ้าผมไม่อยู่เวรผมก็ว่าก็มาไลฟ์ง่ายดีเพราะผมจะไม่ต้องคิดเรื่องหัวข้ออะไรมากนะครับให้คนอื่นเป็นคนพูดแล้วผมก็ดูว่าเขาถามเรื่องอะไรแล้วก็คุยเรื่องนั้นต่อก็ได้ถ้าเป็นสมองเสื่อมก่อนวัยแต่ก่อนวัยนี่วัยอะไรอะครับนะฮะตอนนี้63หมอบอกระดับ4ยังคุยรู้เรื่องบ้างต้องทานยาไปตลอดหรือเปล่าต้องทานยาตลอดครับถ้าหมอเขาแนะนำให้ทานยาตลอดก็ต้องแนะนำตามคุณหมอเขาถูกต้องแล้วครับ แม่ปวดเส้นเอ็นเส้นตึงปวดมา9ปีแล้วไม่อยากกินยาคลายเส้นมีวิธีไหนให้ขาดหายไหมครับมีครับต้องไปนวดแล้วก็ต้องไปยืดกล้ามเนื้อและต้องไปหานักกายภาพบำบัดดูที่ว่ากล้ามเนื้อมัดไหนที่มันมีปัญหาแล้วเราก็ไปหาทางยืดกล้ามเนื้อมัดนั้นนะครับหมอที่อเมริกาทำงานหนักเหมือนไทยหรือเปล่าแล้วแต่คนครับ CAC ไม่ได้มีความจำเป็นต้องตรวจครับลองกลับไปฟังดูว่าแคลเซียมสกอร์ผมเคยพูดไว้เลยนะครับว่าการตรวจแล้วไม่ได้เจอแคลเซียมสกอร์แคลเซียมสกอร์เป็น0ไม่ได้แปลว่าท่านไม่มีโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับตรวจไม่เจอก็แปลว่าไม่ได้แปลว่าไม่มีเพียงแต่ว่ามันเป็นแค่ความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาแล้วการมีแคลเซียมเกาะอยู่ที่ตรงเส้นเลือดหัวใจก็ไม่ได้แปลว่าท่านมีความเสี่ยงในการที่จะเกิดเส้นเลือดอุดตันเสมอไปนะครับไม่ได้แปลอย่างนั้นนะลองกลับไปฟังเรื่องคลิปเรื่องนี้ผมเคยพูดรายละเอียดไปแล้วว่าตรวจแล้วมันผลบวกผลลบผลแค่ไหนมันเป็นยังไงนะครับเคยเล่ารายละเอียดลึกเหมือนกันนะยาคลายเส้นช่วยทำให้พวกป่วยอายุสูงอายุหายปวดขาหรือเปล่าหายได้ถ้าเกิดว่ามันเกิดจากกล้ามเนื้อของเขาเนี่ยมันยึดมันเกร็งหดตัวพวกนี้ก็จะหายแต่ถ้ากินระยะยาวก็อย่างที่ผมบอกมันมีผลต่อความจำนะครับมีผลต่อความจำต้องระวังยากลุ่มซูโดกับแฮนดี้ฮิสตามินใช้คู่กันได้หรือเปล่าก็ได้ครับแต่ก็มีผลต่อความจำมากขึ้นเป็น2เท่าเท่านั้นเองนะครับชอบหักคอหลังให้มีเห็นก๊อบแก๊บเป็นอันตรายไหมครับก็ไม่ได้อันตรายอะไรครับแต่อย่าให้คนอื่นหักแล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนอื่นหักเสร็จปุ๊บไปโดนเส้นเลือดมันฉีกขาดสมองก็ขาดเลือดก็แย่ได้นะครับมีคนเป็นอย่างนั้นมาแล้วด้วยนะครับเดินออกกำลังกาย7กิโลนะครับทุกวันก็ดีแล้วครับตอนนี้เริ่มมีการคิวควรลดลงเปล่าไม่จำเป็นต้องลดครับนวดกล้ามเนื้อแล้วก็วอร์มก่อนที่จะไปเดินออกกำลังกายให้ดีแล้วกันนะครับถ้าเกิดเราออกกำลังกายอย่างนั้นก็ควรจะกินน้ำให้เพียงพอถ้าเมื่อไหร่เราขาดน้ำก็จะเป็นตะคริวได้ง่ายครับขาดโซเดียมก็จะเป็นตะคริวได้ง่ายหรือถ้ามันกินน้ำเพียงพอแล้วยืดกล้ามเนื้อก็แล้วนวดก็แล้วนะครับวอร์มอัพก็ดีแล้วกินอาหารก็ดีแล้วมันยังเป็นเนี่ยลองกินแมกนีเซียมเข้าไปนะอาจจะช่วยได้นะครับต้นขาขวาด้านนอกของหนูบุ๋มลงไป1จุดก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเกิดจากการฉีดวัคซีนตอนเด็กมันเป็นเพราะอะไรถึงบุ๋มเพราะว่าถ้าเป็นตั้งแต่เด็กไม่หายแล้วครับมันเป็นเพราะว่าพังผืดที่มันเกิดขึ้นนะครับมันก็คือเป็นแผลเป็นนั่นเองนะผู้ป่วย clinical SCBD แต่ control อาหารไขมันได้ดีสามารถปรับ intensity ได้หรือปรับ intensity ของอะไรครับหมายความว่า statin intensity หรือเปล่านะอันนี้น่าจะแปลว่าถ้าผู้ป่วยความเสี่ยงสูงแล้วก็คุมไขมันได้ดีเนี่ยคือจริงๆต้องรู้อย่างนี้ก่อน statin มี pleiotropic effect นะครับหมายความว่ามันไม่ได้แค่ลดไขมันแต่มันไปทำอย่างอื่นด้วยดังนั้นนี่จึงเป็นที่มาของการที่ใช้ statin ต่อให้ไขมันมันไม่สูงในคนที่ high risk ASCVD นะครับนี่พูดภาษาแพทย์นิดหนึ่งแล้วกัน
นะครับเพราะว่าสเตตินเนี่ยมันไม่ได้แค่ลด LDL แต่มัน stabilize plaque ที่เรามีด้วยนะครับตัวนี้เป็นจุดสำคัญเลยถ้ามี plaque มัน stabilize plaque แล้วเราจะเห็นว่าคนที่กินสเตตินเนี่ยแคลเซียมสกอร์สูงขึ้นไม่ได้ลดลงนะครับแล้วคนที่เป็นกูรูสุขภาพที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรทั้งหลายแหละนี่เขาจะบอกเห็นไหมกินสเตตินแล้วแคลเซียมสกอร์มันสูงขึ้นว่าแปลว่าเส้นเลือดอุดตันง่ายขึ้นพวกนี้โอ้โหไม่มีสมองเลยนะคืออ่านข้อมูลไม่เป็นแล้วยังไม่รู้ว่า pathomechanism เกิดขึ้นยังไงนะครับสเตตินมันทำให้เป็นแบบนั้นการที่มีแคลเซียมเกาะในกรณีของสเตตินเป็นการ stabilize plaque เพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดออกไปแล้วไปเกิด MI นะครับตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยนะครับคือมีคนถามเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำพฤติกรรมต่างๆนะครับใช้การฝึกต่างๆที่ผมพูดไปว่ามันจะช่วยเรื่องของสมองป้องกันสมองเสื่อมได้หรือเปล่าอันนี้คือมันเป็นการชะลอได้บ้างนะครับแต่มันไม่ได้ป้องกันให้มันไม่หายนะครับไม่ได้ป้องกันให้มันเป็นขึ้นมานะครับดังนั้นถ้าเราทำก็ยังดีกว่าไม่ทำนะครับอย่างบางคนบอกว่าอ่านหนังสือป้องกันอัลไซเมอร์ได้หรือไม่ไม่ได้ป้องกันหรอกครับแต่ว่ามันชะลอได้เท่านั้นเองนะครับหรือถ้าเราเกิดอัลไซเมอร์ขึ้นมาจริงๆการที่เราทำแบบนั้นอยู่เนี่ยก็จะทำให้อาการอัลไซเมอร์ของเรามันไม่ได้หนักมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกมือต่างๆใช้มือข้างที่เราไม่ถนัดนะครับหรือการอ่านออกเสียงการทำพวกนี้ก็จะช่วยพวกนั้นได้เหมือนกันนะหัตถการอะไรที่เกี่ยวกับใบหน้าที่ผมเคยทำก็เคยไปตอนกลับไทยไปหาหมอแตงโมเขาทำอะไรให้ไม่รู้ลืมไปแล้วน่าจะเป็นเลเซอร์อะไรสักอย่างนะครับครั้งหนึ่งก็น่าจะ2 ปีกว่าที่ยิงเลเซอร์พิโคหรืออะไรมั้งครับน่าจะตัวนั้นแล้วก็แล้วเขาทำอะไรอีกไม่รู้นวดหน้าเลยเนี่ยสักอย่างนะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านั้นนะครับก็ออกกำลังกายแล้วก็ใช้พวกครีมที่คนอื่นเขาใช้กันยากันแดดที่ทุกคนก็ควรจะใช้กันนะครับแล้วก็อาหารก็กินให้มันหลากหลายเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ความเครียดถ้ามีก็โยนมันทิ้งซะเครียดมากเครียดนานก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับลมชักทำให้สมองเสื่อมเร็วขึ้นหรือเปล่าอาจจะไม่ได้เสมอไปนะครับไม่ได้ทำให้มันเสื่อมเร็วขึ้นกว่าคนทั่วไปเท่าไหร่การที่ญี่ปุ่นเทน้ำปนเปื้อนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันปกติญี่ปุ่นนี่เขาเป็นประเทศที่เขาก่อนจะทำอะไรต่อสิ่งแวดล้อมนี่เขาคิดแล้วคิดอีกนะครับก็แปลว่าไอ้สิ่งที่เขาทิ้งลงไปในทะเลจริงๆเนี่ยน่าจะคิดแล้วว่ามันไม่ได้มีผลเสียอะไรมากขนาดนั้นเพียงแต่ว่าพอคนได้ยินชื่อเฮ้ยมันเป็นน้ำเสียที่มาจากนิวเคลียร์หรืออะไรพวกนี้นะคนก็ต้องตกใจแน่นอนนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเขาคงจะดูแล้วว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นดังนั้นผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรขนาดที่ทุกคนพยายามพูดให้มันเป็นข่าวหรือกังวลเท่าไหร่หรอกครับนะอย่างไรก็ตามผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านนี้แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าการตรวจสอบมันเป็นยังไงแล้วก็ไม่ได้ไปติดตามผลของน้ำตรงนั้นว่าทำไมเขาถึงโอเคให้มีการถ่ายเทลงไปในทะเลได้แต่ว่าถ้าขนาดรัฐบาลญี่ปุ่นซึ่งมีความรับผิดชอบสูงมากๆเลยนะฮะทำแบบนั้นเนี่ยผมก็ว่าเขาต้องคิดหน้าคิดหลังดีแล้วล่ะครับว่าทำแล้วมันคงไม่มีผลกระทบอะไรนะครับตามผืดที่ตับกินกาแฟได้หรือเปล่ากินได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับไม่ได้ช่วยทำให้หายแล้วก็ไม่ได้ทำให้มันเป็นขึ้นนะครับเจอข่าวผู้ป่วยในโรงพยาบาลขอนแก่นทานส้มตำปูปลาร้าแล้วเจอพยาธิในปอดหรือเปล่าเจอครับแล้วไม่ได้แปลกอะไรนะครับคือไอ้ปูที่ว่าเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกปูน้ำจืดนะฮะพยาธิตัวนี้เรารู้จักกันมานานแล้วนะครับมันชื่อ Paragonimus westermani นะครับแต่มันจะมี Paragonimus chelicotti อีกตัวหนึ่งที่ผมจำได้ที่มันจะมีในฝรั่งนะครับ Paragonimus เนี่ยมันเป็นไอ้พยาธิที่เราหาตัวมันได้ยากมากเลยแต่เราจะเจอในคนที่เขาติดเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็กินยาฆ่าพยาธิมันก็จะดีขึ้นได้แต่ว่าก็อย่าเป็นดีกว่าเนาะถ้าจะกินปูก็ไปหาปูที่มันดองมาดีๆแล้วกันถ้าผมก็ไม่ได้ดูรายละเอียดอันนี้ตอนนั้นที่ตอนแรกผมก็ว่าจะเอามาพูดเหมือนกันแต่ว่าบังเอิญผมอยู่เวรแล้วมันยาวแล้วเรื่องมันก็เงียบไปแล้วไม่ต้องพูดแล้วละกันง่ายดีนะครับมันก็คงมีคนพูดแทนผมไปเรียบร้อยแล้วล่ะในข่าวคงออกไปแล้วนะครับก็เนี่ย Paragonimus westermani ก็กินยาฆ่าเชื้อไปแล้วก็จริงๆถ้าเราดองปูนะดองไปเป็นเดือนเลยดองมันข้าม2 เดือนไปเลยพยาธิพวกนี้ตายแง่แล้วกินต่อได้ถ้าดองไว้แค่2 วันนี่เสร็จแน่นอนมีพยาธิอยู่ก็มันไม่ตายหรอกครับนะ
ผมก็อาจจะฉีดวิตามินฉีดอะไรไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่เขาฉีดให้เราก็ฉีดๆไปก็ดีสนุกดีนะครับสมองเสื่อมขึ้นกับการใช้ชีวิตด้วยขึ้นใช่ครับกาแฟดีต่อสุขภาพหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เรากินนะครับถ้าเรากินเยอะเกินไปไม่ดีนะครับถ้าเรากินพอประมาณมันก็ดีเช่นกินแก้วหนึ่ง2แก้วต่อวันโอเคถ้าเรากินมา8แก้ว10แก้วอย่างงี้ไม่ดีแน่นอนนะครับมีแต่ปัญหานะดาราตลกท่านหนึ่งไปญี่ปุ่นมาแล้วโดนตัดนิ้วเขาโดนแล้วเหรอครับผมเห็นเขาว่าเขาอาจจะไม่ใช่เหรอครับ อาจจะไม่อยากจะเห็นบอกว่าต้องใช้ยาฆ่าเชื้ออะไรสักอย่างอยู่แต่ว่ายังไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากไปกว่านั้นคือไม่ได้บอกว่าเป็นเชื้ออะไรด้วยซ้ำไปนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียบางตัวที่มันทำให้กระดูกมันอักเสบไปแล้วเรียกว่าเป็น osteomyelitis นะครับไม่รู้เหตุการณ์มันเป็นยังไงคือคงจะมีการแบบติดเชื้อเข้าไปด้วยอะไรจิ้มเข้าไปตรงกระดูกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วมันก็เกิดการติดเชื้อเรื้อรังการติดเชื้อของกระดูกเนี่ยมันต้องใช้ยาฆ่าเชื้ออย่างน้อยก็6สัปดาห์นะ4-6สัปดาห์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยบางคนอาจจะต้องกินยาเพื่อกดมันไว้ต่อเนื่องไปตลอดชีวิตก็มีนะครับก็ต้องไปดูว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะเล่นเวทเกินกำลังมากไปหัวใจวายได้หรือเปล่าได้ครับก็อย่างที่บอกมันไม่ควรจะทำอะไรที่มันเกินกำลังเกินไปนะครับแล้วแค่ไหนถึงเกินกำลังเล่นเวทเนี่ยคนหลายคนก็คงสงสัยว่าจะเล่นยังไงเพราะว่าเวลาที่เราไปฟังตามที่ต่างๆเขาบอกว่าtime under tension ต้องเล่น to failure หรือไม่ก็ almost failure หรือว่าก่อนที่จะ form failure อย่างเงี้ยมีหลายอย่างแล้วต้องเล่น progressive overload โอ้โฮชื่อมันประหลาดเยอะแยะไปหมดเราทำไงดีเราลองอย่างงี้ครับเล่นมาจนถึงเรารู้สึกว่ายกอีกทีหนึ่งมันจะไม่ไหวแค่นั้นพอนะครับยกอีกทีหนึ่งจะไม่ไหวไม่ต้องยกอีกทีหนึ่งแค่นั้นแล้วพอแล้วไม่ต้องพุชมันมากกว่านั้นแล้วให้สังเกตตัวเองว่าท่าเดิมที่เราเล่นเนี่ยถ้าวันต่อไปมันเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ไหวมันยกได้น้อยกว่าวันแรกนั่นแปลว่าเราเล่นมากจนเกินไปแล้วครับให้พักท่านั้นไว้ก่อนข้ามไป2-3วันจนรู้สึกว่าเวลาที่กลับมาเล่นใหม่แล้วมันยังมีความก้าวหน้าบ้างหรืออย่างน้อยๆก็ต้องทำได้เท่าเดิมโดยที่ความลำบากมันเหมือนเดิมถ้าไปทำท่าเดิมแล้วความลำบากมันมากขึ้นเยอะมากเลยหรือว่าจะยกให้มันหนักขึ้นมันทำไม่ได้เลยนั่นแปลว่าท่านทำมันมากจนเกินไปแล้วครับอย่าไปทำนะครับแล้วแน่นอนคนที่เขาใช้ยาสเตียรอยด์เล่นกล้ามหลายๆคนจะมีปัญหาเรื่องหัวใจนะครับเราจะเห็นนักกล้ามหลายคนบางคนโพสต์ท่าอยู่แล้วเป็นลมหัวใจวายตายไปเลยก็มีนะครับบางคนยกอยู่ในยิมตายบางคนอยู่ที่บ้านตายอย่างเงี้ยครับมันเป็นจากผลจากยาพวกนี้เหมือนกันนะครับไม่ได้เป็นผลจากการยกอย่างเดียวนะฮะผมทานปลาดิบหรือเปล่าทานครับกินโปรตีนทำให้หน้าไม่เหี่ยวไม่จริงครับไม่เกี่ยวกันเมนูกลางวันเป็นพิซซาหรือเปล่าไม่เอาดีกว่าครับเกิดมายังไม่เคยทำสวยเห็นเมืองไทยเขาเลเซอร์อยากทำบ้างก็ไปทำได้ครับเพราะอายุ70เป็นพังผืดที่ปอดเลิกบุหรี่มาแล้ว20ปีนะครับกิน Nintedanib แล้วได้รับผลข้างเคียงไม่ได้ตอนนี้ใช้ Spiriva อย่างเดียวไม่ได้ช่วยครับ Spiriva ไม่มีผลต่อการเกิดพังผืดที่ปอดไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเพิ่งขอคุณหมองดยาดูราลินจะมีการตรวจพิธามผลของความปอดก็แล้วแต่ครับคือถ้ามันเป็นพังผืดที่ปอดแล้วไม่ได้กิน Nintedanib แล้วเนี่ยไม่มีทางดีขึ้นมีแต่จะแย่ลง Nintedanib เนี่ยมันไม่ทำให้ดีขึ้นนะครับแต่มันห้ามให้การทำงานของปอดเป็นคงที่อยู่นะครับ Spiriva จะได้ผลในคนที่มีเรื่องของถุงลมโป่งพองในบางคนไม่ได้ผลทุกคนนะครับถ้ามีถุงลมโป่งพองร่วมกับพังผืดปอดการใช้ Spiriva เนี่ยอาจจะช่วยได้บ้างนะครับแต่ถ้ามีแต่พังผืดปอดอย่างเดียวโดยไม่มีถุงลมโป่งพองนะหรือไม่มีหลอดลมอุดกั้นนะ Spiriva ใช้ไปไม่ได้ประโยชน์อะไรได้แต่ผลโทษของมันด้วยซ้ำไปนะครับและ Spiriva เนี่ยมันเป็นยา anticholinergic ตัวหนึ่งซึ่งมีผลต่อสมองเมื่อกี้ที่พูดไปนะครับนั้นถ้าไม่จำเป็นหยุดซะแต่ถ้ายังจำเป็นอยู่แล้วได้ผลอยู่ใช้ต่อนะครับหูดขึ้นบนหัวไม่รู้ก็ต้องไปตรวจครับผมไม่สามารถบอกได้นะครับว่ามันใช่หูดหรือไม่ใช่หูดจากการอ่านคำถามนะตัวเองก็เริ่มเป็นอัลไซเมอร์นะครับถ้าไปกินกาแฟแก้ว2แก้วแล้วสายๆเข้าใจผิดว่ายังไม่ได้กินเลยต้องกินอีกก็ได้ครับมีการยุกยิกจากยาพาร์กินสันอืมไม่ต้องทำอะไรครับกินยาต่อนะครับตรงนี้ให้หมอเขาปรับยาเขาจะดูว่าเรายุกยิกแค่ไหนถ้ามันอาการมากเขาอาจจะเปลี่ยนบางตัวให้นะครับโบท็อกซ์สามารถป้องกันริ้วรอยที่หน้าก่อนไว้ได้หรือเปล่าได้ครับเดี๋ยวนี้เขาจะมีแนวโน้มอันหนึ่งเรียกว่า Baby Botox คือฉีดตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆแหละยิ่งฉีดอายุน้อยเท่าไหร่ยิ่งฉีดก่อนที่มันจะมีริ้วรอยขึ้นมาเท่าไหร่ยิ่งสามารถป้องกันริ้วรอยได้มากเท่านั้นแต่แน่นอนมันต้องรู้ปริมาณรู้ยี่ห้อรู้ทุกอย่างที่มันฉีดให้มันดีเพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยร่างกายของเราจะสร้างแอนติบอดีขึ้นมาต่อต้านในโบท็อกแล้วทำให้โบท็อกมันไม่ได้ผลนะครับแล้วมันจะดื้อโบท็อกแล้วพอมันดื้อทีเนี้ยน่ารำคาญมากเพราะมันต้องหยุดฉีดโบท็อกเป็นปี2ปีแล้วถึงจะกลับมาฉีดใหม่ได้นะครับ
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะเลิมไปว่าโอ้ถ้าเรามีแอนติบอดีต่อโบท็อกเรากินยากดแอนติบอดีได้หรือเปล่ามันคงได้แหละครับแต่ว่ามันก็ได้ผลข้างเคียงของยาพวกนั้นมาอีกเราจะเอาหรือเปล่าก็อย่าดีกว่านะครับแต่ตรงนี้ไปปรึกษาคุณหมอผิวหนังดีกว่าผมไม่เชี่ยวชาญผมก็รู้แค่นี้นะครับรู้คร่าวๆเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ฉีดโบท็อกนะครับก็ไม่สามารถตอบได้แต่ว่ารู้คร่าวๆแค่นี้เองนะฮะการแก้ไขอัลไซเมอร์ต้องพกสมุดปากกาไปด้วยหรือเปล่าก็ได้ครับก็มันก็ช่วยบันทึกช่วยจำของเรานะครับถ้ากินยาก็อาจจะตั้งนาฬิกาไว้ในมือถือก็ได้นะครับปวดหลังมากเวลาทานข้าวเสร็จติดเชื้อ H. pylori เมื่อปีที่แล้วเอ็กซเรย์หลังแล้วปกติมันเกิดจากอะไรได้บ้างก็ตอบไม่ได้ครับอันนี้อาจจะเกิดจากการที่มีทางเดินอาหารมันเป็นแผลแล้วมันปวดแล้วร้าวไปที่หลังก็ได้หรือกล้ามเนื้อที่หลังมันมีการอักเสบก็ได้หรือว่าเส้นประสาทที่หลังมันโดนกดทับก็ได้นะครับหรือว่ากล้ามเนื้อที่หลังมันพลิกหรืออะไรพวกนี้ก็ได้หมดทุกอย่างนะครับดังนั้นเราต้องไปตรวจนะครับถ้าเป็นโรคปอดต้องไอหรือเหนื่อยทุกครั้งหรือเปล่าไม่จำเป็นนะครับโรคปอดบางโรคก็ไม่ไอมีแต่เหนื่อยอย่างเดียวโรคปอดบางโรคก็มีแต่ไอไม่เหนื่อยโรคปอดบางโรคก็มีแต่เสมหะไม่ไอนะครับโรคปอดบางโรคปอดมันเสียแต่ไม่มีอาการอะไรเลยก็มีนะครับได้หมดเลยใน TikTok บอกว่า CDS ดีจริงหรือเปล่าโอ้ยอันนี้สุดยอดไร้สาระนะครับคือบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ CDS หรือคลอรีนไดออกไซด์ไม่มีดีสักอย่างนะครับรักษาไม่ได้สักโรคมีแต่พิษนะครับมันดังมาตั้งแต่ตอนช่วงที่เอาไปใช้ในการรักษาโควิดบอกว่าล้างพิษวัคซีนโควิดนะครับต่อมาก็มีการขยายไปว่าสามารถรักษาโรคเบาหวานความดันไขมันอัลไซเมอร์ได้หมดทุกอย่างมันไม่ได้สักโรคครับจะไปให้เขาหลอกนะครับ CDS เนี่ยทางการแพทย์เราไม่ใช้สักอย่างเลยนะครับเหมือนกินสารฟอกขาวเข้าไปในร่างกายว่ามันดีไหมนะไม่ดีนะครับคือแต่ว่าถ้าท่านอยากจะใช้นะครับหลังจากพิจารณาแล้วโอ้เชื่อ TikTok มากแล้วอยากจะลองอันนี้แล้วแต่เลยนะครับแต่ถ้าเป็นพ่อแม่ผมนะหรือว่าเป็นครอบครัวผมจะบอกว่าอย่าใช้นะอย่าใช้ยังไงผมก็ไม่ให้ใช้นะครับแต่ถ้าเป็นคนอื่นแล้วเขาอยากจะใช้แล้วผมเตือนแล้วนะตามสบายเลยครับอย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ครอบครัวผมนะครับยังโอเคอยู่อยากใช้ไปเลยนะครับเราไม่เถียงเขานะคนบางคนเขาก็เชื่ออะไรที่มันไม่มีข้อมูลเหมือนกันเนาะแปลกดีแต่แล้วแต่นะครับตามความชอบเลยโรคซึมเศร้ารักษาหายได้หรือเปล่าได้ครับต้องไปหาหมอจิตเวชนะครับสามารถหายได้ผมติดตาม YouTube ช่องเกี่ยวกับอะไรมากที่สุดนะครับช่อง YouTube ที่ชอบผมเนี่ยไม่ติดตามช่อง YouTube สุขภาพสักช่องเลยนะครับถามว่าทำไมจะเรียกว่ามันเป็นอีโก้ส่วนหนึ่งของผมก็ได้นะผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมศึกษามาลึกที่สุดแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรลึกไปกว่านี้แล้วนะครับแล้วถึงเอามาพูดนะนั้นผมจะไม่ไปลอกเลียนแบบช่องไหนเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าการลอกเลียนแบบเขามันทำให้ความคิดเราเปลี่ยนไปตามเขาถ้าเราอยากจะเป็นความคิดที่เป็นเอกเทศที่มีความเฉพาะตัวต้องมาจากตัวเองเสมอนะครับผมจะไม่ไปดูช่องอื่นนะครับแต่แน่นอนผมก็อาจจะอ่านผ่านหัวข้อที่มันขึ้นมาของช่องอื่นบ้างว่าอันนี้เป็นยังไงจะดูว่าเขาพูดเกี่ยวข้องกับหัวข้ออะไรเดี๋ยวลองมาดูซิว่าเราจะพูดหัวข้อนั้นด้วยวิธีไหนเพราะว่าอย่างเช่นการวิเคราะห์เรื่องของเคสต่างๆอย่างเงี้ยนะครับวิเคราะห์เคสดังๆของคุณชูวิทย์ของอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนทุกคนก็ต้องมีคนพูดแล้วนะครับแต่ผมจะพูดในมุมมองของผมด้วยความคิดของผมคนเดียวว่าผมจะพูดยังไงนะฮะเรื่องของสุขภาพก็จะทำประมาณนี้นะครับเรื่องของข่าวสุขภาพแน่นอนว่าในช่องข่าวต่างๆมันก็ขึ้นมาให้ผมดูว่ามันมีเรื่องอะไรน่ามาพูดที่มันมีความเข้าใจผิดไปบ่อยผมก็จะไปดูพวกนั้นนะครับว่าถ้ามันมีแล้วเราก็มาแก้ไขนะครับหรือเรื่องของบางทีอย่างคุณจอห์นแคมเบลซึ่งตอนแรกออกมาดีแล้วตอนหลังมากลายเป็นคนต่อต้านวัคซีนเต็มตัวผมรู้สึกว่าไหนดูเขาเอามาพูดอะไรมาตอนแรกผมก็ดูว่าไอเหตุผลที่เขามาพูดว่ามันไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้มันเป็นเพราะอะไรผมก็มาดูว่ามันไม่ตรงนะมันไม่ใช่พอไม่ใช่เสร็จปุ๊บผมก็เลิกดูเขาไปเลยแล้วก็อะไรที่เขาพูดนะผมก็จะมาแย้งหมดเลยว่าถ้ามันไม่ใช่เพราะอะไรนะครับหรืออินฟลูเอนเซอร์คนไทยบางคนที่มาพูดเรื่องของอาหารกินแบบนี้ถึงจะดีกินแบบนั้นถึงจะดีกินแบบนี้ลดกินแบบนี้ชะลอวัยอาหารเสริมอันนี้ชะลอวัยกินสุดโต่งกินโปรตีนกิน ketogenic diet กิน carnivore diet แล้วมันอายุยืนนะครับหรือสเตตินมันไม่ดีไขมันต่ำแล้วมันไม่ดีผมก็จะออกมาให้ข้อมูลที่มันตรงกันข้ามเพราะว่ามันไม่ถูกต้องนั้นของพวกนี้ผมก็จะมองด้วยว่าเขามีใครดูทำอะไรไว้หรือเปล่านะครับที่เราสามารถแก้ไขได้แต่ที่ผมติดตามและดูบ่อยๆนะก็จะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตตามธรรมชาติเช่นว่าไปสร้างที่พักในป่านะครับไปทำอาหารอยู่ในป่าไปอยู่ในที่ที่มันหนาวๆนะครับไปอยู่ตาม
แคมปิ้งตามแม่น้ำตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มันลำบากฝนตกนะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าการทำแบบนั้นมันเหมือนกับเราได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นมนุษย์จริงๆอะมันได้เข้าถึงความลำบากของมนุษย์จริงๆเพราะว่าตอนเนี้ยเราจะเห็นใน Instagram ในทุกๆอย่างมันเป็นคนเอาภาพที่มันไปเที่ยวกินอาหารหรูหราไปขึ้นเครื่องบินซื้อของแบรนด์เนมมีบ้านหลังเบ้อเริ่มเทิ่มอยู่เป็นคฤหาสน์ข่าวก็จะมีแต่ดาราคนนั้นเขามีบ้านใหญ่นะคนนี้เขาไฮโซเหลือเกินมีรถ Rolls-Royce ขับมีอะไรเงี้ยคือมันจะไม่สิ้นสุดมันไปเรื่อยๆแต่พอเราดูวิดีโอพวกเนี้ยมันจะเหมือนกับว่าเฮ้ยชีวิตเราเนี่ยมันก็มีแค่นี้จริงๆนะขอให้เรามีที่คลุมหัวนอนกินอิ่มนอนหลับสบายใจปลอดโรคพอแล้วมีความสุขได้แล้วนะครับผมก็มาย้อนดูอย่างงี้บ่อยๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆเลยด้วยมันอย่างที่แบบบางวันเราไม่รู้จะกินข้าวอะไรกินแล้วมันไม่อร่อยอะเราลองไปดูวิดีโอพวกเนี้ย แล้วคนที่เขาไปลุยหิมะเนี่ยมันโอ้โฮมันไม่มีอะไรจะกินไปอยู่ในป่ามันไม่มีอะไรจะกินจริงๆแล้วไม่มีอาหารมาสักมื้อหนึ่งเนี่ยไม่อร่อยมันก็อร่อยขึ้นมาได้อะนะครับอาหารผมบางทีผมก็เอาหมูอะไม่รู้ว่าทำอะไรกับมันดีปิ้งมันเฉยๆแล้วกันปิ้งแล้วใส่โน่นใส่นี่เข้าไปไม่ปรุงไม่อะไรด้วยแล้วก็ไปดูที่เขากินกันในป่ามันอร่อยว่ะกินเข้าไปแล้วเฮ้ยมันอร่อยขึ้นมาเฉยเลยนะครับก็จะติดตามช่องพวกนี้มากกว่านะครับนอกนั้นก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีบางอันที่ผมอ่านนะครับ NASA ช่องพวกคณิตศาสตร์นะครับเอ่อพวกเนี้ยที่ผมติดตามอยู่นะจะดูเรื่อยๆแล้วก็ช่องของเพื่อนที่ทำนะครับแค่นั้นเลยนะครับถ้าเป็นผิวหนังก็หมอแตงโมอะรุ่นน้องผมที่ผมติดตามอยู่แล้วก็เพื่อนอีกคนหมอแววน้ำที่เขาทำเป็นจิตเวชนะครับดังนั้น2คนนั้นเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องที่ผมไม่เชี่ยวชาญก็ไปถามเขาได้นะครับผมก็เรื่องพวกนั้นก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับอืมมีอะไรอีกนะ อันนี้เพื่อนถามอะไรมาแป๊บหนึ่งเออมีอะไรเคยเป็นวัณโรคทำให้แผลใหญ่ที่ปอดนะครับส่งผลให้ปอดเป็นอะไรเมื่ออายุมากขึ้นได้หรือเปล่าได้ครับมันก็บางคนจะมีการเกิดเลือดออกได้ซ้ำบางคนก็จะในโพรงที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมีเชื้อราไปเกาะอยู่ได้แต่มันทำอะไรไม่ได้ครับเราก็ทำได้แค่หลีกเลี่ยงบริเวณที่มันมีเชื้อราแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับอย่าไปสูดดมอะไรที่มันเป็นอันตรายเข้าไปในปอดบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเลยนะครับพวกที่มันสูดดมเข้าไปทั้งหลายแหละต้องเลี่ยงใส่หน้ากากกัน PM 2.5ไว้นะครับวัคซีนวัคซีนป้องกันปอดอักเสบวัคซีน RSV ถ้ามาอเมริกาได้ก็ฉีดนะครับไข้หวัดใหญ่ควรจะฉีดงูสวัสด์ควรจะฉีดนะครับเมืองไทยก็อาจจะมีวัคซีนไข้เลือดออกที่ควรจะฉีดตัวหนึ่งเอามันให้หมดเลยนะครับจะได้ป้องกันไม่ให้เราเป็นอะไรกับปอดเลยสักอย่างนะฮะอืมอ๋ออันนี้บอกว่าการทำช่องเพื่อให้ความรู้ถ้าไปฟังจากช่องอื่นแล้วมาแชร์มันขาดความน่าเชื่อถือมีหมอหลายคนแทบจะก๊อปกันมาทั้งรุ่นเลยก็อันนี้แล้วแต่เขานะครับแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมให้ความรู้เนี่ยมันก๊อปยากหน่อยนะครับเพราะว่าผมหามาค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็หลายๆครั้งที่ผมก็ลองทดสอบอย่างนี้ก็ได้บางทีผมถามไอ้ resident ของผมหรือ fellow ของผมที่ราวกับผมอยู่เนี่ยว่าเขารู้เรื่องพวกนี้หรือเปล่าที่ผมพูดให้เขาลึกๆเนี่ยเขาก็ตอบผมไม่ได้เหมือนกันแปลว่าอย่างน้อยความรู้ทั่วไปที่ไม่ใช่เรื่องโรคปอดอะผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะไม่ได้ไม่ได้ขี้ๆเหมือนกันเราก็รู้พอสมควรทีเดียวนะ ยาต้าน HIV ที่ไม่ต้องกินทุกวันตอนนี้ไม่มีครับเราคิดว่าไม่น่าจะมีง่ายๆด้วยนะกาแฟลดน้ำหนักคือลดได้จริงหรือเปล่าก็ถ้ามันไม่มีแคลอรีแล้วมันทำให้เราเบื่ออาหารเนี่ยก็จะช่วยนะครับกาเฟอีนมันช่วยให้เราเบื่ออาหารได้บ้างนะครับก็อาจจะช่วยลดน้ำหนักได้ทำให้เราไม่ต้องกินเข้าไปนะครับแอปเปิลไซเดอร์แก้กรดไหลย้อนได้ไหมไม่ได้ครับแอปเปิลไซเดอร์ทำให้เป็นกรดไหลย้อนนะครับตรงกันข้ามตัวมันเป็นกรดนะครับตัวมันเป็นกรดนะครับกรดไหลย้อนเราจะเติมกรดเข้าไปมันก็ประหลาดอยู่ใช่ไหมครับถ้าเราจะเราเติมน้ำด่างเข้าไปมันน่าจะโอเคตรงกว่านะครับอืม IF ไม่กินข้าวเช้าอันตรายหรือเปล่าไม่ได้อันตรายอะไรครับถ้าเราไม่กินประจำแล้วเราชินกับมันแล้วก็สามารถทำได้นะครับคนที่ทำ detox ส่วนลำไส้ทางทวารหนักด้วยกาแฟทุกวันเป็นเวลานานแล้วจะอันตรายหรือเปล่าโดยส่วนตัวไม่คิดว่ามันไม่ได้อันตรายอะไรมากหรอกครับนะแต่ว่าบางคนทำแล้วมันต้องรู้ลิมิตตัวเองว่าใส่เข้าไปมากแค่ไหนอันตรายก็มันมาจากการทำไม่ถูกต้องนะครับก็อาจจะเจ็บตัวได้เท่านั้นนะครับแต่ว่ามันจะช่วยเรื่องของล้างพิษอะไรหรือเปล่าไม่ได้ช่วยครับมันช่วยเรื่องท้องผูกอย่างเดียวเลยครับเรื่องอื่นไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ แล้วถ้าใช้กาแฟท่านก็อาจจะได้เหมือนกับการกินกาแฟทางปากแต่นี่คือการกินกาแฟทางตูดนะครับ
ก็ได้คาเฟอีนเข้าไปก็อาจจะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเพราะว่าได้คาเฟอีนเข้าไปเท่านั้นเองนะครับช่วงนี้ผู้สูงอายุที่บ้านชอบออกไปทำคอนเทนต์ถ่ายรีลจากที่อยู่บ้านเฉยๆช่วยชะลออัลไซเมอร์ได้ไหมครับได้ครับให้ผู้ป่วยสูงอายุเนี่ยเล่นอะไรสนุกๆเรื่อยๆนะครับดีนะครับเล่นโซเชียลมันก็จะต้องมีอะไรทำเขาจะได้ไม่เหงาไงครับนะคนสูงอายุบางทีมีเพื่อนทางโซเชียลมากกว่าคนสูงอายุที่แบบอยู่กับบ้านวันๆไม่เจอใครแล้วก็เล่นไม่เป็นนะครับการที่เปิดโลกให้เขาเล่นโซเชียลก็จะดีเหมือนกันนะครับผมทานวิตามินอาหารเสริมเยอะหรือเปล่าแล้วแต่ช่วงนะครับถ้าช่วงไหนที่ไม่ค่อยกินผักผมก็จะกินอาหารวิตามินที่มันเป็นไปทางพวกผักพวกวิตามินซีพวกวิตามิน BA เลยอย่างเงี้ยมากกว่านะครับเอ่อแต่ถ้าช่วงไหนทานเยอะแล้วก็ไม่ทานขี้เกียจนะครับถ้าช่วงไหนทานปลาเยอะก็ทานแต่ปลานะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ทานปลาเลยช่วงไหนเนี่ยก็อาจจะกิน fish oil หรือกิน astaxanthin ในช่วงนั้นนะครับผมก็จะสลับไปสลับมาไม่ได้กินไอ้ของเดิมอะซ้ำทุกวันผมจะขึ้นอยู่กับว่าผมกินอะไรตอนไหนที่มันขาดอะไรก็เอานั้นเติมเข้าไปเท่านั้นเองนะครับขี้เกียจนะคาร์ดิโอก่อนนอนหลับหรือเปล่าไม่ค่อยนะครับพวกที่คาร์ดิโอก่อนนอนเนี่ยมันไม่ค่อยหลับนะแต่แล้วแต่คนนะครับสำหรับผมเนี่ยออกอะไรก่อนนอนก็ไม่มีปัญหานอนหลับได้แต่ถ้าคุณเป็นคนนอนหลับยากอยู่แล้วอย่าคาร์ดิโอก่อนนอนถ้าจะก่อนนอนให้ยกเวตนะครับมันจะหลับได้บ้างนะครับหลับได้ดีกว่าการคาร์ดิโอนะครับ กำลังเข้าผ่าตัดเอาริ่มเลือดอุดตันออกจากปอด2ข้างนะครับเพราะว่าแรงดันปอดสูงเข้าผ่าตัดวันที่4เพิ่งโดนโทรมาว่าเลื่อนผ่าตัดนะครับไม่มีกำหนดต้องดูแลอาการยังไงไม่ให้แย่ลงนะครับอันเนี้ยน่าจะเป็นโรคที่เขาเรียกว่า CTEPH นะครับchronic thromboembolic pulmonary hypertension นะครับคือมีริ่มเลือดอยู่ในปอดเยอะๆนะครับเอ่อมันจะมียาอยู่ตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าเมืองไทยมีแล้วใช้เฉพาะภาวะนี้เลยคือยาชื่อ Celexipax นะครับก็กินมันเป็นยาตัวนั้นตัวเดียวเลยนะครับแล้วออกกำลังกายออกได้นะครับพยายามออกไว้ด้วยอย่าไปอยู่นิ่งเฉยๆนะยาละลายริ่มเลือดก็กินมันไว้ต่อเนื่องด้วยนะครับมันจะช่วยทำให้มันอาการคงที่ได้นะครับทำได้ประมาณเท่านี้เลยนะครับแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอคนที่มีแรงดันในเลือดในปอดสูงเนี่ยห้ามตั้งครรภ์เด็ดขาดในขณะที่ยังรักษาไม่หายนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยเสียชีวิตได้เลยนะครับนั้นห้ามตั้งครรภ์เด็ดขาดนะต้องเน้นย้ำอย่างเดียวเลยนะครับเอ่อน้ำด่างดื่มแล้วมีประโยชน์มากกว่าน้ำเปล่าหรือเปล่าไม่นะครับมันคือน้ำเหมือนกันนั่นแหละครับแต่น้ำด่างมันอาจจะช่วยเรื่องของกรดไหลย้อนเพราะว่ามันไปทำให้กรดในท้องมันกลายเป็นกลางนะครับก็จะดีกว่านะครับเคยกินสุกโต่งนะครับมาฟังผมที่นี่แล้วเปลี่ยนความคิดก็ดีแล้วครับคือจริงๆการกินสุกโต่งเนี่ยมันอาจจะดีในช่วงแรกแต่มันจะแย่ในช่วงหลังถ้าเรากินต่อเนื่องนะครับ คือจริงๆเคยมี Influencer บางท่านเนี่ยบอกว่าเอ่อคนที่เขากินสุดโต่งเนี่ยเช่นกิน Carnivore Diet กินVegan กิน Ketogenic Diet เนี่ยจะมีชีวิตยืนยาวอยู่กว่าคนที่กินสายกลางเพราะอะไรผมอ่านเนี้ยตลกมากเลยว่ามีคนเชื่อด้วยคือคำเนี้ยไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้นะครับที่ว่าคนกินสุดโต่งอายุยืนยาวสุขภาพดีกว่าคนที่กินแบบปกติแบบสมดุลมันไม่มีจริงครับ ข้อมูลนี้ก็ไม่มีด้วยนะครับว่าคนที่เขากินแบบนั้นมันจะดีกว่าจริงหรือเปล่าไม่มีนะครับดังนั้นเป็นการอ้างคำพูดอย่างนี้ขึ้นมามันอ้างตอนแรกก็ผิดแล้วพยายามหาคำอธิบายให้มันผิดกว่าเดิมอันนี้ก็ประหลาดเหมือนกันไม่รู้ว่าเขาทำอย่างนั้นเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนที่เขาพูดแบบนี้เขาไม่ใช่หมอแล้วไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าใครทำตามแล้วป่วยเขาก็ไม่ต้องรับผิดชอบคนที่รับผิดชอบคือใครครับหมอนี่แหละครับก็สุดท้ายเขาต้องมาหาเรา นะเราก็ต้องทำงานหนักแล้วเราอธิบายไปแล้วเขาก็ไม่ฟังนะเพราะว่าเขาเชื่อ Influencer ก็บอกงั้นตามสบายเรารักษาตามที่เราเห็นแล้วกันแล้วคุณจะเป็นยังไงเนี่ยก็แล้วแต่ความคิดของคุณแล้วกันเนาะถ้าคุณจะทำต่อเดี๋ยวมันเกิดผลอันนี้ขึ้นมาก็ตามใจนะครับเพราะว่าเคยมีคนที่กินคีโตหนักๆแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วก็เนี่ยมาช่องผมแล้วก็มาถามว่าทำยังไงก็มันเกิดเรื่องไปแล้วอะเราก็ต้องมาแก้เท่าที่เราแก้ได้นะครับส่วนที่มันเกิดไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะนะ ฉีดวิตามินต่างๆที่ผิวพรรณที่คลินิกวิตามิน B2 C ก็ฉีดได้ไม่มีอะไรนะครับผมชอบดัดฟันหรือเปล่าไม่ได้ชอบครับมันเจ็บนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าคนชอบนี่เขาชอบได้ยังไงถ้าชอบเพราะสวยอันนี้แล้วแต่นะแต่ชอบมันไม่น่ามันเจ็บนะครับไม่น่ามีใครชอบนะกิน Whey Isolate ผสม Casein โอเคหรือเปล่าก็โอเคนะครับเอ่อไลฟ์ไม่จบก็คือใกล้จะจบแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักก็ต้องไปแล้วเหมือนกันนะครับวิตามิน B12 กินทุกวันได้ครับไม่ได้มีอะไรนะ ปัสสาวะไม่สุดต้องปัสสาวะซ้ำอีกหลายครั้งหลังจากแรกไม่ถึง1นาทีนะครับไปอัลตราซาวด์แล้วต่อมลูกหมากขนาดปกตินะครับ
ไม่ได้แปลว่าต่อมลูกหมากปกติแล้วมันไม่ได้มีปัญหาที่ต่อมลูกหมากนะครับเพราะบางคนเนี่ยต่อมลูกหมากมันโตไม่ได้โตออกข้างนอกมันโตเข้าข้างในคือไอ้ตรงกลางของต่อมลูกหมากนี่คือท่อปัสสาวะถ้ามันโตเข้าข้างในมันก็เบียดท่อปัสสาวะให้มันเล็กลงนะครับดังนั้นมีหลายคนเลยที่เข้าใจผิดว่าต่อมลูกหมากโตคือขนาดมันต้องใหญ่ขึ้นไม่ใช่ครับมันโตเข้าข้างในได้นะฮะพวกเนี้ยลองไปปรึกษากับคุณหมอทางด้านทางเดินปัสสาวะดูศัลยกรรมยูโรวิทยาดูเนาะนะครับบางทีเขาอาจจะทำ Urodynamic Study นะครับคือให้เราปัสสาวะแล้วเขามีการวัดค่าต่างๆดูมันก็อาจจะเป็นต่อมลูกหมากโตนี่แหละครับไม่ได้เป็นอะไรประหลาดนะฮะแต่ว่าบางคนก็เป็นจากอย่างอื่นเช่นกระเพาะปัสสาวะมันหดตัวไม่ค่อยดีอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ต้องไปตรวจดูนะเครื่องไฮฟลูมีลมที่ใส่เข้าไปคล้ายกับ CPAP หรือเปล่าไม่คล้ายเลยครับไม่คล้ายเป็นคนละอย่างกันไฮฟลูมันอัดลมที่มีออกซิเจนขนาดสูงแล้วก็ความเร็วของลมเนี่ยค่อนข้างเยอะบางทีให้เข้าไป 20-30 ลิตรถึงบางที60ลิตร70ลิตรนะครับต่อนาทีเข้าทางจมูกแล้วเนี่ยครับก็จะมีแรงดันอัดเข้าไปส่วนหนึ่งคล้ายกับ CPAP นะครับแต่ว่าแรงดันมันไม่มากเท่ากับ CPAP นะฮะเพียงแต่ออกซิเจนมันสูงกว่านะครับมันจะหายใจลำบากหน่อยแล้วก็พูดไม่ค่อยได้เสียงมันก็จะดังน่ารำคาญนะครับแต่ว่ามันก็ช่วยในหลายๆคนที่เขามีปัญหาเรื่องของออกซิเจนได้นะครับก็ใช้พวกนี้นะครับแม่อายุ80เป็นตะคริวบ่อยๆเป็นอะไรเปล่าไม่ได้เป็นอะไรครับวิธีแก้ผมเคยเล่าไปแล้วว่าต้องแก้ยังไงลองไปฟังในคลิปเรื่องตะคริวที่ผมบอกไปดูนะครับทานวันละมื้อทำให้ขาดสารอาหารหรือเปล่าไม่ได้ขาดสารอาหารนะครับถ้าเรากินเพียงพอนะครับเราสามารถทำได้ทำไมวิตามินดีมีหลายชนิดอันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับมันก็เหมือนกับว่าเราถามคำถามว่าทำไมมนุษย์เราเนี่ยมันมีหลายเชื้อชาติ วิตามินดีมันมีหลายชนิดก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอกครับนะโครงสร้างของมันก็ไม่เหมือนกันเท่านั้นเองมีวิธีการแนะนำให้ผู้สูงอายุรู้ตัวเองมีโรคประจำตัวอะไรยาที่ทานมีอะไรบ้างหรือเปล่านะครับอย่างวันนี้ที่เจอคือรู้ว่ากินยาอะไรเลือดเพื่อป้องกันเลือดหนืดจริงๆทุกคนเนี่ยเวลากินยาอะไรเป็นโรคอะไรเนี่ยมันคือตัวเราควรจะต้องรู้ว่าเราเป็นโรคอะไรกินยาตัวไหนเพื่ออะไรนะครับถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราให้หมอเขาจดมาก็ได้เราเป็นโรคชื่อนี้ทางการแพทย์นะเราเป็นโรค CTEPH นะครับหมอเขากินยาวาฟารินอยู่กินขนาดเท่านี้ยาตัวนี้มีไปเพื่อละลายริ่มเลือดไม่ให้ริ่มเลือดมันก่อตัวขึ้นในปอดผลข้างเคียงคือแบบนี้เราต้องระวังเรื่องนี้อย่างเงี้ยถึงจะดีเราไม่ต้องจำนะครับเราจดไว้เวลาไปไหนหาหมอเราก็ยื่นให้หมอดูหรือเขียนในมือถือก็ได้นะครับจะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรมันคือสุขภาพเราเองสำคัญแบบนั้นนะครับดื่มวิตามินผิวขาวอันตรายหรือเปล่าไม่ค่อยอันตรายหรอกครับผู้สูงอายุเป็นเบาหวานกินข้าวไม่ค่อยได้นะครับอยากอาหารน้อยลงเนื่องจากกินเบาหวานแล้วทำให้ปากแห้งยาเบาหวานไม่ควรทำให้ปากแห้งนะครับต้องไปดูว่ายาอะไรกันแน่นะครับอาหารเสริมแบบครบสูตรไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับนะถ้าอยากจะกินก็กินอาหารธรรมดานี่แหละครับดีกว่านะครับหรือจะกินอาหารเหลวอาหารปั่นเป็นโปรตีนที่มันเป็นน้ำก็ได้นะครับน่าจะช่วยได้มากกว่านะครับสุขภาพคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกตินะครับหมอแจ้งว่าพบได้ไม่ต้องรักษาควรตรวจเพิ่มก็ไม่ควรสิครับถูกไหมฮะถ้าหมอเขาแจ้งว่าไม่ต้องทำอะไรเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรครับจริงๆเลยนะถ้าเรากังวลเนี่ยถามหมอเขาไปตั้งแต่แรกเลยว่าการติดปกติของใจเนี่ยมันเรียกว่าอะไรเขาอาจจะเจอ PVC ก็ได้ถ้า PVC เนี่ย premature ventricular contraction ไม่ต้องรักษาครับมันเป็นปกตินะแค่ไปงดกาแฟนั่นเองนะหรือบางคนบอกว่าคลื่นตรงนี้มันบุ๋มไปนิดนึงนะพวกนั้นก็ไม่ต้องรักษาก็ได้นะครับต้องถามหมอเขาว่าเป็นจากอะไรนะอดมื้อกินมื้อแล้วสุขภาพดีฟังแล้วก็แปลกๆนะครับเคย อันนี้ก็ประหลาดจริงนะครับอดมื้อกินมื้อแล้วสุขภาพดีก็ไม่ใช่หรอกครับคือถ้าเราจะอดอาหารนะครับให้เราอดให้มันเป็นระเบียบแบบแผนเช่นถ้าเราไม่กินในช่วงสมมุติว่าเราทำ intermittent fasting นะครับแล้วเราทำ18ชั่วโมงไม่กินและไอ้ที่เหลือเรากินเนี่ยไอ้ช่วงที่เราไม่กินเนี่ยควรจะต้องเป็นช่วงเวลาเดิมๆทุกวันนะครับถ้าเราย้ายช่วงที่เราไม่กินเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกวันอดมื้อกินมื้อเนี่ยเปลี่ยนเป็นทุกวันเนี่ยไม่ได้นะครับยิ่งร่างกายรวนแล้วมีปัญหามากกว่าเดิมอย่าทำนะครับอดีตสามีเคยทานอาหารมื้อเดียวไม่เกิน500แคลอรีผอมจริงก็แน่นอนนะครับแคลอรีไม่พอนะครับสุดท้ายก็มากินปกติน้ำหนักก็กลับมาเหมือนเดิมก็ปกติก็เป็นปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรทำอย่างไรจึงจะตรวจมะเร็งปอดระยะแรกๆได้ส่วนไม่เป็นตอนระยะหลังๆแล้วไม่มีทางครับเราตรวจเนี่ยเราจะตรวจก็ต่อเมื่อเรามีความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงที่ผมเคยเล่าไปนะครับในคลิปเรื่องของการตรวจสุขภาพนี่เขาตรวจอะไรบ้างนะครับถ้าเราไม่มีความเสี่ยงไปตรวจปอดแล้วเราเจอสิ่งผิดปกติส่วนมากสิ่งผิดปกติเหล่านั้นจะไม่ใช่มะเร็งแต่มันจะทำให้เรากังวลใจพอเรากังวลใจเราก็ต้องการไปเอามันออกมาแล้วพอไปเอามันออกมาแล้วมันไม่ใช่มะเร็งเรารู้สึกเหมือนจะสบายใจ
แต่เราก็จะได้ผลข้างเคียงจากการไปเอามันออกมาเช่นบางคนมีอาการเจ็บแล้วมันไม่หายมีการเลือดออกมีการติดเชื้อจากแผลที่ไปตัดออกมานะครับนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่ทำการคัดกรองในทุกคนนะครับเขาจะเลือกคัดกรองในคนที่มีความเสี่ยงสูงแปลว่าไอ้คนเนี้ยมีความเสี่ยงสูงไปคัดกรองเจอสิ่งผิดปกติการไปตัดมาออกมาเนี่ยคุ้มกว่าคือมีโอกาสที่จะใช่มะเร็งมากกว่าคนที่เขามีความเสี่ยงต่ำนะครับแต่ถ้าท่านเป็นคนที่บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรขอเจออะไรมันตั้งแต่แรกเลยเราไม่สนใจละต่อให้เราไปตัดมันออกมานะแล้วเรามีปัญหาเช่นว่าเราติดเชื้อในปอดนะเลือดออกไม่หยุดนะครับเราไม่เป็นไรเลยหมอทำไปเลยหมอไม่ว่าเลยลุยตามสบายร่างกายของเราฟรีๆนะครับอันนั้นทำเลยครับทำ CT สแกนของปอดนะครับทำมันทุกปีเลยนะครับทำทุกปีไปเลยนะแล้วเราไม่ต้องไปกังวลเลยนะครับบอกว่าจะได้รังสีหรือเปล่าไม่ใช่แล้วครับเพราะว่าท่านบอกว่าขอเจอระยะแรกดังนั้นไม่ต้องกลัวรังสีครับเจอรังสีไปเลยนะแล้วเราก็ไม่กลัวด้วยว่าหมอเขาจะไปตัดมันออกมาแล้วปอดของเรามันจะหายใจไม่ได้เราจะมีอาการเหนื่อยอาการเจ็บหรือเปล่าเราไม่กลัวพวกนั้นถ้าไม่กลัวนะทำไปเลยครับเจออะไรแล้วไม่ตกใจไม่ตื่นตกใจนะทำไปเลยครับนะแต่ถ้าเป็นพ่อแม่ผมไม่ให้ทำครับไม่มีความเสี่ยงอย่าทำเดี๋ยวเจอของแปลกประหลาดขึ้นมาแล้วทุกคนมานั่งกังวลจะทำยังไงกับมันดีหมอเขาบอกว่าเดี๋ยวอีก3 เดือนค่อยมา CT สแกนใหม่อีก6 เดือนค่อยมา CT สแกนใหม่แล้วไอ้ตอนนี้เกิดมันเป็นมะเร็งมันจะใหญ่ขึ้นไหมโอ้คิดเยอะขอเอาออกเลยได้ไหมนะครับถ้าท่านจะมีความคิดแบบนี้ในกรณีที่เจอก้อนนะครับท่านอย่าไปทำตั้งแต่แรกจะดีที่สุดนะครับเพราะโอกาสที่จะเจออะไรมันมีแล้วส่วนใหญ่มันไม่ใช่มะเร็งนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะการกินแบบยัดเรื่อยๆมีวิธีแก้ไม่มีครับก็ต้องเป็นการแก้ที่พฤติกรรมนะครับญาติผู้ใหญ่นะครับอายุ73นะครับไขมันสูงความดันสูงนะครับมุมปากกระตุก2 ครั้งความดันลดลงมาชีพจรอันนี้ไม่ปกตินะครับนี่ควรพาไปโรงพยาบาลแล้วนะครับความดันแบบนั้นนะฮะทานวันละมื้อพลังงานจะพอได้ยังไงหรือครับมื้อเดียว 2,000 แคลอรี่ก็สามารถทำได้นะครับวันละมื้อของเราเนี่ยเป็นมื้อที่มันกินนานๆนะครับไม่ต้องกินแบบรวดเดียวหมดนะฮะทานไดเฟนไฮดรามีน4-7 ปีนะครับทานแล้วไม่ค่อยสดใสก็เป็นปกตินะครับนั่นผลข้างเคียงของยานะครับไร้โรคเบาหวานที่เขาเอาไว้ในโอกาสหน้าก่อนนะครับเป็นเกาต์กินยาตามหมอสั่งมานานนะครับแต่เกาต์ขึ้นพอทำ IF ยูริกลดก็เจ็บขาเหมือนเดิมเกาต์ขึ้นอยู่เพราะอะไรเหรอครับ IF เนี่ยบางทีบางคนทำแล้วก็ยูริกขึ้นนะครับต้องระวังให้ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งคือการที่ยูริกเป็นปกติไม่ได้แปลว่าเกาต์มันจะหายไปไหนนะครับคือบางคนก็เป็นที่อาหารที่เรากินแล้วบางคนก็คือการที่เราไปกระแทกในบริเวณที่เราเป็นเกาต์อยู่ตรงนั้นบ่อยๆก็จะทำให้เกิดการเป็นปัญหาอยู่เรื่อยนะครับพี่สาวเป็นออทิสติกชอบดึงผมมากินบ่อยๆอันตรายหรือเปล่าก็มันก็อาจจะไปอุดตันในท้องได้เหมือนกับแมวอะครับแมวเวลาชอบเลียขนตัวเองแล้วกลายเป็นก้อนขนในท้องนะครับคือแมวมันจะมีอาหารกันก้อนขนนะครับก้อนขนพวกนี้เราเรียกว่าเบซอร์นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าคนมีอาหารกินก้อนผมหรือเปล่าไม่น่ามีนะครับไม่รู้ว่าเอาอาหารแมวให้พี่กินแล้วเขาจะไม่มีก้อนผมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้ามีก้อนพวกนี้เยอะๆแล้วมันไปอุดตันกระเพาะได้นะครับนั่นคืออันตรายอย่างเดียวเลยคนปกติหัวใจมีโอกาสเต้นผิดปกติหรือเปล่ามีครับเต้นผิดปกติได้นะข่าวมาดีแดงที่เขาวิจัยชะลอวัยยังไม่จริงครับอีกนานเลยครับผมเคยเล่าเรื่องชะลอวัยเรื่องมณีแดงไปแล้วเหมือนกันนะครับในไลฟ์ก่อนๆนะฮะรอไปอีกชาติหนึ่งเลยครับกว่าเราจะได้ผลออกมาว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับยังไม่สามารถบอกได้นะ White Coat Hypertension รักษายังไงไปฟังคลิปเรื่อง White Coat Hypertension ของผมเลยนะครับว่ามันมีกรณีไหนบ้างที่ต้องรักษานะครับมันไม่ต้องรักษาทุกกรณีนะครับสามีติดโควิดยาที่หมอให้นะครับติดจากสามีมาใช้ไนคิวมากินอย่างเดียวตอนหายปกติแล้วรู้สึกมึนหัวต้องทานยาฆ่าเชื้ออะไรไม่ต้องทานครับออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอดื่มน้ำเพียงพอเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับวันนี้มีนัดกระพวยไหมมีเป็นชาดอกไม้ครับหัวใจเต้นผิดปกติแบบไหนที่ควรไปพบแพทย์ลองไปฟังคลิปเรื่องหัวใจเต้นผิดปกติของผมทุกแบบดูแล้วก็จะรู้ว่าแบบไหนควรจะไปพบแพทย์บ้างนะครับมันมีหลายชนิดและแต่ละชนิดก็มีบางกรณีที่ต้องไปเจอแพทย์บางทีก็ไม่ต้องเจอนะครับถ้า PVC เป็นน้อยก็ไม่ต้องทำอะไรถ้ามันเป็นเยอะอันนี้ก็ต้องไปถ้าเรากังวลก็ควรจะต้องไปนะครับถ้าเรากังวลไปหาหมอแล้วถามให้เข้าใจเลยนะครับตายระยะ2ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรไปฟังเรื่องของโรคไตเสื่อมที่ผมแนะนำไปว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรในนั้นบอกไว้หมดเรียบร้อยนะครับทุกอย่างเลยนะฮะกินโคนาซิแปมแล้วตอนนี้เป็นเพิ่มเมลาโทนินจะมีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์ครับมีครับ
ทำไมคนที่เป็นมะเร็งแล้วทำคีโมฉายแสงแล้วเสียชีวิตไวกว่าคนที่ไม่รักษาครับประโยคนี้ผิดครับคนที่เป็นมะเร็งทำคีโมฉายแสงไม่ได้เสียชีวิตไวกว่าคนที่ไม่รักษาครับนะคำอันนี้ไม่ใช่เลยนะถ้าเราเป็นระยะเดียวกันแล้วเราไม่ฉายแสงไม่คีโมแล้วทุกๆอย่างเหมือนกันหมดนะครับคนที่คีโมและฉายแสงอายุยืนกว่าครับนะนั่นเป็นความเข้าใจผิดของคนหลายๆคนที่บางทีไปฟังอินฟลูเอนเซอร์ฟังอะไรต่างๆมามากกว่าแล้วเขาพูดอย่างนั้นนะครับทำให้เราเข้าใจตามเขาซึ่งไม่ถูกต้องนะครับโรงพยาบาลผมใช้ AI ในช่วยวินิจฉัยโรครักษาโรคหรือยังครับใช้บ้างแต่ไม่ได้ใช้อะไรเยอะขนาดนั้นนะครับสกินแคร์ของผมต้องไปเป็นเมมเบอร์แล้วไปดูในช่องเมมเบอร์ครับจะไม่มีออกมาในช่องตามปกตินะครับผมเชื่อเรื่องระลึกชาติหรือเปล่ายังไม่เชื่อครับเพราะผมยังไม่เคยเจอนะครับเล่นกล้ามทำให้หัวใจทำงานหนักเพิ่มขึ้นหรือเปล่าทำครับดังนั้นก็ต้องออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอควบคู่ไปด้วยให้หัวใจมันแข็งแรงทำทันกับกล้ามที่มีนะครับเงยหน้าแล้วบ้านหมุนหันหน้าเร็วๆแล้วบ้านหมุนแก้ยังไงครับต้องไปหาหมอเรื่องของหูถ้าทำกายภาพหูครับพวกนี้เป็นหินในหูมันหลุดออกมาอยู่ผิดที่นะครับต้องเอามันเข้าไปอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่มันก็จะดีขึ้นได้นะครับเคี้ยวข้าวช้าๆฝึกสตินะครับใช่ครับก็ช่วยได้อืมมีอะไรอีกนะที่ว่าเรายังไม่ได้ไม่น่ามีแล้วเนาะเอ่ออันนี้เราลองดูยาซูโดแอฟริดินที่อเมริกาสามารถหาซื้อได้ครับแต่มันขนาดต่ำนะครับ5มิลลิกรัมเท่านั้นเองไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะ5-10มิลลิกรัมแม่เริ่มคิดอย่างพูดอีกอย่างตอนนี้63ควรจะให้ทำกิจกรรมหรือยาอะไรครับย้อนไปฟังตอนแรกเลยครับเล่าไปหมดแล้วว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับเอ่อยินดีกับ500,000ด้วยครับขอบคุณมากครับเรื่องการดื้อยานี่ผมยังไม่ได้พูดนะครับดื้อยาเนี่ยเราไม่ต้องทราบก็ได้นะครับดื้อยาเนี่ยคือยาฆ่าเชื้อนะครับซึ่งเราไม่ควรจะหามากินเองแล้วไม่ควรจะไปขยันเขยอให้หมอเขาเป็นคนจ่ายเรานะครับหมอก็จะจ่ายก็ต่อเมื่อมันควรจะต้องใช้เท่านั้นเองนะครับเรื่องไม่ฉะนั้นเนี่ยเราจะมีโอกาสดื้อยาได้มากขึ้นนะครับต้องออกกำลังกายเป็นเซอร์กิตอยู่แล้วไม่ต้องเพิ่มคาร์ดิโอครับแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ โรงพยาบาลแนะนำข้อเท้าเสื่อมผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับต้องโทรไปถามตามโรงพยาบาลแต่ละที่ดูนะครับโอเควันนี้ผมว่าผมจะพอประมาณนี้แล้วดีกว่าเราตอบไปค่อนข้างเยอะแล้วดังนั้นจะสรุปเรื่องของสมองเสื่อมให้แล้วกันนะครับก็สมองเสื่อมเนี่ยเวลาที่มันเป็นสมองเสื่อมความจำเสื่อมนะครับข้อแรกก็คือเรื่องของความจำระยะสั้นและการเรียนรู้มันจะเสียไปก่อนความจำระยะยาวเนี่ยจะเสียไปทีหลังเขาจะพูดซ้ำแต่เรื่องเดิมๆ ถ้ามันมีเรื่องอื่นเข้ามาด้วยก็อาจจะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติพฤติกรรมที่ผิดปกติสิ่งที่เคยทำได้ก็อาจจะทำไม่ได้นะครับเรื่องของการนอนหลับที่มันมีปัญหาไปบ้างนะครับพวกนี้คือสิ่งที่เราเจอได้นะความจำเสื่อมไม่ได้มีแต่โรคอัลไซเมอร์อย่างเดียวนะครับมันจะมีความจำเสื่อมจากเหตุผลอื่นด้วยเวลาที่เราเป็นความจำเสื่อมเนี่ยเราพยายามจะหาว่ามีเหตุอะไรที่เราแก้ได้บ้างยกตัวอย่างเช่นการกินยาบางชนิดยานอนหลับยาที่มีผลต่อจิตประสาทยาที่เราทำให้เราง่วง ยาแอนติฮิสตามีนนะครับยาเรื่องของแอนติโคลินเนอร์จิกต่างๆนะครับหรือการกินยาหลายๆตัวที่เรียกว่าโพลีฟาร์มาซีนะครับซึ่งต้องไปให้หมอดูว่ายาตัวไหนที่สามารถหยุดได้บ้างนะครับคนที่มีโรคซึมเศร้าก็จะเป็นเรื่องของความจำมีปัญหาได้คนที่มีเรื่องโรคไทรอยด์นะครับพวกนี้ถ้าแก้แล้วมันก็จะหายส่วนคนที่แก้แล้วมันไม่หายแน่ๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของอัลไซเมอร์เรื่องของการที่มีการกระทบกระแทกทางสมองนะครับเรื่องของความจำเสื่อมแบบชนิดอื่นๆช่วยยกตัวอย่างเช่นโรค PSP โรค cortical basal degeneration multisystem atrophy นะครับโรคพวกต่างๆพวกนี้ที่พูดไปนะครับมักจะมีเรื่องอื่นที่นอกเหนือจากความจำเช่นการเคลื่อนไหวที่มันผิดปกตินะครับแขนข้างนึงเคลื่อนไหวไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเคลื่อนไหวผิดปกติไปหรือยืนแล้วมันล้มไปได้ง่ายๆนะครับเป็นลมง่ายนะครับหรือบางคนมาด้วยหกล้มบ่อยๆเพราะว่ามันมองลงไม่ได้นะครับพวกนี้ก็แปลว่าจะมีปัญหาอย่างอื่น หรือคนที่มีพฤติกรรมที่แตกต่างไปจากเดิมแบบเยอะหน้ามือเป็นหลังมือจากคนที่เคยเรียบร้อยกลายเป็นคนที่บ้าบอๆนะครับเพี้ยนอารมณ์ไม่ปกติพวกนี้ก็แปลว่าน่าจะต้องมีเหตุผลอื่นนะครับนั้นถ้ามีความจำแล้วบวกกับสิ่งต่างๆเมื่อกี้ที่พูดไปควรจะต้องไปรักษานะครับการปฏิบัติตัวที่ควรจะต้องทำข้อแรกก็คือถ้าท่านทานเหล้าสูบบุหรี่นะครับ
ใช้ยาเสพติดอยู่ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้สมองเสื่อมถาวรนะครับนอนพักผ่อนให้เพียงพอวันละ7ชั่วโมง 7-9 ชั่วโมงกำลังดีนอนเยอะเกินไปก็มีปัญหานอนน้อยเกินไปก็มีปัญหาถ้านอนแล้วรู้สึกว่าตื่นมามันไม่สดชื่นควรที่จะต้องไปตรวจการนอนหลับด้วยนะครับว่ามีการหยุดหายใจในขณะหลับไหมถ้ามีแก้แล้วมันมักจะดีขึ้นนะครับถ้าเรามีโรคประจำตัวแก้ไขโรคประจำตัวให้หมดนะครับเบาหวานความดันไขมันคุมให้ดีไม่ฉะนั้นเนี่ยความจำมันจะยิ่งเสื่อมนะฮะออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอนะครับอย่างน้อยก็ทำทุกวันทำอย่าง5วันต่อสัปดาห์ก็ยังดีนะครับเป็นคาร์ดิโอนะครับหยุดการเครียดต่างๆพยายามเอาไปให้หมดนะครับการที่มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมกับมนุษย์กับสัตว์พวกนี้จะช่วยชะลอความจำเสื่อมของเราได้นะครับการฝึกสมองด้วยการทำศิลปะนะครับใช้มือข้างที่ไม่ค่อยถนัดในการแปรงฟันในการเขียนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับเล่นเปียโนเล่นดนตรีพวกนี้จะช่วยชะลอเรื่องของความจำที่มันมีปัญหาต่างๆของเราได้หมดนะครับอาหารทานให้สมดุลก็เพียงพอนะครับอาหารเสริมต่างๆมันไม่ได้ช่วยนะครับแต่ถ้าท่านสบายใจที่อยากจะไปเอามาใช้กินนะครับตามสบายนะครับส่วนมันจะช่วยได้แค่ไหนส่วนใหญ่บอกเลยครับว่ามันไม่ช่วยอะไรนะครับจะกินก็ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นทอรีนเทโรสติลบีน NMN NR NAD+ resveratrol นะครับพวกนี้จะทอรีนจะอะไรก็แล้วแต่ตามสบายนะครับสามารถกินได้แต่ว่ามันมักจะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่ากับการที่ท่านไปทำวิธีธรรมชาติที่เมื่อกี้ผมบอกทั้งหมดนะครับการอ่านหนังสือแบบออกเสียงนะครับช่วยได้ถ้าท่านเป็นความจำเสื่อมไปแล้วนะครับอย่าไปใช้เหตุผลกับเขานะครับมันจะทำให้ทะเลาะกันเปล่าๆพยายามเข้าใจเขานะครับชวนเขาไปทำโน่นทำนี่บ้างนะครับให้เราเป็นเพื่อนกับเขามันจะทำให้เขาเปิดใจกับเราแล้วเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้มากกว่านะครับเรื่องพวกนี้ก็สรุปประมาณนี้ยารักษาอัลไซเมอร์วันนี้ไม่ได้พูดนะครับแต่ว่ามันก็มีอยู่หลายๆตัวที่สามารถใช้ได้ยาที่ใหม่ล่าสุดในโลกเราปัจจุบันนี้คือยาชื่อเดี๋ยวผมจำไม่ได้ละเลคาไนแมปนะครับเลคาไนแมปเนี่ยปีละประมาณเกือบล้านบาทนะครับแล้วก็ได้ผลแค่ตอนระยะแรกๆเท่านั้นเองระยะหลังๆก็ใช้ไม่ได้ผลรวมทั้งมันมีผลข้างเคียงคืออาจจะทำให้เลือดออกในสมองได้ต้องมีการสแกนสมองเป็นระยะนะครับยาตัวอื่นที่พอมีก็มีพวกกาแลนตามีนมีแมนตีนนะครับพวกนี้โดเนเพซิลพวกนี้ก็แล้วแต่ระยะนะครับใช้ตัวไหนก็แล้วแต่มันจะไม่ทำให้มันหายไปนะครับแล้วเราก็ต้องอยู่กับโรคความจำเสื่อมของเราเป็นไงมันจะเสื่อมไม่ว่าเราทำไงมันก็จะเสื่อมแต่เราจะทำให้มันเสื่อมช้าลงก็ด้วยวิธีที่เมื่อกี้บอกไปทั้งหมดนะครับโอเควันนี้ก็น่าจะครบพอสมควรแล้วนะครับถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ใครมีคำถามอะไรก็สอบถามมาแล้วกันนะครับถ้าเกิดคนไหนสงสัยเรื่องอะไรเนี่ยลองใส่คีย์เวิร์ดเรื่องนั้นเข้าไปก่อนแล้วก็ค้นชื่อผมดูนะครับมักจะทำไปซะทุกเรื่องแล้วนะครับลองไปฟังรายละเอียดดูนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ